nhá. Dạ, cháu cháu đi cháu cùng bò orange sân lục ta đã mua gì cháu đi cháu làm đẹp mà nó không cháu orange sân lục ta mua gì bây giờ nó lâu nào es begini mấy cái đó itu begini cái chuyện này ra nó cái gì đây ra đấy cái không được rồi không quay nó tiêm cái thì đủ rồi nó tặng thay cho một cái gì nào hồ thế này program hay khảo thảo như thế alo bầm lá thằng tật căn bài suki la tật căn mình tay tụi bây thiệt sự bầm tụi mình hay đủ lâu mình đến quầy rồi nè tụi mày nó sao không có nào bầm hay gà nó bầm theo hậu hũ của hay cái luôn khâu cái khoang lủng của na cái khoang lủng của rồi quan cái khoang của na bay của nó bầm mình nón sa của cái pi gà sa nó bầm mình nón
อาคันนี้ยืดของคันนี้ใกล้ควงตรงลีดเดอร์สนั้นไว้แต่เขาไว้หูก็คันนี้อุคังซีเรียลนายนะบัมตัวเราก็ไม่ได้ถ่ายไม่นู้นให้เขาไว้ตุ่มคังสกีแต่เขาไงรูดเราสวยเราเขาหูคนละประเด็นบัมตัวมันไม่นึกไว้แต่เขาไงให้บัมมารูดเราสวยเราเราการนึกไว้เขาคิดว่าไว้แต่เวลาเขาตัวสุนัขกายไม่ทุ่งหลงมุ่งสุนัขthao thì nó còn đã đến số có mà cái khoảng tổng leaders non nằm khẩu quay của nó có mình non SAS toàn Pastor Deacon Kenny Catechist non SAS member non mấy cái khoảng toàn responsible phun là anh nằm khang anh đi cái cái luôn khang cái khoảng toàn diễn là ta nó mình nói vậy đây nằm quỳ nằm bù suna ba mày nằm khẩu thì khẩu cái là nó mình nói vậy thì níผู้เขาบัมสลบในตุนไทยนังนิ้วบัมจวนนะกูตุ้งแล้วว่าพวกเราคนนี้ที่ไทยอันนี้ตัวโปรแกรมมาให้อาสาเขาไม่ลงก็เก่าเหมือนแท้ก็ไม่แซงเลยนะไทยทั้งบัมลาเตามึงอ่ะอาเจนอาจ่ายเพราะไม่นึกไว้ทีนี้เอเจสเรานะตีตรงเราใจโย่ตัวมีให้ที่ไทยตรงแท้พวกเราเจ้าไก่มีงานนึกไว้thay thôi cần sự cần tạo tuấn tiệm không mình nói quay cái này có quên cả làm không mình nói quay cái này hú của cậu này thì đúng luôn mà allow đấy cần tạo case là đúng không thế này dấu gai mà cái xảy thôi anh ấy tuần không nào không có là đã sao cần tải không nghe tuần là tuần thấu rồi
เ
อารมณ์ลมจงขอวันไม่เดย์ตรงติวันไม่เดย์ให้เตาตะแกรงในบ้านตรงเท่ก็มีแกงใหม่วันไม่เดย์ตรงเอามงไว้ใส่ข้าวตะแกรงบ้านตรงเท่คิดว่าเราถูกหรือเปล่าน้ำเราข้อน้ำเราแบบนี้นี่อร่อยนุ่นปังเทียคุยดงมั้ยฮะอร่อยนุ่นปังเทียน้ำเราเด้ไลฟ์อยู่ตรงไหนฮัลโหลcơ quan rơi tên bên Thái Lan nó đấy tùngนุ่นปังเทียเตาคุยดงมั้ยฮะ tùng thế này nghe guang ba bên đây guang bằng bên thô mà tùng lo mấy quầy thì ní cũng mà có bằng sàn là tùng lo bự thô
อาศัยให้อันนี้ตรงโปรแกรมดูนี่ตะกันนี้ไม่ต้องล้วนให้ดูนี่ที่ไทยลงนี้โปรแกรมเส้นต่อไปนายไทยเส้นต่อมอไปนายไทยก็มาล้วนทุ่มตั้งไม่อลูสวยยำในไม่ติ้งในไม่มงแต่ในที่เราไทยไม่ก็ให้อลูนนต้องสวยยำในไม่ตรงติมิกวงตั้งไม่นายวงตั้งมอไม่นายไทยก็มองควันสนี่อาศัยวงมอไม่ดูสู้ไม่ไหวเลยนะสวยยำในเรานะอันนี้ตรงมงให้กันในตะไคร้ปงเทแต่นิ่งเทก็มันรู้เส้นไม่ไหวทีนี้อันนี้ตรงโปรแกรมตัวอันตะไคร้คันกันใครกันได้วงตั้งมานะควันน้ำเขาลูกใครกันได้เจ้าเราปัวก็มันรู้เจ้าน้ำเขาอาศัยตะไคร้นี้ไม่ตรงมงเขาไม่ก็น่าถ่ายสัมดาห์น้ำมันถ่ายลงนี้อันนี้ตรงละดุนสนะอาศัยตะไคร้นี้ไม่ให้เฮริงเป่าพุยทิวไม่ดูบาเขาพุยทิวไม่ดูบาเขาโดยติ้งตีริวติ้งโดยดุยพุ่งวังเราดัดไม่กุมะอันนี้ตรงลันกวยที่วังเราดรอตนะกลุ่มลูสามิส number 126ตรงโฟตรงไรเก่งแต่อันนี้ตรงทุนแต่ละดุนสุดท้ายกุมะอาศัยอันนี้ก็บัมคนนี้นะ president ไก่ก็สนุกตรงเทแต่ไก่นี้ไม่ต้องคว้างกันในคงรูมใครก็รู้ตรงเทก็ไม่เกี่ยกันตันตรีในบัมเทกุมะอันนี้ไม่ก็ให้กุมะจะสร้างให้เอเจนต์สุดในเทใจลงนี้ไม่ได้นำริสินบวนไหมอาคันนี้ลุมถุยนักเรสบวนไหมมาอันไหนในใจลงไม่ได้ดันปั้นเมนูคังริงเมลาลูเขาไพ่ทุ่มตำลึงสบู่เฮ้ผู้บ่าวไม่นังตานแต่ไม่รู้แต่อันนี้ส่วนปนี้ล้านไปไม่ต้องราสวยได้ไก่ทองง้อมอเกสตินบวนไหมก็ไม่ลาลงปนี้ริวล้อมไม่ละซาเลยนะชูใจปอกบวนไหมเซกเตอรี่ก็ไม่ต้องไก่ควงโดยไม่ต้องละซาคนนั้นกันดาวนั้นก็ไอ้คนมาทำมาตั้งตะไก่ปนี้ไรเลี้ยงไม่เขามาทิ้วดุนก่อนไหม president ก่อนไหมไกลควงก็มาผู้ใส่นั้นก่อยคนตะไก่นี้ไม่ได้สุนิทิตัวนี้ผมจะโดมินิกก่อนไหมนำกงนั่งก่อนไหมไม่ต่างกันที่ไทยใบๆแบบนี้สำนักเราฝั่งไทยก็มาไม่ต่างกันแต่คนไกลไม่อาคารที่ลูกกิ้งสำนักวันนี้ไม่ได้กติสังก่อนไหมก็ไม่ได้สำนักเราจะบ้างครั้งผู้ประสบไทยแล้วประจงไทยไม่ต่างกันที่ไทยผู้ใส่นั้นก็เรียนปรีไกลไม่คัดมาเตงคนไหนจะได้ไม่ก็ได้อะไรมิสลาลูตะคังฟรานซิสงอมลงกวนใหม่อาคันนี้กันได้ไม่เขาเป่าดิ่งลงกวนใหม่กันในลาโลปนี่ไม่แต่ด้วยเราก็ได้ด้วยไทยใกล้ปุยนนกวยลูกอาคาดรำไงลงต้องไปไม่กวยหรือนาสัมดาลงนะพ่อไม่แต่อันนี้ลูกไก่ไม่กิ้งสำโลปนี่ต่างกันได้แต่กระติ้วไม่ตรงละซาลันเช่นไม่กวนไม่ปุย presidentไต้ปุยจะต้องพุ่งนะบ้างไม่ก็ไม่ได้กระติ้วไม่ต้องรักษาชาโลปนี่ผมกันในด้วยไทยกวนเป็นไต้ปุยสนะบ้างไม่ควันไก่ไม่อาคารุอันนี้กิ้งสามตัวปนี่ไต้ปุยนั้นคนเลยนะไม่ทิ้งสำนักลงมาในทุกกระทรวงไทยนะเว้ยผมกันในด้วยไทยอารมณ์นั้นไว้ครั้งก็ล้มๆไม่ต้องด่วนไม่ได้เกิดอาคาราปนี่ไม่ก็จะแจ้งใจแล้วครั้งไก่ทุนใจเดนิสกวนใหม่โปรแกรมให้ไม่ควรจะใส่โลกของไทยอาสารมาของไม่ต่างกันแต่ด้วยเป็นอาสาในไม่ลูกไวเบียทุเรศนะไม่ให้ลูกไวเบียทุเรศแต่เราไม่ได้กระสันอันนี้เจ้าลงนี่มีกระกวยเลยน้ำหนักเจ้าลงดูให้ก็มามีกวยนะลูกปังเขาซาเราตั้งเกณฑ์นะมีกระกวยแต่สัมดาเราในบ้านครั้งก็มาหุ้นประสงค์ไทยแล้วไปตรงไทยไม่ต่างกันแต่อันนี้ลูกอาคาสวรรค์สามเราปนี้เรียกเมลาลูกเขาภายในแรงใจในสกุลไก่ละว่าสวยงามที่พ่อไก่ตำรวจสวนนั่นปนี้ผมกันในไทยอลูไวเรนะก็ล้มเล่าครั้งไม่ก็ไทยกระปูนิ้งก็ไวครั้งอลูของพ่อไม่สู้ไม่ไวก็ล้มเล่าไม่ต้องด่วนในลาวปนี้ไม่ก็ไทยอลูปังก็เสียเล่าครั้งไทยไม่ก็ไทยไม่ต้องโปรแกรมคนในเท่าไรใจเราในโซ่ถึงเล่ามันก็ไม่ติดเกอลูไวแบกที่นั่นไม่ติดใจเราแล้วนะกระปูนิ้งไวกระปูนิ้งก็ไวครั้งก็ล้มเล่าไม่ต้องด่วนแต่ก็มาตะไคร้เรื่องปนี้ไม่แต่รวยกันในด้วยไทยอลูไวแบกที่นั่นนะลูกอาคารอันนี้ลูกไก่ไม่กิ้งสามตัวปนี้ไม่แต่นี้เจนไม่อลูนั้นก็ไวสัมดาลงในบ้านก็หูก็ส่งไทยแล้วไปตรงไทยไม่ต่างกันนี่ก็ไทยกระมงตัดไก่ไม่ตรงลำคออาศัยให้ไป
ไม่ตัวมงคลสุนฮีสุนบ้าไหมไม่จากที่นั่น secretary report ของเราปุ่นนี้ผมกันได้ที่ไทยเท่าๆกูไหมที่ไทยแล้วบางอันนุ่มไม่ต้องด่วนแต่กันนี้ไม่เขาอาคารนี้ทวนเหนียวแต่กันนี้ไม่ต้องลำกับเวยแต่ที่ไทยแล้วฟัง information กับการขนายปุ่นนี้ไม่ต่างกันนี่แต่ทวนกูไม่ละสาแต่โอ้โหมไกกวนไม่กำมงต้องบัมปีก็ไม่ลาลงไปในแท่งผมกันได้แต่รวยไม่ต้องลูข้างริงไม่ต้องลาลูเขาไพ่สรุปเรื่องสรุปนปงู ก็มองให้ เรนดิวนะบ้าไม่ทิว นั่นตะเกียบมันเท่ ปุ่นนี้ก็กันได้แต่ โปรแกรมใหม่ สวย ชิ้นนี้ชิ้นเท้าเขานี่เท่นี่นะ ไกสำลงกวนไม่ สเตจเปียด้วยแกไม่ได้ให้เราตับนี่เท่ มีแห่ดุยนะใส่ตะไคร้ไม่ต้องโปรแกรมด่วนเท่ก็มาต่อทุ่มมาใส่กันไข่กันให้มองตามมองไปแซงลูกไข่กันให้ส่วนคนนนปุ่นนี้ไม่กันแต่ลูกเส้นมันนึ่งด้วยแต่เจ้าสันดาลนะส่วนลูกไปด้วยคำไทยไปตรงเท่ ฮัลโหลไม่ก็เอ็นนั่นเรื่องรักกันเท่ก็ไม่ติกีใส่ให้อันนี้เราปังคนไรกันจ้ามึงสมมติไม่ตัวก็จะทุนละคาเร่ติกีกันดาวนั้นไว้กันนี่อุปายแต่ตั้งก็มันไม่น่าเป็นเสียงคนเลยไม่น้องตัวเตะก็เตรียมมันเป็นเสียงคนนะกันให้แต่บางทีนะเท่อันนี้กันสุกันดาวนายเลยนะกันสุกันดาวก็จะมึงโปรแกรมให้นี่ตั้งนี้ไว้ที่นี้ก็ล้วนให้ไก่สักครั้งนั้นไม่เสียงคนนะควรนะบางทีนะเท่ก็มากันอยู่เสียงกับคนที่ว่าไม่ต้องควรตัวสนะลูกใครกันได้ชนบ้านมันนี่มินนกันได้กันทุ่มต่างควรไม่ลงก็ใจวางตังเราคนนี้ดีที่เขาก็มาอันนี้พวกเราไม่ตะไก่นะตะไก่ไม่เขาวางเราไม่ก่อยนี่ก็มากระทรวงการการท่องตัวนี้ที่ถ่ายเราตรงเทพก็มาลูกใครกันได้โซโล่ท่อกันได้ถ่ายนี่ตัวพวกเราไม่ตะไก่กันสุดเขา Christian Guy Luzam 141. Phải có bình quán đúng không? Xài một cái túi nữa cả mà nên việc đó mình thấy Đi trên cái phòng là lâu nhất thế.
moderator này Đúng lâu rồi đấy. Mình không được tỷ đồ mà. Lu phụ thuộc nó tiêu. Không có túng mầm quay tôi. Hỏi cái này không phụ thuộc nó nào còn phụ tiêu. Không nó thuộc này. Này nữa kìa. Trẻ mới một phần. Nó sẽ là Việt Nam mình xoay vào. Rồi em coi cho nó khai phải bán cái này cũng cứ cái xuân muộn lên ra thì phải tới tí đúng rồi. nó làmของที่ผมสา Khai thì muốn khai là mình đánh rồi. Hai một kia. Hai luôn không? Còn ngày thì cái kháng một phát cũng không có gì được còn là về nó ra vô cái lúc nó mà cái gì nó ra nó quan cái thủ phát triển
Hoàng cái loa thầm bao ri cái dây ham cái ra lào người có dây ham cái ra lào ra để đeo cái mua hành gì này anh đang đi cùng bằng quần này
เต่าทอไม่ก่อยนะทางกันให้กายเป็นคนอภังเทก็มาใครไทยถ้ามาใหม่การนั้นก่อยพลังเจ้าก่อยใจคนก็ก่อยถ้ามาใหม่การีตรงปากความทอเรานั้นก่อยการีก็ตรงที่ตรงซ่านถ้ามาใหม่ใบไม่ทุกความต้องนานนั้นก่อยคนก็ก่อยแต่บ้างก่อยแต่ความรู้เราท้อเต่าทุกคนที่นาเนี่ยตรงโปรแกรมให้กระเฮาของสมบูรณ์แท้cái khoa mình toàn chip gas này còn tăng năng lượng thế mình rằng rồi năng khoản nó mình mang xe đến quay hình tăng thế mình rằng là program nó khẩu càng super thế mà nếu tổng program khẩu dài chuyện là dài lâu đấy mày Mr. Namri Sin khán đi Miss Lục Thị na cái này bán khẩu anh nếu tổng program hay xin lâu thế mà cái này rồi na mấy tổng program hay gai suy này mấy tổng thiệt khẩu cái này rồi na cái gan hay xin số lâu khẩu xin lâu thế mày rằng rồi cái quay thôi ba mày nướng quay thì quăng lô thôi cũng là nón tàu hay cái thầy kho tầm số tầm đoàn ba mày nón cái phơi nón lăng tí mày nướng quay thì tàu thôi nếu tụ program hay thuốc mày tông program thì cầu buồn thế cũng mày rằng rồi mày quay nó thay thôi mày quay cho nó càng rèm mày lâu thôi có mà program hay cái này bạn còn xin lô tụ suna cái này ta rêu lô tụ suna tàu hay mày quay nó này bạn hồ lô thôi cái này bầm la luôn nó bầm thế mình gây nên từ ngày mình lao thuần rồi tông xem cái nó là tông mình sụt đi thôi cái này cái sẽ tiếng khoan lâu thế mới khang hay mình quên á qua lâu bớt thôi cũng mà tao thôi để tông program hay mà thắng tất cả tất cả sụt được không ba cái lối đó là khe có mấy thì kì ba lâu rồi cái mình có thể mình quên á xin tàu mình này thế xin tàu mò mình này thế cũng bằng khoản xin đi để tông program hay tất cả sụt được không tông đinh thế cái này tao nó bấm thế mà cái tông nó tất cả bẩn đi lát sau mình quên đi cũng mà sao cái tông mày bẩn thế tông đinh nghe giao thế cái lát xa đuôi niệm xin cũng thế đấy ngày thế có mà tao thọ nơi tuồng ta cái nếu mới tuồng tuồng cái quay hay cái hậu mình lối mình ăn rồi sáng dài lúc mình sụt khang khả nếu mới tuồng tìm mình hay xoay hông tìm mình sụt khang anh ấy tuồng program tuồng cái quay ta cái nếu mới khó lan bay mới tuồng ra xoay lan nó nếu mày người thằng ngâm ai guess cái mày bấm con ấy tuổi thầy cũng mà đi slow bấm bớt thôi cũng mà mình quay na cái gan tan bấm khoan xin đi lan phải mấy tung lu ring mình là lu khâu phải thum tam lu nó sưu hay mình quay na thâu đình na rồi còn thốn cũng là solo khâu cũng mà tung cái tất cả này tuổi thầy cái bấm san là đúng lâu con ấy tuổi thầy lan phải mình là sợi lao luôn nó bị tự gần còn lao của tuổi con thầy bị tung thếไม่รู้เหตุAda, kau tak?
ยมละวอน้ำตาลก็ล้วนละวอเป็นจิงโกสนุงกุมาทิมได้ไหมไก่เป้าของสุดีสวยยามนิ้วคำสุดีน้ำตาลก็ล้วนละวอนายเย่ไม่บอกมาเฮ้โซเซนไก่เป้าไก่ละวอ到水样了我。ไอเทมไม่กวยนะกระดุมตรงโลกกระโทเข้ามากุ้มกันในด้วยไทยร้านเป้าเป็นรัสเวลาเรานี่ไม่เกินท้องน้องโรงพยาบาลหลวงตวง local categories ก็ไม่มาเราไปด้วยขัดกันทั้งตีเราแท้ chơi mấy cái nó tao có điều rồi tao kém tao tao nó vậy nó có phải cái conเราก็สนใจเรื่องไม่ตรงนั้นไม่เชื่อข้างอันนี้เขาทำไม่ตัวกระเต้ไม่แต่หน้าที่สัตว์ตัวมังนะวิตัวตาตัวนั้นการปรุงสังเขาถอยตะแกรงลูกข้างเราของทำไปขับลูกปองจะก็หลวงพ่อตาตัวเขาถือตัวเราใส่ครอสลุ่นผู้คนนี้ก็ได้เป็นไงทำไมสังเขาอาเมนก็คงกระกันกระเวทสิสุนบะไม่อันนี้กูเรียกเป็นชาวบ้านวังนางตะกังมาได้ทุนกูเวรนุบามราวังใส่ให้กูตัวเต็มกระกันงานในเขานางเรียกอันนี้นึกเวข้างก็คงกระกันกายไม่ตีวงเราตีวงในบุ้งกายไม่ตีเรานะใส่ให้สวมมังคุดนี่อารามลงสมองกวยไม่กระคงโดยแค่ก็ขึ้นกระถอยนั่นด้วยมีตัวอลูมึงไว้ตัวสยามเนี่ยมันเต็มให้ล้านตัวไม่ริงปอไม่ตัวเต็มให้นั่นเลยสยามเราคันนี้นั่นเลยสุนทรเรามันไม่ตัวตอนตะกวายให้ปอเราบอกเลยอันนี้ก็เขาไม่ก็รวยก็ตัวก็รวยนั่นนะริงปอนุ่งบ้านเขาได้มาเชื่อตรงแท้ไม่ตัวตอนโดยสาวการเขาคำนั้นไม่ก็ตัวกระเต้ไม่กันที่อิมบานตัววันสิ่งนั้นนู้นอสุมไว้เขารวยคดีอิมบานตรงเทเลปุ่นตาอสุมไว้ใครกันเราคุณกิริปอรากองเล่อันนี้ไม่ต้องโปรแกรมทำการเขานางใจเขาถอยไปตัดสนับตะการเงินลูกค้าสาสวนี่ไม่เดลเรานี่ไม่กระตุ้นมาสนุกไปคนนี้ริงปอนางเลยสวยงามเราติงก้าวคนติงการไกลเรานะสาสวยงามลูกค้าซ้ำงามลูกค้ากระตุ้นงามลูกค้ารากองตรงปุ่นตันติไกลโลน้องตรงติไกลโลตรงเขาตรงแท้บุรากองเล่ไม่ต้องโปรแกรมก็ไว้ให้ชาไม่ได้ก็ไว้ให้มาสู้ตรงแท้สวยงามเราเราจะรู้นะเราตัวไหนอันนี้บุรามซิสกุสตาปานครอยครอสลุนอภูคันีคณะคันแมนทำไมสังเขาอาเมนท่านกูเทอภูสมัยเรนาลันปะเมราสวยลาสุยนาลาลงมีตังกากุมาเตาให้เตาทูริวลงไม่ละสาอาศัยสมัยทิวใจเปาวันไม่เซกเตอรี่วันไม่ไก่ควงไม่ได้กันปลาละคนไทยไอ้เท่อันนี้อุตส่าห์โปรแกรมเขาเราก็ง่ายไม่ได้นะอันนี้อุตส่าห์ใส่แล้วมีแจงก็เลยนะใส่อันนี้ไม่ด้วยนะมีตัวของอะไร
mấy tuồng bằng khẩu mấy quay nó quăng của lúc mình giang của nó sang mong lên mong đã xin ý cái quăng của secretary sự mình giang của nó ariu mình là sa lâu thô từ mình giang của nó cũng mà cái gì khá nó thao tiếng lâu nè ai rồi là thao tiếng lâu nè bắt mấy tuồng cái này áp dụng rồi là thao tiếng lâu mình nè mấy quay nó tập ariu lâu tung thế thì mình cái này sạc lâu nó bằng hoàng thế thì mình hay cũng mà sa lâu này mình tung thế rồi liếng mình khâu mấy quay nó cả dài lâu nó bắt mày cái này giết lâu nó mày rình cổ ra quăng ta thuần cu mày cái này điều lâu mày tề cái position start đến khâu anh yêu mấy cái quay nó cái này điều lâu thế nhưng mà anh yêu rình giết mày cái khoảng của rồi alu đến quay ta say December day 6 December day 6 2025 khẩu soi hem này mình mong khang quang lâu ô từ na thiêm này gai mình quay nó khani gần sung gần đảo của quay nó ta rau quang dẫn khẩu nông niu tân này lá mày khani giang gai mày sáng thuần với mình tung thế cả làm chú mấy tuồng tình mình hay soi hem tình mình mấy quay nó không sửa điêu cái này mấy quay nó khang này lá giang gai mày cái này đoàn gai mày tình mình sửa điêu thì mình là này cũng mà salon này mình tung thế cũng mà anh yêu tuồng thím thay lại là alu soi hem này mình mong tụi mình hayใส่ให้ล้วนถุงต่างมีตรงติงมีแค่ก็มาไม่ตัวมงให้ตัวมีคนได้ปัดตรงโซ่ตัวมีให้ไม่ก็ไอ้นั่นถ่ายสำลักความตะเกียงนะมีแรงคนนั้นก็มาสตอโลนี้2019เขาอาสามมณีปูรนาแลนด์กวนมีใครควงด้วยนะลีดเดอร์สนั่นก็ไอ้นะในการของเขามีให้กระดิ่งระวันมีใครไอ้ตัวมีแรงคนนั้นดงกรูไทยดงกรูมีการเขากวนมีการให้ดิปีดิบาอาสามมณีปูรนาแลนด์ขบวนกวยลุงนวมสนีอันนี้เอาขัดลุนไทยมาขัดลวนไทยมาลุงว่านี่ไม่แรงคนนั้นในขัดโตอันนี้เอากำมงอาคาไทยกำมงกุปัดเข้าก็มีให้กุ้งไม่ตัวมงให้ปัดเข้าตัวน่ะกับเพี้ยนเราไม่แรงคนเลยในการหลงเขาให้ไม่ติ้งเลี้ยงกระทุ่มเทก็มาตุปูคนนี้ไม่ติ้งเลี้ยงกันให้กระทุ่มเทก็มาลงไม้คนนี้ไม่ติ้งเลี้ยงกันให้กระทุ่มเทคนเราไม่ติ้งเลยนะกวนไม่ตัวคอนเฟรนซ์ต้องไม่ให้แรงปฏิโคจะมีแรงคนเลยแรงปฏิไม่มงให้ตัวไปเที่ยวสมัยแรงปฏิโซ่จะมีการเขาอันนี้เอาให้ตำปีคันเดย์จะมีตัวใจอันนี้เอาตัวเข้มคนนี้ฮีโร่นะบ้าแม่ growing together อันนี้เอาให้ขัดนักสุนัขผสมขันนักท่องไหมก็ขุดขันนักเรือปั้นเป็นนนได้จะมีแรงคนนั้นอันนี้เอาตัวเข้มกุไตอาสามมณีปูรนาแลนด์ตัว get together มงกุไต2022กุไตก็มา December that 7 ตะกันไม่ตัวกมงกุไตโท December that 7ก็ตัดตัวเองก็ไม่ได้เกณฑ์ใส่ให้ that 6ก็ว่ามีให้ตัวไปสุกินโซ่ตัวที่โท that 6 that 7ให้ Sunday ตามมีแรงคนนั้นใส่ให้ advance สุนัขไม่ก็ไอ้นะ Christmas ตัว advance ก็อันนี้เนี่ยตัวอลูสวยงามล้ำไม่ตรงมงกุฎตัวน่ะไม่ก็ไอ้นะให้ใส่ให้ไม่ตรงมงให้ตาหน้าที่เข้าตัวน่ะอารามลงสงวนมีกายแปลกของเลยนะไม่ตรงติงไม่ให้ตำจวนเราหน้าตาหน้าบนตรงไทยไอ้ก็มีแรงคนเลยใส่ไม่ก็ไอ้นะเขาแจ้งไว้ลงนี้ไหมอันนี้อลูไว้เขาก็ได้สุนัขซาลงนี้ไม่ท้อใส่น้ำเนื้อตาไก่ควงไม้กวนไก่ควงเลยเกาเราหน้าอันนี้น้ำเนื้อตาที่ชายเราหน้าน้องนิวไก่ตรงตำปีเขาอันนี้น้องนิวตรงไก่ขนเขาวงเรานะน้องนิวตรงลาสาไก่ไม่ขนาดนี้ชาโลวอันนี้น้องนิวตรงสวยยังตีโลวตัวน่ะไม่ก้อยนักเขาชาโลตีน่ะกระตานเตียนเมจูอันนี้กระเท่าเตียนเมจูกระบ้ามดูทุเรศน้องนิวตรงตานอาจูปั้นลงเลยนะไม่ตรงมงของเราตรีน่ะวงเรานะว่าไม่ก้อยให้ไก่ขนการเสียเลยนะเทขณะนี้ไก่ขนการตรีเลยนะเทจะมีให้กวนแม่ไก่ขนกวยเลยนะสักนะบัมเท
ไอ้ย่างเลยนังนิววางตังเล่าไม่คันนี้นังนิวด้วยเนาะไอ้ปุ้ยตวงบางเขาวงดิงตังเล่าไม่ขังตาอันนี้ใกล้คนจะทุเรศคันนี้ใกล้คนไม่จะทุเรศในลาเสียไงไม่คันนี้อันนี้เราไม่ตวงละสายกุมาสารเราตวงแท้กุมาอันนี้ตวงละตนเขาท่านไม่ตวงละแกงเขาสารเราไม่ไทยไรนะอันนี้ตรงนี้กุมาตานปันไม่กวยเขาเราวงเขาตีเราว่าตัวน่ะสาไม่ไทยไรนะอันนี้เลยนะไปบ้างตัวละแกงขัดกันไหนกุมาที่เรานับไหม first zone ดูนับได้ตัวกระเรียนดูนับได้ก็แต่กุมาใช้นังเนียวตะบุยปุ่นี่อาจารย์เขาในไม่กวยแต่ที่เราปุ่นี่ตัวน่ะ first zone ก็สาไม่ไทยใส่ให้ใครควงไม่ได้สักมาลงนับมีให้ผู้เป่านนลงไรไม่ตัวปริไทยแลนด์นะให้ไปสมัยดินเรียงลูดินเรียงลูแต่ไม่ปุยให้กวนไม่รู้ไว้ไม่แรงคนนะให้คนตัวผู้เป่าแหลกผมนะกระปูกระเป๋าลุงไรไม่น้นเขาคันนี้สวยยามลาลงมาใหม่คันนี้สวยยามลาตักลงมาไม่น่าไม่แรงคนนะใส่ให้สวยยามลามีให้กับเกย์นายจะไม่แรงคนนะอันนี้ให้เราวางสันเขาไว้ในนะกระติ้วเราไม่ตัวละสาที่ผมน่ะใส่ให้กระสันเขาไว้ในเล็กที่ไทยใส่ลูกไว้ตรงสวยงามนี้เราต้องมีตีมีสุกของเอ้ยมีอย่างคนนั้นใส่ให้ไม่ก็เองนะแต่ก็ไปเราตรงไทยผมมาอันนี้องค์กรมีการควงสนามกวนลุงซุ้มกวนมีการควงลุงโคให้แต่กันทำไม2022คนไรใส่25พอไม่ลุงเขาสลายสนามการควงสลายนี้ตาหน้าบ่แม่ผมไม่ติดเขากลุ่มเป็นไก่ค้นเขาอันนี้ผมน่าส่วนใหม่กันนี้ลำทางมันเป็นตรงไก่ค้นเลยนี้กระตันกระหลุกตะเกาวังเลยนะกันนี้ตรงเสียมล่าใหม่คันนี้กันนี้ตัวติเปียนล่าใหม่และชาแกงและสินทรัพย์เปียนล่าใหม่ไตสลายสุนัขตาอยู่ไก่เขาไก่ขนเขาสลายสุนัขก็ล่าใหม่ไก่เขาให้ใจตานถึงเขามักเป็นแรงคนเลยนะใส่ให้กระปูกระเป๋าสมัยกันสู้กันดาวสมัยลุงป้อนเราว่าเป็นแรงคนเลยกระพุกกระแกะไม่มังกันหนุ่มมาเก้เป็นแรงคนใส่ให้ไก่ขนเขาเรานั้นไว้ตามปีสนามวันนี้ดันดาวไม่ต้องตามปีสนามวันนี้กระเทียกระเรียงให้อันนี้ตั้งปุยกูนี่ขัดเหล็กขัดตันเสียนะขัดเหล็กขัดตรงสยามลากรีนี่ไม่ให้มิตรวงเทียกสนามลุงนี่นะเอ้จะมีให้ใส่แม็กกับเวนะครับ awareness ผมนะไก่ขวงวันนี้ตามปรุงน้ำมันตรงไทยมิโคให้วางลงน้ำมันไม่กวยอรุณนั้นกวยนี้น้องนิวผมวางตั้งลงนะคันนี้น้องนิวตัวสาววันนั้นเส้นลงไปตรงปานเขาเลยน้องนูไปปูคนนี้เรามาที่ไทยน้องนูปูนิ้งคนนี้ใส่กงตุ้งมันเป็นตัวท้องดิ้งเขาเลยมาใส่ลุงไม่แซงเขาเลยถ้าขัดเขาเปี้ยนมันไม่อสุนายบนหนูเอ้ปูนิ้งเขาเปี้ยนมันไม่นายบนหนูเอ้เราไม่ใส่กับปุยเขาเปี้ยนมันนายบนหนูเอ้ไม่กวยแต่เตาตุ้งร่วมไปอรุณนั้นกวยเลยไอ้นี้อันนั้นกวยคางเรามาที่ไทยอันกันปูนิ้งคางเรามาที่ไทยปูคางสยามลาเตาไม่ติมีสุกันที่เท่าแต่ในกระสุนคนนี้ลุงระบงของเท่แต่นี่ไงไม่ใช่คนไรใส่ให้อันนี้เก่าเรานะดุรู้ว่าไม่ตัวลัดบังเขาไปว่าเรื่องนั้นก็น่าดีแล้วเว้ย First Peter ประเดี๋ยวตัวกษัตริย์คนไรสักผู้แต่ก็น่าใส่รำไว้นะรู้เขานังเนียวขัดตาเจียโนอิทิปนันเจียโนทิปนันเจียนาบโมกลัมทูเจียนไม่ไปป้าให้จู่ไม่สุมาเน่ไม่ตาป้าให้จู่ไม่ตากุมบินเน่น้ำนิ้วในล้านะขัดตายินที่ไผ่ปองนะลุงงอใส่ให้น้ำปูน้ำไว้ตรงควายน้ำปูนิ่งไว้ตรงควายอาคารนี้น้ำไก่ขนไม่เลยตายควายลงไปเป่าไปหักขึ้นเลยเราไปเราปูหักขึ้นเลยเตาลงต้องตั้งใหม่ตลุกหักขึ้นงานมีไว้เขาให้หรือใส่ให้ยินที่ไผ่ปองเลยนะน้ำนิ้วตาสาบกนั่นสิ่งสังสรรค์เลยนะป้าไว้จะกุมบินเน่จะมีตัวมงให้มิตรวงเทียมตายมิตรวงโมเรลกุเตอาหารไม่ใช่กุเตใส่เห็นเขาลงไปไหมก็มาใส่อันนี้อุตัยให้เราหวังนะผมนักเสี่ยงวันว่าไม่ต้องปฏิเขาให้แจ้งสิ่งมีกระบำนุ่ยเรียนรู้มีกระบำนุ่ยจะไปแจ้งเลยนะนังนิ้วละชาเขาอันนี้นังนิ้วตรงแหลกแกงเขานังนิ้วตรงลูกแกงเขานังปูนิ้งไว้อะไรสุดโต่งเทจะไปแจ้งเลยใส่เหตุนังนิ้วตะเขาลงตรงไทยไม่แจ้งเลยนังนิ้วคนนี้กายเนี่ยอายุปัจจุบันนี้แต่เมย์มันไม่ยาวกว่าเขาเองน้องนุ่งส่วนคนนี้ในร้านบางเทแต่เมย์อะไรมีตรงส่วนที่นี้อันนี้อุแหลก
ลุงนี่เหตุเพลลำในในประเทศมีแต่มีส่วนของเราแท้ก็ไม่แซงคนไรไอ้ระยะไรได้ในกันไหนก็ได้ก็ได้คุณสายนังนิ้วปันตีกันเอาขังไอ้ริซักกับไอ้นัตตาตีปัดปุนี่กะลำเธอนังนิ้วให้อาคังกุ้งไม่เย่กะลำชูไอ้เรนังนิ้วตาอินเดียนเน่อาคันนี้สควงสลาเวมีให้เราองละแท้แต่ก็ไม่แซงคนไรใส่วงรู้ว่าไม่ตรงมอรัลให้ไม่ก็ไอ้นักเวลคัมตัวเอเดรสให้คุณนำของเทยไม่แซงเลยไม่ก็ไอ้นักสาวตรงแท้ก็มาใส่ให้มิตรมองให้แรงก็ลงน้ำบ้านใหม่มิตรสารไปไว้ถ้าไก่ลงน้ำบ้านมีให้ไก่ขวงเขาราปุยราปูไหนไหมอนุปิปูสมัยอันนี้ราปุยราปูสมัยนั้นไว้ให้วงตั้งเราไว้เทกจีนายดันนี้ไหมกำลังทุกคนไม่แซงใครกันนิวฟิสิกอลวิกเนสไม่แซงใครกันนิวปุ่มกันนิวตั้งเสียงนักต่อโลกิสนี้กันนิวปุ่มให้วงดึงตั้งลงน้ำหลักไม่แซงใครนะทบปุ่มให้วงบัมโซ่วงบัมโซ่แต่เนี่ยอลูปีนุ่นแต่สักลบตรงนี้ก็ไม่ติดกระสิงสักน้ำใหม่กระสิงไงนะอลูนั้นไว้ในวงบัมเทก็มาหนึ่งนิ้วทุ่นนิ้วปุ่มตั้งนะวงตั้งลงน้ำบัมไว้แต่นี้ถึงกูเทก็มาสั่นพอลงน้ำบัมสั่นที่เราเป็นคณิตสั่นถ้าเราเป็นวงตั้งก็ไม่นึกไว้ทีนี้น้ำนิ้วตรงสิงห์ไปเราคงเทนิ่งเทก็มาอันนี้ตัวราปุยราปูสมิลบังเขาอันนี้ตรงลาซันบังเขามิตรวงลาดิงให้เรานะอันนี้สวยงามแล้วมีมือให้ตะไคร้นะว่ามีให้ลงซุ้มวันมีไก่พวงคนนี้ตำปีเป่าโน้นนายตะไคร้เป่านายคันนี้มิตรวงวันมีไก่เขานำสุดีสุนัขลุงที่ตรงนี้นายมีแซงใครใส่ดวงลงไม้อลูนนไก่ปุยนนอลาวนนเทียมไทยมีไว้ให้ไทยสำลักของนายก็มีแซงใครกันนิ้วตวงผมลงว่าไม่กันนี้ตาลงว่าไม่ตรงลายแกงกันนิ้วตรงลายดินทีนี้ก็มากันนิ้วตวงการร้อยไว้ทีนี้สร้างดอกเหล่านี้ลุงสมวันในการควงเขาอันนี้ต้องบำตุลานาลุงเล่ากันใหม่นั้นด้วยน้ำมูตุเล่าใหม่น้ำมูพุงเล่าใหม่อันนี้กันให้ปากไอ้หลอกนี้กับคนสูงวันใหม่น้ำมูวังทันใจโตวันใหม่น้ำมูสิงเจงน้ำวันใหม่น้ำมูดิมใจโตวันใหม่น้ำมูมูสินังวันใหม่น้ำมูลบแหลกบอมตุลาใหม่ลัวไรวันใหม่ลบแหลกกะดีสังวันใหม่ลบแหลกโหดินังวันใหม่ลบแหลกนำเซปอวันใหม่ลบแหลกชาตอลงลบแหลกงานไรละลบแหลกเตียนซุงลบแหลกมุกาละลบแหลกRazapiu, Ranapiu, Tulomai, Kunsing Pong, Guanmai, Ranapiu, Tui Vipong, Guanmai, Ranapiu, Nabduang Dai, Guanmai, Ranapiu, Mihai, Hipwepo, Sunabamai, Asugan Dao, Nun, Kaniu Tuang Rapi Rapu Semenon, Sai, Mitong Tingmik Hai, Tingmik Lan Palomai, Akani, Timikong Tingmik Hau, Rosway, Kaniu Tapung Pamame, Azuminai Te, Rambai, Kamini Azunaiก็ไม่ได้เกี่ยวกับนิ้วโป้งนี้น้ำบางนะบ้านบางน้ำบางนะมิตรไทยของตั้งน้องๆในนี้สุดนายเทก็ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มมิตรมิตรไทยสังกัดของเราก็ไม่รู้นี่นายใครไม่แซงใครมิน้องบัวไทยใต้ควงทำกับนิ้วปันกีอันนี้กับนิ้วตรงกลมตันไทยเรียนลงนะก็ไม่น้องแท้ก็ไม่แซงใครมิน้องแต่นี้นิ้วนิ้วเต่านะใส่ไทยลุงโลกของนายไทยก็มาอลูนนไม่ป่วยเป้านนน้องน้าสมัยกวนเมลูปังเขาtiếng cùng rết này để tập sát hai đèn của lúc đó mình đến quầy hay tất người ngọn lụt bị nón hết tặc vào lòng nó mẹ làm chui mình nón hay quầy mình cài lú hay mình nón ở đây tại vì tổ mẹ cũngไม่được kì mình lú quầy hay anh ấy học hàng bấm sẵn nấu cái thầy anh ấy để hàng quang nấu cái thầy gara lý mẹ quang anh sùng đọc anh chỉ là lúc đó bấm giang thôi anh ấy tan đi sặc vào lòng nó mẹ quang tăng lúc đó mình này gài thế quang mau mình này mà của ní càiว่างมักมีถ้วยที่ไหนเลยที่นี่ถ่ายแล้วว่าไล่ถ้วยลงเร็วว่างซาลงตะการเป่าถ้วยเดียวเร็วกินลงเป่าตาไม้ไล่ดวนน้ำเร็วเดินเที่ยละกาไม้
กายทวนได้เร็วปอกถ้วยลงเอาไว้ไว้แล้วปอกถ้วยลงด้วยน้ำเร็วคนกวางเปล่ากำไว้ลงเร็วพอที่นั่งพอที่มากายทวนลงเร็วกระรูไม่ยังกระเซละเร็วกายเทียมเปล่าเดินบ้ามเร็วชิวพอที่มาเดินทางน้ำเร็วไว้รถผู้จวกลงคุณจวกลงใจดีงามเร็วมเลี้ยงบีแกเน่สวงเร็วทั้งรวงตาไม่รีเร็วไก่สิงซงเส้นถ้วยลงเร็วไก่ลาลงตาไม่มูใจเร็วส่วนกวางลงกลางส่วนสิงคูเสเร็วทุตุนางลุงกวางเร็วปกป้านไก่ตาไม่บวนกวางลงเร็วกวางสิงอ้ำปวีกวางเร็วไก่คุยลงสานีงามเร็วคนไก่ตุนางบวนงำลุงเร็วยิงกวางลงลำสวนไก่ขันลงเร็วไก่ลาป้อมาไรบัวเร็วเป็นไงลงสติงไม่นั่นกูลงไม่ไม่นอนกวยให้อันนี้ติงกุงไก่นะอันนี้ตัวเราคุยเราพูดชนะแป๊กควงเขาอันลูกนนปีชนะบ้ามีแรงกูเลยอันนี้ให้แป๊กควงเลยตรีไม่อันนี้อันนี้เลยวางตังเราไว้ใช้อันนี้อันนี้ก็สักเราใช้กายสิเน่แต่อันนี้สักลงบ้างตรงแท้ก็มากับไฟกันนะวงเราว่าไม่ไม่ต้องไม่รู้สมิกไว้อันนี้ไม่คุยสมิกไว้อันนี้มีใครนั้นสมิกไว้น้ำนิ้วนี้กระไดน้ำนิ้วระวังตั้งน้องนั่งนิ้วผมเลยระไดระวังตั้งน้องไม่แต่คันนี้น้ำนิ้วผมระวังตั้งน้องมันคำตาไอ้ควงจะทุเรศในล่าไม่เรื่องเวลาเตะมาสารไม่ตรงแท้โอมาเรื่องเวลาสมาธิไอ้ควงจะทุเรศไอ้ควงต้องสกิดฟรีจะทุเรศไม่ก็ไอ้นักเขาในล่าไม่สวยงามลายสับไม่มุมสุดเดียวคันนี้ไม่ก็ไอ้นักขังในล่าไม่อะไรไม่สุดเดียวตัวนี้ให้ตัวนี้ตรงสวยงามนี้ที่ลงโทษคันนี้ตัวนี้ตรงลายไม่ตรงละศาสตร์นี้สาลงโทษตัวนี้ให้อะไรไม่ละศาสตร์ตัวนั้นเอาเรื่องมาเล่าในสุพรรณิเทศผมจะน่ะอะไรไม่ละศาสตร์นะให้ไม่ก็ไอ้นักเขาชาลวันสนี้ไม่ว่านักข่าวกองต่างไม่เนี่ยสูบน้ำไปแรงเท่าไรใส่กองมุงคองแต่คันนี้ใส่กองเวลกัมลูคัสนาไอลูที่นั่นแล้วในตัวเรียนก็รู้ว่ามันใส่ไว้ตรงหล่นเช้าเลยนะไม่ตรงลูแต่กินแล้วสนุกนี่เสียรงงเรดำลงไม่กินมีไก่ไม่เข้าเย็นไม่อาวิปูอารมณ์รังไว้ยันไทยไม่รักวงเรใจเราไม่กินมีเข้าไม่ไหวความกระดิ่งเราตามมาเมควันกูขอริ่งฟองเราไงตาอาศัยทิ้งมีให้อ่อนนิ้วคางสวยยำทิ้งมีจิ้วเทในลาจังอายุลุงนิ่งในลาอาศัยบูมันไว้นี่ริงโตตาทวนเกาเลี้ยง
nắng bầm nhiều ta soi hiếm lâu nắng khâu nhiều vong nghe soi hiếm tay là điều khăn tình mến bay mít thân quan kỳ thân kỳ lâu đời rồi thuần của khó rình bao rong ái ta ở say tiếng mi hay ở nhiều khăn xoay hiểm tình mi cứu thế này là giang gai khô lùng nhìn này là thảo ở say bu mang quay đi rình bầu ca thoáng ở say bu mang quay đi rình bầu ca thoáng Ariu mila sana ho để lọc thếคนกูติงเทอาริวมิลาสาสามไม่อาริวมิลาสานรับมั่งไม่กะเกนนายไม่ตุ้มนี้สาลองเทให้นรับมั่งไม่ลูกไงไม่ได้สวลองเทไม่ขังตาคนกูเทอุณมาทั้งตะเกียบไม่สุดเดียวข้อก็มาไม่ก็ยังกติถ่ายแล้วไม่ขาดมีเดียโจเกตาวทนนับตัวตังนักวังเต็มไปทั้งโลกไอ้ไม่กันเทในสู่ปัดเต็มไปทั้งรักลุ่มบ้าไม่ได้นายหนูเทวันนั้นมีเดียเปอร์เซ็นต์กว่าแต่ปริราสุยไหมรู้ส่วนสุดจะนำลิงมากันตรงเทสวยมีแต่นำลิงตรงที่ด้วยนี่แจงนะเท่ากับไหมกันหลับคนจีบรีบ้าไม่นายจุ้ยไทยสิกเชลโลไม่ก็เห็นหัวคนจีบบ้าเลยไม่แต่นะจุ้ยไทยลูกไปตรงเทกันต่อทุ่งมาทั้งตะไคร้เจ้าของสุขต่อทุ่งด้วยไม่ตรงลาซาอภูสมัยมาทิ้วตัวนำกอนใหม่ president กอนใหม่ไกลควงก็ไม่ได้กันเปล่าแล้วทำกันตีเราไทยใช่ใช่อากายวนกายตัวลูต้องช่วยทำมันมุงพอไอ้เรื่องของการสอนเราก็ทำกูเข้าลูไอ้ยูมจะให้เราเราถูกน้องมันละไอ้ปุ้ยกันมาเขาที่ตรงตั้งเราไม่เราคนนี้ถูกมันได้ใช่นะเราบอกฉันคนเรียนไม่ตันกว่าหนากว่าถึงเลยใช้อาลีรานี่ปริหารโอ้โหโน้ไรปริมาเทียบกับเราแค่ไหนอย่างนั้นนี่ก็โตโอ้โหนุ่มฮะอันไหนดินเดียงรู้ตัวน่ะเรื่องมาปุยขันได้ของคนนี้ก็เรื่องมาปุยยันให้ดินเดียงรู้ตัวน่ะเก่าไทยไม่ปุยหาไรหนุ่มราและมาใช้นุ่มจำวัดเป็นกันก็ต้องไปอยากให้ที่มาไม่ปุยใจให้ก็รับรู้ถึงน่ะเก่าชุดตัวเก่านะลุงก็กำจัดนะก็ปูนิ่งไว้ให้ไกลเราแล้วทางไกลไว้ลังตรงนั้นอันไหนเหตุเราบอกเราถือว่าปุยใจไก่ไทยไก่เป็นการเขาตูจังตรงแทงใส่โทอันไหนไก่ที่เราตูไก่ยังไก่ก็เช่นเข้านอกไก่จะไก่ใครเข้า
ที่จูที่ยังเปลี่ยนเราที่ครบนะกระปูนี้ใกล้นิ้วเกยที่สมแดงก่อนที่จะไว้ก็มีการคนตายอันลูกมีแต่คำงานไหนตัวนะไอ้บ้านตาตูตาจังตัวไอ้ตูได้จังมาใครมาทำกันเขาเฮ้ยไหนเลยนั่งข้างตัวนะจำดาแล้วตรงไทยที่กรมให้ดูลงตำนะไทยนั่งไก่นั่งเพราะของกูนี้บ้านรวมมาจะได้มาแค่เอาปอระบุเขามาขาแค่ชอบตอนไหนฮะขั้นเรานี่แค่สุดาปอระบุเขามาขาแค่ชอบตอนไหนฮะขั้นถึงเราเลยนะยกจนไกลนี่ฮะยังสั่งเข้าจะมีเข่ากันเขาอันไหนเขายังไม่ได้ที่กับปูนิ่งกวยนะยังเราพูดถึงจะหวยลังตัวนะบอกกูนะระหว่างตัวนี้ดูแต่น้องทำมันดูแต่ให้ชับจะไหนเห็นยุบล้มพุทธกันนะกำไมม้วนบ่เนี่ยไปดูก็ได้ดัดใจให้น้องบอกระหว่างแต่ทายที่แก่บ้านตาตุตายังกูได้โทษยังได้โทษตลอดตรงที่อายใส่มาลงไทยน้องบอกทายไทยนะให้ลาลงจะให้ประกาศเขาระหว่างกายกูได้ไม่มีสารที่มันแค่เป็นน้องทุกจากไทยลาคุณใช้วิชาที่มาแค่ผมได้กำไมจะเล่าบอมไทยมาแค่ผมเล่นกระปูนี้ด้วยค่ะทำไมล่ะไปเห็นเราไว้อากายบวนกายทูไม่ใช่นุยเด้อไม่ใช่แก่เก่านุยเด้อกายอากายบวนทูเรากับเพียงสิ่งของขณะอากายทูไม่ใช่ไทยจะมีคดีเรานะตัดชุดไว้คุณเด็กกำไมการไทยประแต่ดาวเขาหิโลเนี่ยดาวฮะนี่สลวยเลยนะไอ้ชอบพุ่งลงเลยนะไทยหวยเช่ไหมก้าพอคนละสุดที่ตัวมันอะไรก็ได้ทุกคนเดียวไม่ใช่เดียวที่จะมีจานไม่ใช่งำสุวรรณโตนะแล้วก็น้องสมเนี่ยอันนั้นนะคนพ่อเราได้ที่ไหนรู้ไว้กัปตันแต่ไทยไม่ได้ที่ไหนนักกับเขาเนี่ยสุภาพนี่กันเขาใจอาเปาแม่ก็ไม่บ้านไม่กายไว้ท้อการสุบานรูปของไทยที่นั่นทำไม่ใช่อังงำมาเถ่าไทยที่นั่นเขาเรื่องของหน้าบ้านรวยตัวนะลามดูนะบ้านดูปอกดูไทยที่เขาลามดูที่ตัวก็ไม่เทียบกับชวมเขาโดนการที่ไม่ได้อะไรนะอันไหนนะเชียงรายไทยเชียงรายเป็นราชาตาอยู่นี่ด้วยเลยกุ้งเดียวจะกุ้งตะเกียมเดี๋ยวมันจะยางข้าวเจ้านูเฮเลี้ยมเนี่ยกุ้งยางนะกวนกายหายถ้ามาแปลงทอเราเนาถึงแปลงกุ้งกุ้งแห้งถึงที่ด้วยมุ่งมันโมริธาไงพาสมมติคุณผู้แม่เชียงไว้ด้วยคือนาปูนิ้งด้วยท่อนังนู้อาดาวก็เข้าแค่สมัยไทยเลยพวกเชียร์เขาขันที่ผมที่เดินวัวมีกายพวกเชียร์เขาขันน้ำพระใช่ที่เราตัวนาอากาศกันนี้ปะหูน้องอันนู้นกูเป้ากินทุกคนพวกเชียร์เปลี่ยนก่อนขันที่นี้ไทยได้สั่งตัวไว้ก็มีวันทุกตัวที่เราได้ฉันไปตัวมันเป็นแท้ไอ้หนุ่มทุกพวกเชียร์
เพี้ยนของรวมกายขันน้ำเทปรีอยู่เราพวกคนนี้หนาในกายผู้นี้ด้วยกับขันลงนู่นตะปากกำมังนะฮะสร้างตุนฮะบางคนนี้ด้วยกำมังนะให้สร้างตุนบอมจะไปขอใจเท้าน้องชิตามังนาตาใจเท้าน้องบอมจะตายกำมังกุยลีเขาเลยนะอันไหนข้างเกาะช่วงล่างบอมปวนกันอันไหนจะมาก่อได้แต่กำมังด้วยผมจะมาก็กายหันไปนี่เท่ทำไมตั้งนี้บางตั้งยังใช้กันตัดการขอกำมังละกำมายเบียนโทในตายกำมายเบียนโทกำมายเบียนผู้ชายดูการลงใช่จริงนะกำมังมาให้ทำเบียนรักก็พอดูใจให้ยาการพัดเราทุกท่านในใจหักความปั้นเราก็มีปุยกันตั้งโกนอื่นกันนะราปุยใบให้ราปุยใบแล้วมีกันใจตายมีละทุกและเรียนบีนักการให้ทำไมให้ตลอดเงินนะฮะมือยางปวดตลอดนะความจริงตลอดให้เรามือยางปวดขอให้และเรียนบีตลอดของตาฮะตาเนี่ยคุ้มมันใจกว่ากันกลุ่มบางเทบ้านนี่กันกลุ่มบางเทกายบวนกายบวนคุ้มมันสลายจนเลยฮะที่กงเขาบวนกลุ่มบางเทนี่ปุยใจที่ตัวอันไหนเดียงเหมือนกันเฮ้ทุกน่ะผมมีตัวเสียงแต่โอ้โหน้อยลุ้นป้าอะไรเขาอากาศเขาฮะที่น่ะเสียงดังอารมณ์เสียงดังน่าจะการเขาเป็นชายา วงบางแห่งอาสามนาคาแลนด์มณีปูรสเตทกับทุ่มฮะไม่ถึงได้ไม่ถึงนะพอดีให้นั่นด้วยนะนี่อากาศให้ลุงจริงลุงปู่มาแค่อังงามมาเท่าตัวเขามาแค่ท่านไม่พอตัวเขามาแค่อันไหนเสียงเขาดูของแค่นี่เสียงฮะลุงปัวขันกระทบอาสามนาคาแลนด์มณีปูรกับทุ่มฮะนี่ไว้อันไหนต้องอบจ้าสุดโตสเต็กกับทุ่มดึงลงจนแค่สเต็กกับทุ่มดึงลงใจกระรำเพราะผมก็น่าถูกโทษทะเลาะเขากลมรำเลยนะแต่มีน้องนักเตะก็ของกายเขาหัวกระล้มลงมันพูดดังมันเปี้ยไม่ได้แท้เขากลมไม่ได้จะรายแต่ก็หลุดตะกาวที่ตัวไม่ได้แท้เขาก็ไม่ได้ใส่ผมนะไม่รู้จะกาวเต้นหรือว่าไม่ได้แท้กระรำไม่เห็นจะตายนะสุดๆก็แท้ผมน้ำใส่เขาเป็นสุวรรณมีท่อในกล้วยนักลำนิทานจักรครับไปถึงเรียนรู้ลำนี้แล้วเราเนี่ยตัวแท้ผมเลยนะกลำไปถึงเรียนรู้ลำนี้แล้วแค่ขึ้นไปแท้ลูกไว้เราใส่เราผมเดินนะกันไหนไม่ต้องระวังเอาฉลองกันนี้อัตตันลูกไว้ใจลูกไว้อันไหนไว้อากาศงวนไม่รู้กวยช่างรู้จักถึงบ่มไม่กวยงวนไม่กีตางวนไม่รู้ไทยคนน่ะท่านวังกับถึงบ่มไม่กวยเหรองวนไม่ปูนินไทยนี่ฮะมันรู้ปะไม่รู้ที่
ไม่ใกล้ที่พวกนี้ขอมันนุ่งตั้งจาจานะกับมันกับมันนุ่งเป็นปูเลยนะดูเราละมันนุ่งงานกายทะลงต้นมันกับไทยกับมันกับมันตามเราเป็นนุ่งไทยรู้นะฮะคุณปูเรียนเรียนจานะรู้จักนี่มันนะความนี้กันดีอยากอะไรแบบนี้ที่นี้จะเราเป็นไทยย่างขนาดให้ตั้งไหนรู้ไว้เลยให้นาไว้เฉลยตำปูกักเขากายลายบูบายนะลูกย่างไว้ทางขี่ทางเราล้มมาทางขี่ช่องขี่ล้มมาใบหลาเล่าไม่คุยนี่โอ้โหน้องอันไหนยังเดียงรู้ตัวเฉียงนะมันมาตาให้คนนี้ใกล้คนนี้เขาคนไหนรู้นะกายคนนึงไงนะแต่ก็ไม่นุนลุงนี่นายใหญ่ก็ไม่แดงคนนั้นใส่ให้ลุงบุญก็ยังไม่ตรงจะกินกูท่อลุงไว้เลยลุงกายคนก็ลุงกายคนลุงนายน้องอายุไว้ตรงนี้พักเราเขาลุงปูนิ่งไว้เลยใส่ให้ก็แต่งกันเอาไว้เขากลัวเรานี่แท้ลุงนี่ลุงปูนิ่งไว้เขาลูกชอบนายน้องมันจะมีคนกลัวเราท่อลูกไว้ที่นี้เป่าไว้กลัวเรานี่แท้เป็นตัวเขามาในหันต่อเราตัวแท้คุณนั่นลุงได้ที่ท่าลุงปูนิ่งกายไว้ไม่กินไม่กุ้งมาไข่จริงๆตัดมีนิสาเพิ่มมาไข่อันนั้นมาทำใจไม่บอกนิสาเพิ่มมาคุณบ่มีฮะเมื่อเริ่มมีการโครงสร้างลุงดกเองนิ่งกายตัวให้ดูไปดูไปลุงใช้เห็นไก่ล้มไปลุงท่อเมื่อเริ่มมีไก่จางเลยชอบแบบเมื่อเริ่มมีไก่จางลุงท่อดกเองนี่เป็นอย่างอะไรใส่กินเลยแค่เลี้ยงในลูกไว้หน้าไว้ในไว้ประจำในครับใส่ให้ตะปุยตะปูฟ้าปกรีบิกินนิดนะเข้าไปด้วยลมของแท้นะน้องปูนิ่งข้างถือสิ่งมันของนี้เสียกับปูนิ่งด้วยก็ตั้งกระดูกตาเลี้ยนในลงบ้อมบุคคลว่าการตนาเกาล่ามีตะโกนสวยบัวมีกายให้ฟังย้อมยางกระตันกระโดดนี้หัวตรงนี้ลุงเล่าของแท้น่ะที่เปียโลมันเนี่ยดีมากคนนี้จริงๆให้ตึงนึกพานะงานนี้ตู้นี้ข้าพเจ้าเลี้ยงกินคู่ที่นายนะข้าพเจ้าตะโกนตะปอกลุงตะกันนี่โค้งนี่แต่เลี้ยงกินข้าวนะเอาล้อไม่ได้เงินนะแต่ไม่รู้ตรงนี้ปู่นี้ตั้งเรียนที่มาคุยกับปู่เลยนะกันนะตั้งเรียนที่นี้ทุกคนถ้าลูกไว้เดี๋ยววันนี้ก็กล้ากันนะการดีๆนะไม่ต้องสุริไม่ต้องมาช่วยคนเหมือนที่นี้ก็จะมาทำสุขภาพนะนกปูนิ่งไว้ให้ฟังเนี่ยรวมเนี่ยมันขายมากอย่างขนาดเขาคนนี้ไม่น่าจะพาที่ชอบสิ่งนั้นที่แบบเราเนี่ยลุกไว้ใจใส่ตัวนี้เขาเราโกะเราเลยนะน้องปูนิ่งไว้นี้อาลูไว้คำนี้ก็รู้ว้าวอาลูไว้นี่ใส่ตัวนี้จะเขาไฟดิ้นยังรู้หักตัวนี้ตัวขังคนใหญ่เราเขาน้องนู้นลุงนู้นว่ามีกล้วยตัวนี้ใส่ตึงนี่ข้างในตัวท่อมันกูยิ่งกล้วยนี่นี่ทำลุงขาวเป็นท่อมาใส่ตึงนี่ข้าวท่อวันท่านลุงนายสั่งนะลุงได้คนที่เข้าจะมีลำหักเลี้ยงในตอนนั้นนั่นเป้าลุงไปด้วยนะผมนี่มันการทำของกูใช่ hay thế
คุณครูเทผู้สมัยนั้นเกณฑ์นั้นซาสุยนะซาเกลเขามีคำตาก็มาตาให้ผู้สมัยนำกวางนางกวนใหม่ก็ไม่ได้กันเปล่าเด็ดทั้ง ตาวปูเรียด้วยไม่ต้องรักษาสวยเลยมันได้ด้วยไทยอันนี้รู้ใครเก่งสำหรับวันนี้ไม่ได้สำนักลูกฟังใกล้น้าสมัยกดีจังกวนใหม่ก็ไม่สำนักแล้วทุกคน มันก็ขาดโปรแกรมไทยแลนด์อันนี้ไว้อะไรซาโลนี่ไหมอะไรนะไทยมันจะสิเดี๋ยวเรานี่มีตัวมันแก่ละชาหันแต่โปรแกรมคอมมิตี้ไว้ดังเราไปยังคนมันก็ขาดชาในเทนี่กันขอให้นี่ไม่รู้ว่ามีอะไรก็เราว่าเราช่วยยังไงนะที่เราไม่สุขดีวะไรเลี้ยงไม่เขานี่คริสเตียนมีตัวสังคมที่ขัดสุขอย่างไรเท่าดิ่งเลี้ยงกันไหนก็ทุ่มข้างกันมากอย่างไรโดยนั่นนะการตัวชมนึกไว้ค่ะแล้วก็ละสักการกุมนักเขาดงว่าไม่ปุ้ยไว้ให้ไม่ตันปุ้ยร้านนั้นเทระดับบอกคนนี้ลาวบอกคนนี้ซ้ำนะชาติการก็ไม่ตันปุ้ยร้านนั้นเทก็บางเขาบางจะดงไม่ง่ายไม่ไหวเลยนะก็ปุ่นนุ่มร้านนั้นเทเฮียงคอยนี่ตันปุ้ยปุ่นตุ่มซ้ำให้นี่คริสเตียนตัวสังคมร้านนั้นเทคริสเตียนสังคมสุดที่แก่นี่เฮทำไมทำงานใหม่นะลงไปตอนคริสเตียนสุดที่แก่ก็เลยกำลังแต่ขับปัดถ่ายมันไม่ต้องไปเนี่ยนายนั่นลงไงเรื่องใครเขาติงเรื่องไหนก็ทุ่มมันไปอย่างใครกำลังมันไปอย่างใครแต่ตัวสุดนี่ง่ายกว่ามันตัดขาดด้วยนะอะไรเท่านั้นลมไม่ต้องตามถ้าเรามีมันก็ไปนั่นไปลงกันแล้วว่าเจ้าเจ้าไทยเราวางกูบอกที่สุดมันได้นะถอยกูไว้ใส่ให้นิ้วไว้ก็หูน้องไรหนุ่มตรงปรีไทยกูบอกที่สุดมันใส่ไว้ขออันนี้ตัวกูไว้ไม่ใกล้ความตัวลีดเดอร์สนึงไว้ขอเราว่านั่งเรที่ไทยว่าไม่ตัวนั่งเรือเขาว่าไม่ตัวไว้ไทยเดี๋ยวเราตินะที่ไทยเราตินะไม่ตัวโปรแกรมให้พุ่งไปลงนำก็ถุยนักเขาไม่ตามไปที่โคตรตินะว่าไม่ใกล้ความตัวลีดเดอร์สไว้เลยนะพุ่งไปนะสโลไม่ตัวโปรแกรมไทยใส่อะไรลงสมการลงคุณเต้าขาให้แต่ปนน้ำข้างมันเป็นเอาไม่เขาเนี่ยตั้งไปสมัยวันนู้ไว้คนนี้รารีกายที่เราพูดว่าสุดเนี่ยไว้อันนี้อุตมะกันดีต้องปวดเลยข้างนั้นมันเป็นอย่างไรไม่พงก็ถอยครบพูดว่าสุดนั่นตัวขัดสกิวัดมันไม่ใช่ยังติดเราอันนี้อุตมปีเขาสุ่มจัดเนี่ยลงนั่นละตัวลงก็ดีกว่าอันนี้ต้องน้าไว้อันนี้ตาตีน่าจะไว้มีเขาลงดวงเราดีกว่าวัดมันไม่ต้องเราว่าพูดว่าสุดนั่นคนตรงไทยเนี่ยไว้ก็ปุ่นิ่งชมเสนีก็เนี่ยเขาข้างเราลงมาเป็นอย่างไรเราว่านั่งด้วยเจ้าเราข้างขาเราข้างก็เป็นเลยตรงไทยคนไหนไว้นั่งเขาสวยงามที่เราข้างเรื่องตรงไทยก็ยิสุได้ก็ทนกูไม่ตรงไหนอาเมนคนน่ะอันนี้มีกันดีรู้เขาลงนะบ้ามีหายอันนี้ข้างไม่พูดอะไรหนึ่งท้อพูดนั่งไว้แดงเขาได้มาแดงเขาตรงนี้นะกันนี้ตัวปริกันนี้เรน่าลงอะไรห่วงกันไม่ตัวกันเอาซ้ำไม่ตัวข้างหลังไม่ตัว problem เราไม่ได้แต่เลยราชงานไม่ตัวปริไว้แต่เลยมันแอบเขาดงน่ะราชบุญยังเขาเลยต้องงานนึงไว้นี่ปริกิ้งน่ะรำไทยลงไงสักวันสัมปองชุมลำเดียวเว้ยเฮ้ยคนน่ะนายนี่ไม่ลำหมักนี่ไม่ลำไปนั่นเดียวเว้ยว่าไม่โจทย์ที่เห็นตาทุ่มไม่เต็มหมักให้ได้มังแดงก็ปูปรีกิ้งมาแค่ร้านนี้ว่ามาแค่กลัมทุกรำชีรำไก่ไทยไหมไปไม่ไทยบดิ้งท่าให้กุมท่าขนาดก็ปูท่าตำเล่าไม่ตัวเจียนไม่ตัวดูไม่ตัวให้ไว้แต่ก็มันตีนักเทรนนิ่งสุดท้ายกุมเต็มไม่ตัวเจียนไม่ไว้วาดนะวาดเจียนไม่วาดนะบ้าไม่เข้าใจเท่ากุมนานนั่นเลยนะเจียนนั่นลงก็สวยงามนายเราหวังเรื่องใช้เจียนในตัวนี้ได้เรื่องนี้ตัวนี้ต้องใบตัดต่างไปนะนายให้คุณนักเจียนในตัวนี้หมักให้ตาเขาเจียนในหมักที่เป็นอย่างไร
นี่อันเดียจนอยากกระลิกละใช้ตาเลยนะนี่สุดก็แต่นี่ลงวงแท้ผมที่พิจารณาคนนี้ลงช่างลงได้ที่มาแค่เราละคนดาวเขาได้ช่างที่คนนี้อันนี้คนลงได้ที่คุมนี่มาแค่ให้คนไม่ช่างไม่ได้ไม่สามารถใครตัวที่สุดใครใส่ให้นี่ตรงตัวเป็ดใครนี่ก็ใส่ช่วยเฮียมตรงตัวเป็ดนั่นอย่างไรช่วยเฮียมให้กลุ่มที่นั่นเราไม่ได้ใช้เสียงให้กลุ่มที่นั่นตัวนี้กันไอ้ก้าวคุตายทายนะโลกคำตัวนี้ก็เรียนได้นี่เรื่องเจนนายแต่ปุยหนึ่งไว้ลงนะกระเป๋ากาตั้งปีไปชนะลงตะบะมันหนึ่งไว้นี่น้องนิวคนนี้ช่วยเฮียมให้ไล่ไม่ไล่เต่านะลงช่วยลงไล่แต่ก็เดี๋ยวค่ะก็ไล่นะตัวนิวก็สร้างมันให้รักษาไทยเราโคตรตัวไหมคุณนางวัวไม่กล้าลุงว่าไม่ต้องไปกันดาวพอคารุณารักกันเถอะคุณไม่ติดกี่ไอ้เรื่องนี้มีท่อลงนะว่าไม่กันก็นี่ผมเวลาละแล้วคนไว้เสียงลงเร็วนะว่าไม่ต้องไปนั่นนี่ร้านนี้ตัวไม่ท่อกายมีร้านนี้แต่ท่อชีมีไทยอะไรถึงเกินนะชีมีไทยพวกคนนั้นกายมันก็ไทยคุณน่ะบ้านชายนั่นต้องไปฮะนางกายก็ไม่กายก็ไม่นางก็ไม่ตัวจะเท่ากับคนนี้ไม่ยาวเลยไม่ไหวที่เราไม่ไปเลยไม่ไหวปุ้ยสุดหนึ่งไว้ปุ้ยสุดหนึ่งไว้ลุงนี่กระไรไปกันขอปันตีแต่ก็ไม่ไปนะเขาไว้ก็หนากันไหนก็ทนพอเราเลยนะกะการก็ไทยตัดนะกะการตเราแปลงก็ก็น่าเลยนะก็หนาใครกันไหนแต่ดอกเลยนะตเราแปลงก็กลับนะนั่นดีโอ้โหงานเราได้ไปดอกมักไปตรงลงนิ่งเผาไม่ได้นายน้องงานเราบ้างมั้งส่วนสีแดงสีสระนั่นลุงบ้าไม่ต้องนี่เขาเลยก็น่ารวยก็น่าแหลกกะการนั่นแต่กันเรานะลงนี่กระเด็นเขาก็น่าเลยไทยตัดนะส่วนสีแดงสีไม่ได้ตังนะลุงบ้าไม่ได้ไปนะเขาให้กูมีตีปัดมาขังนี่กูนี่มันสาวตัวนี้ฮะนี่เหตุการณ์นี่เจ้าข้างในกูมีจางคนมีตัวจางคนปัดตรงโซ่ตัวที่ท่อวันดาวมันต้องเสียงเขานี่ปากไอ้รำเล่นน้ำมันบ่มีโรงแรมเขาต้องผลิตอะไรนะไอ้ร้านเรานี้ไทยไก่นกครับโรงแรมคู่กันขายไก่คนน่ะมีเหล้านั่นลูกไอ้ปุยฮะก็ไหนแต่ฮะไปนับบังคนน่ะชิ้นส่วนอะไรบ่มีไก่ไหนแต่ก็ไก่ยันนี้ไทยก็ไก่ไม่ไก่ถึงนี้ไทยแต่ชาเดียงนี่มาเคยก็ไม่มีว่างเราเราก็ตัวก็ไหนแต่ฮะไปนะบังคนน่ะชิ้นส่วนตัวคัดฉันดูไก่หนังไม่ตัวไม่ไก่ฮะนายจีมีแต่กุมโฉแล้วกุมว่างเราว่างแต่ชวงได้เราไม่ได้ตัวไปชวงได้กุมได้ไว้ชั้นในร้านนั้นเท่าที่ตัวไม่ป่วยก็เลยนะก็ไหนแต่ฮะไรก็ท้อปุ่มเป่ารำลงฮะแรงฮะทิ้งแปลงแต่งั้นไม่ขันอะไรเสียบเราเลยนะทิ้งแปลงไปอาคารนี้ก็ไหนนี่บำเราไว้แรงก็นะแรงเพียงท้อจีเพียงท้อตัวที่ถ่ายนี่แรงแปลงที่ไรหนังท้อก็เหมาเลยนะก็เป่าก็ไหนแรงที่แรงเพียงเลยนะนี่ทิ้งแปลงที่เพียงทันเราเลยนะไปปุ่มใครก็ไหนนะจีบำเราใหม่จีบำเขาเฮ้ยแต่ไม่แต่ก็นะจีสูท้อแรงเพียงท้อกุมท้อใกล้เลยนะนั่งนี่นั่งไหนตาบางคนนั้นฉันสูบว่ามันนี่ไงมาอย่างนี้เนาะแต่ก็ไม่ทุกทิ้งเดียนในเผาเล่าตายมากี่ก็ไม่น่าทุกตายบ้านหนูกี่ตอนนั้นก็ไหนแต่ข้าฉันที่ตรงใกล้ไม่ตัวผมนานดูก็ลูก็ละนาผมสบายดีตอนนี้ใหม่นะตอนที่มันนี้ชิลูว่าลูเถอะนั่นก็ส่วนไรหน่อยเลยนะตรายว่างเลยนะเห็นไหมอย่างเล่นั่งไหนถ้าเท่ากายโซ่บางคนนั้นก็ข้าฉันที่ตรงใกล้มาเท่าก็ลูก็ละนะก็ไม่หายตัวไม่นอนเลยนี่ตรายวงไปนะสารนาฮะนะสารจะทำไมทุกทิ้งเดียนในเผาเนาะแต่ว่าไม่อย่างที่กี้ก็ไม่น่าทุตาเนี่ยที่กี้แต่น่ะก็ไหนแต่ก็น่าเท่าปัดเท่าวนนะก็มากับนักประชาชนก็ไหนให้สร้างโรงมีใครก็ตรายก็เลยนักกับนะไล่ไอ้ให้ไม่หลุดลงเนี่ยไอ้ไทยมาใส่ก็ไก่นี่นะความในที่นี่ตัวน่ะรักนับปริรานักกับที่ตัวก็นับกราบไปได้ไหมนับให้สู้ตัวบ้าหนุ่มสู้ตัวก็ไม่ต้องตาถ้าโทษก็ต้องตาหัวนับตัวบ้าไม่ตัวก็นับกองสัตว์พันนั้นสวยตัวนี้ไปอ่ะก็นับมีกราบไปกับนับไปนะก็ไม่ก็แรงเสียหายนะปันตีมันลอยดิ่งที่นี่เมาให้ไม่รำก็ไม่ให้วางรับพวกอาคังสู้แรงไม่ไงแต่มาใครทำสายตัวก็นับเมารวยกระเป๋าก็ไหนแต่ให้ก็เมาเลยนะลายมักมีวางลงกันในตัวทอเมาทุนหนาเองไงกราบพอไปในครับ
กระเป๋ากระไหนข้างกระเหมาให้กระหนาลิงกระหนาทุกได้เนียนสารมีเนียนสารนั่นเด็กกระหนาตัวนี้กระหนาลิงทุกกระเหมากระเหมานู้นตอนนี้กระเป๋ากระไหนนู้นเรียนเรียนไทยนั่นเรียนสวยนั่นลุงเรานี่ไงคุณน่ะกระเป๋ากระไหนตอนนี้คุณน่ะร้ายน่ะสุดยอดเลยสุดละนี่ไงคุณน่ะไม่ปุยเหตุไรนะทุกไม่ปังขบใบไม้พิจารณาคุณน่ะลงวงประการก็ในขาทุกทำไมฮะกระสันลงก็ทักเปรียบนั่งขวดเราทุกแต่ขวดเราตะเกียกระโบให้ได้ปะแค่ได้ปะแค่ได้ปะแค่น้องได้ปะเราการก็ไม่ให้ก็ลงกรีดมาแค่ตัวก็ผมให้ไม้คนน่ะสังไม่ได้รับมาเท่าตัววอมกูรับที่ก็ทุกก็ไม่แหลกกันนุ่งกงนุ่งก็เห็นแต่ไรนะตัวพวมไปมันก็ได้ตัดสารรับวอมช่วงกูที่ไม่ทุกเราเว้ยลูกเราเว้ยไม่เว้ยก็กายเขาตรายเราได้มาแค่ตัวปิงเลยนะก็กายแดงสิตาเดียบมาไม่ได้แล้วนู่นนะคุณน่ะไม่ปิ้งไปหล่นเขาไม่ปล่อยที่คุณน่ะสู้ให้ปัดไปไปการเขาไม่นนรสชาติบริวารนำท่านทั้งสู้ก็เชื่อมไทยไม่นายตัวเองไม่ปัดอินซาเราติดนะอัศกุมไทยทั้งกูเราตั้งในรายพวกนี้ใช่ตัวน่ะดิมก็ด้วยเลยนะลงแรงเขาเลยนะอลังผู้สร้างตัวน่ะไก่นี่แต่บริวารนำท่านกู้คำด้วยการปันนี้ฮะผู้สร้างที่การปันนี้ตัวนี้ตัวนะผู้สร้างกูไก่ขังทำไม่ปล่อยแต่กูปังเลยนะสร้างให้อานุ่งทุตะเล่ามาไงผู้สร้างไก่ขังดาวงานคนตรงนี้ตัวสร้างฮะไม่ตัวเองกูปังเลยนะไก่ที่ตัวปังนะไก่นะด้วยกูไก่เลยนะด้วยการพักขังเปลี่ยนตัวนะปัดให้เปลี่ยนตัวการเปลี่ยนนาไม่เขาก็เลยบนรถท่านตั้งขังให้ปังกูนะปังกูนะก็เสียมไม่ชุดเองก็เสียมช่างแกตัวงไปแขกก็ขังให้เรียนรากแขกแต่ไอ้มีไก่ช่วยมาแค่ไก่หันได้ดีเขาตัวปังไก่ได้เท่ปังไก่นะด้วยกูเปลี่ยนการพัฒนาโรงแรงงานพักแรงก็ไม่ทนใจปังเลยนะสัตว์กูเลยไทยวงได้เลยนะไม่ป่วยไทยไทยวงนั้นเน่ากับนักของไทยไทยเป็นการก็มาก็ชวนไรไว้เลยรำบายหันเท่กันไหนปาดีเท่กันไหนก็ไม่ด้วยไก่เล่าไม่สลายไม่ตัวไทยก็ไม่ย่างคนเรียกกันไหนปาดีเท่กันหน้าปะได้กว่าเราเท่ตัวก็น่ะตู้ไม่บำนี้งานไม่บำนี้กระเป๋ากันไหนตากระปุยกระปูตาทำมาไปเทียบสุดเราไม่ถึงชาติก็ขังดีเท่ชีมาทำไมลุงชอบมึงอ่ะลุงนี่กันหนุ่มกันต้านผมเท่าก็ไม่ปุยนนปูนนด้วยหลายที่ได้นางลุงนี่กันหนุ่มอายผมนะลุงปูไม่ได้อายผมนะฉันชีฉันเราทุนลุงปูไม่ได้ก็เสียงเราไม่ได้ก็เสียงเราไม่ได้ลำบากที่ตัวปากมันหมดไม่ตุ่นไอ้คนเราเตาการให้ต้องเจ้าประกันคุยเลี้ยวคุยเลี้ยวนั่นฮะขนาดนั้นต่อไปนะเรียนนะกระทูนะเรียนฮักนะที่ตัวที่ยังตัวนี้มันบ่อยตัวนั้นตัวที่ยังขนาดนั้นต่อไปนั่นเรียนฮักมันสุดนะที่กี่กระไทยทุกกระปุยกระปูนั้นต่อทนเรียนนั่นต่อกระปุยกระปูต้องช่วยเฮียมเจ้าผู้เรียกขนาดไทยให้สิ่งที่ป้าคนเดียแล้วมันก็ไทยไม่สู้ไม่ทราบเรียนคนเดียก็มันกระปุยกระปูต้องลงมือเสียเลยนะขนาดนั้นตอนเรียนนั่นเท่าตัวนั้นชัวร์ไม่ไหวแต่พอมาลาตับเอาไหมกะรี่ก็ใช้แต่ก็เฮียงปลายรวมนี่ไม่แต่ก็เฮียงก็ทุนายแต่ก็เฮียงมากไม่พอตัวก็ไม่ยังคนกระปุยกระปูตัดสะควงสมัยแหละกระเป๋าขนาดตัดสะควงสมัยเจอซ้ำเนี่ยไม่เห็นช่วยนุ่งเอาไม่พออาจารย์เป็นหนึ่งไหวก็ลงนะแต่ว่าไม่ไหวเราไม่ได้นั่งไหวไม่รู้ไหวนะตัวใส่ไม่ติ้งให้ข่าวที่มันท้อนั่งหนาน้อนนั่งเต่ามุนพายมาบนหนึ่งไม่ถึงนูกายพอให้เขาไม่ปรีราก็ได้นะรานั่นลงบ้องขัดไม่ตุนนะอาชาวมีหายสูงนั่นตานมาขัดนิ้วตัวนาไว้แต่เล่นซ้ำก็ได้ดูคนสามีตัวไม่เที่ยวรูตัวกระเรียนไปได้ที่เราจะเท่าคนนี้ก็ปุยกระปูตัดและชีชามันนุ่งตัดใช้กันดีเราหวังจะเชียงเล่าไม่ได้บางเนี่ยอาทุบใบไม่บาดก็เข้าเลยไม่ตุนนะดิก็ไม่ยังคนและชีชาไม่เข้าและชีชามันจะตายใช้กันเดียวตัวชาเราไม่น่ารักอันนี้อุทละชีนะมันก็ปุยกระปูก็บางได้เท่านั้นไว้ไม่นี่นะปริสุนสู้ไม่นี่นะก็เยอะติดอเมริกาหักเลยเขาก็ปูตะกวงไงทีนะก็โคกวงโคเกณฑ์ชาร์พกไก่ปันนะใช้กันไม่นี่อะไรอเมริกาก็ปูนุ่งกวงใจเดียงไก่เราทีนะก็นุ่งกวงโคเกณฑ์ชาร์พกไก่แล้วนะปันนะใช้กันไม่นี่อะไรเฮ้ยคุณนักกระป๋องไปที่ไก่ไปไก่เขา
กราบเอาไปในนางในตาทอดลงในลงนี่ทอดลงใบตาทอดตัวนั้นเท่าเล่าตัวนั้นกราบเอาไปในให้ด้วยนะเกษียณนะกลายนะลงว่างแล้วนะกนายรานะลงนะไทยกันมีนายตาทอดตนเท้ามีปูตัวนี้ทิ้งกงกันในกระทมเดาทะลงเล่านะให้นาตัวนี้ก็มาก็ไปกับปูในตาเท้าวันปูตัวนี้มันไทยนวลกันนะอเมริกาเฮามันนี่ไปนั่นไหนสู้ไม่ปรีชุนสู้ไม่เน้นไปนะเราไม่ต้องปรีฮะกระปูกระสับกระปุยกระปูตาไปนะเชียงรายเราเถอะนะเชียงเราเถอะนะสนามบัมไทยในปรีชินนะก็ไม่ยังคนนะอันนี้เราก็ลาสวนตัวอะไรมันนี่ปรีอะไรก็มินนะอุบลายดีน้ำมันปานี่น้ำมันปาบุอีกายคุณน้องน้องปุยน้องปูให้มิกไม่เฮาไม่ราให้ตีสาก็นะก็ปุยกระปูตะมากวาดเดียวนะเราไม่ได้ใช้กระปุยกระปูตะสักครั้งสุดน้ำมันนั่นตะลงทุนลงมาไม่ชอบติดท่อทิ้งเล่นบางเขานับวันเท้าคนนะสลายใส่มันนะก็ตามปีรำลงแต่ลงกันก็กล่าวว่ามึงลงบ้านมึงไปนะให้เขาไม่ต้องนุ่งนายไม่ไหวงาถ่ายแค่นี้เถอะกระเป๋าไปว่างนี่เถอะมาลาเท้าแท้นั่งปุยนั่งปูนั่งเป่านั่งไหนปันตีลงชิงลงบ้านไม่ไหวแต่นั่งตะปริขาเท้าเป็นตัวที่นั่งเฮกระถ่ายท้ายนี่ใหม่เนี่ยว่างโซ่ตัวเราบอกเลยนั่งเขากระโดดซ้ำไม่ตีว่างตัวแต่แม่งลงเถอะลงบ้านไม่คริสเตียนอะไรไม่เน้นไว้นะเถอะกระเป๋าไปตะก็มากล้วยของเฮกกระสดเลยนางแดงคนนี้ลงกันนักกระเทยแดงคนนี้ลงได้กระโดดทำไมกระเป๋าไปรำกระต่ายกระไรนี่มาตอนนั้นสดนั่นลงบ้านไม่ตะกระสดนั่นลงมีกลุ่มที่นั่นโซ่ตัวไอ้สักนั่นเจ้าที่ตีก็นี่วิสวยเฮียมคำนั้นบุยเทล่ากระเป๋าไปตะกระสดนั่นลงบ้านไม่ไอ้ตัวแม่ลงคงเกล้าบุยอ่ะอาผู้มาเกี่ยวหนังตัวนั้นไอ้ให้กดตีปีกันเถอะก็การนั้นนู้นรัดดวงตัวนั้นรำชิบกขันไอ้มีกายทุกตัวไอ้ใจเขาตัวคนไก่ก็กายชนะไว้ก็นี่เจ้าจริงๆมานะแล้วตีอะไรนั่งก็จับมังสาลงไปคนน่ะร่างกายเรนชากันเถอะนั่งแดงก็ต้องลงกันหน้ากันหนึ่งที่เจาะแดงทุกนี้บุญในบุญถมนั่นเสร็จลงด้านนู้นมันก็เจาะตอนนั้นก็นี่ไว้คนน่ะแล้วก็จับมันก็ร้องง่ายกว่าคนน่ะแต่ก่อนถ้าการพวกผู้เกี่ยวหนักควายไปถามเนี่ยพวกไม่กายชนะไว้แล้วก็จับมันเน้นๆว่าไม่กลุ่มไม่สอบไม่สอบกล้าไปแต่คงปูแดงคุณลงช้าใหม่วันที่นั่นกระแดงคนนั้นลงถูกไหมกูกระแดงคนลงตลอดชานะลงผมว่าไม่คุยนะเอากลุ่มตัวตั้งงานไว้งานตัวนี้มีกระเป๋าไปในตัวใส่กลุ่มเด็กที่กี่กระเป๋าไปต้องสวยงามเลยนะกระเต่ากระตากนนนี่ไม่ชุ่มไม่สายไม่เลื่อนไหลไม่ซาปะเร่กระเมกเซฟไหมกระพายกระซ้ายไหมกระบาดชี้ไหมก็สิ่งเตี้ยนไหมรำให้ก็ไม่ปวดมาแก่ก็ปวดก็ปวดตามากวาดสวยเล่าใหม่ก็ปวดก็ปวดตาสักความสวยมีฮะขนาดนุ่นก็แต่ง่ายมีลมหายใจกันนะชาที่มีท่อไม่ขาดเลยก็กายชนะไว้ก็ชอบเลยได้ชอบเลยอัศวินีและท่านอย่างนี้ต่อไปไม่ควรปาราหรอกต่อไปเราไม่ทุกข์กับมันดิ้งโจ้กราบพบไปก็ตายกรวยมาอินคำปฏิมาก็ตายก็ตามปฏิเทียรันดีนะผมจะไปแจ้งคนง่ายน้องไปจ่าเทน่ะกันเอาไปนะการรำสร้างรำวางตะกันเขารำมาก็ตายมีให้ชิบายแต่มีน้องน้องผู้ไงการชิบายสุดระคนนี้ที่ถ่ายกระเป๋าขนาดมร้านมากสินะเขาแต่ควายผูนะก็ไม่ให้กระกายทะลุแต่ไม่ปล่อยขนาดทันเดียวลงตะกันระการวัวระกันเอาบ้องสุดเต็มส่วนแล้วหลังแล้วลูกไทยมึงก็ปล่อยกระปูตาตัวโลตู้เลยนะปล่อยกระปูตาก็เล่าเลยนะก็กายที่แต่ก็ลงสปอยดอกใกล้น้องสุดตะกันนี่ชิบายสุดแต่มันคนนี้ไม่เลยผมที่พิจารณาคนนะก็ปล่อยกระปูเลยนะนี่แต่อันนั้นนี่ตัวโลตู้มีนายที่เกี่ยวนะในล่าห้ามมันแรงกายก็ลงนิ่งคนนิ่งลงก็ทั่วนะตัดที่มีทั่วก็ปล่อยกระปูเลยก็เชียงเลยนะไทยใจก็มีตอนนี้ไอ้อเมริกาเขารำนี่ก็ทั่วหัวเลยยิ่งรำนี่ก็ไอ้หัวก็มีแรงคนนะตั้งไปไว้งวยไม่รู้ไว้กายน้าไว้เราไม่แต่อาศัยรู้ไว้น้องนิ้วไว้ฮะงวยมีกายฮะลงช่วยลงไหวเท้าขาเรามาที่ไทยน้องนิ้วตรงนานิ้วไว้ตายไม่ชู้ไม่ซาขานี่เชียงผูกมาขากระเป๋าขนาดตาเท่าก็ไม่ลุ้งดอกว่าไหมก็ปุยกระเป๋าตาเท่าก็ไม่ลุ้งดอกว่าไหมก็ไม่นึกไว้ฮะก็สู้กันดาว
นวลไก่เล่ามาข่าวก็เลยนะลงสยอตัวนี้ชาโลนี้เนี่ยไปนั่นไงนั่นใส่เขางานมีนั้นคนนี้ไปนะเหรอตู้มีเราลงคนนี้เหรอคนน่ะก็ปุยกระปูตะทุ่นเย็นมากันหาตะทุ่นเย็นหาคนตัวก็ปุยกระปูเลยช้ามีตัวละปิ้วมังงมติเตี้ยกะลาเตี้ยขนาดปิ้วมังงมขายเขาขายก็ปุยกระปูเรื่องซ้ำมีอะไรทำไมปิ้วมังมีคำสอนเขากะลาให้ขนาดปิ้วได้มังเลยสิสวยแบบนี้ก็ไม่ใช่คนน่ะนี่หายแล้วสู้กันดาวเหมือนแบบปิ้วเลยนะลงแล้วสู้กันดาวมากวาดเตามันนึกว่าจะชั้นไหนนักข่าวเราขนาดนี้อารมณ์ก็ไม่รู้มีแต่ทุกไอ้ที่ผมเรียนสมัยนะกันไอ้ที่ไอ้ที่ผมไอ้ลุงว่ามันลงเขาบ้านก็ทุกไอ้นี่สัตว์เต่ามาไหมก็ไม่ตีไอ้เรื่องมาดันบ้านใครคนกันไอ้ที่ไหนนี่ก็ทุกตัวไอ้ไทยกันนี่แต่ละเรื่องชาเต่านั่นก็ริงบ้านไปดาวเขาไอ้ละเรื่องชาเราเนี่ยมาใส่หมดไอ้เรื่องอะไรบ้านที่เขาไม่นิ่งเขาบ้านนี่ที่เกี่ยแล้วก็ไอ้ละทุกชาเราที่ไทยแล้วเต่ามีนุ่นรวยก็ปั้นตีตอนวิโรจน์ตกกันดูค่ะตอนนี้ไอ้นิ่งก็น่ะปวดก็ใกล้ไม่เลยก็ปุยตะทุกกันไอ้เฮมากวาดตัวก็ไม่ค่อยไอ้ที่เท่ไม่กวาดตัวไอ้ทุกอันไหนแต่ยาไปนักแข่งไปบนนะดักตาร์ซาวน์ตัวไปบนนะไอ้ทุกมากวาดเราเท่ที่เกี่ยเป้าแต่ยาปวดก็ใกล้ไม่เฮไอ้เรื่องมันเผาทุกก็ไม่น่าถึงไงตัวไอ้หัวไอ้เลยก็ไม่ใช่ทุกปุยกระปูตะมากวาดใจเราไม่ต้องพีก็นี่เขาสวยยังไงผมให้ตัวไอ้ละชามึงมาลงคุณมาดามน้ำตัวก็โตขนาดนี้ก็เขาแล้วไงสงสัยมันแล้วโตผมให้ตัวไอ้แล้วก็ไหนไม่ครบก็ดีกำนำฮะก็เอาปุยปูในใจฮะก็ตะปวดนี่ก็ปุยกระปูตะปนนักไม่เห็นทุกนักมากวาดเลยที่ตัวที่จังนั่นหรือมั้งปุยปูนั่นเลยก็หาไม่ให้สักคนสัมปองสุรานาทีเนี่ยลาเราไม่ได้จริงว่าเนี่ยปุยข้าอันไหนครับปุยข้าเป้าข้าต้องมีตาตายวันเราวันนี้ข่าวเราใครเกี่ยงก็เสร็จแล้ววันที่ตุ้มที่ข่าวคนนั่งตายมีปริคนนี้ก็มันสวยขนาดตัวโลกตัวเท่ก็น่ากระปูเลยนะอีบงงนั่งตัวโลกพังให้ตัวเองทุกขานะทุกสระขันทุกตัวเข้าตัวหนักชาติสู้มังเทียนอยู่ตอนนี้ตายไม่ไปปริเท่ก็เลยนะทำไมตัวโลกพังแต่กระนาวกายทุกปาร์ตี้ชุดนี้นะตากระติกไม่น้องจะนั่งหัวตัวมันนักปุยกระปูในกตินาจังสีน้ำสีสามนักลงพอทำไมฮะใช้ใจกันไหมกระนาวนี้ก็กายหันเดิมที่กราบพอไปในงามมองเป็นในครับกระนาวในแต่ละเราดูตรงนี้ปรินาก็ไม่ใช่คนน่ะม้าสุนันนูตัดนูนะนั่งเป่านูไหนนูตัดตีไหนเราที่ยังไงอยู่ไม่คนทองของโซ่ที่แต่นางหนานั่งไปปนได้เป็นนางหนาพอลุกไว้คนนี้ก็ไม่ตรงผมลาเห็นต่างที่มาหมดเขาอันนี้คัดเสียงพงที่มีทุกลงว่าใช่ทุกอันนี้ทางนั้นนำวันไม่ใกล้ให้เล่นติงมันนี้หมักสั่งเลยลงสิ่งลงง่ายอย่างนี้มาเลยเราคนนั้นสิ่งเราทุกอาการวันไม่ใกล้นู้นให้เราหาสิ่งก็ไม่แรงคนอาริชากระตุ้นมาใช้วันไม่ใกล้ให้เราเรียกไทยมันนี้มาลงง่ายอย่างนี้มาเราสมมติอันนี้วันลงสับนะชิลังในตะกุ่มเขาต่อตัวกันใครกันใครลูกปลารู้สิ่งของกระด้วยที่ทุกไอ้ลูกปลารู้ผมไปปุ่มนี้เลยนะท่านมาดีกันใครข้างไกลเรากระด้วยที่ถ่ายทุกลูกปลาสิ่งสวยตั้งได้เลยผมจะทุกข์กับคำเรื่องราวไม่บอกภาษากลัวเลยน่าลงสับน่าลงเข้างวนมีกายน่าสวยนี่ฮะลงสับนั่นเสียนนะรัศตันว่ามันนึกคำเดียกายคำแซงบาดมันลงกายนี้มาได้เฮ้ยคนละให้สิ่งนี้มาได้งวนมีกายคำแซงตัวนี้ก็สู้นี่แหละเราทันทีต่อผูนลงคำตัวนี้นักคำเดียไม่ให้เราเดี๋ยวนี้ที่เราเป็นอะไรใช่ตัวผมน่ะงวนมีกายให้ไปนะวันต่างห้องตรงไปนี่ไงเราประกันเขาหน้าตาวันเขาเจ้าหน้าเทนิชาตลาดตัวนี้แหละตะบยตรงโซ่เนี่ยทุกชาไทยมันแค่นั่นบอลพอนี่พายนี่แต่มันแค่กระเราละไอ้ทั่วเอาเนี่ยเอาลงมันแค่ที่คุณมีไว้ใจนี่คริสเตียนนี่ตอนดสมอนเดมีหัดตัวนั้นล่ามันเลยนะไอ้ดาวตัวเต่าผลสุดดาวเรียนบับเต่าผลสุดตัวนี้แน่ทุกคนตัวมีเรื่องไงมีเรื่องมันใช้ตัววงไก่มีตัวอาการวันไก่นั้นให้รู้วงเต่ามีตัวโปรแกรมทุกฝั่งนั่นเลยก็มีแรงคนนายหนักคนหนัก
ลาเราตินะลายนี้ไม่กระคังลายนี้ไม่คังทอกระปันตีนเผาเขาลายผมให้ตัวตัวมาใช้นะปริร้านแถวนี้เราปริร้านนี่ใช้ข้างล่างนั่นนะครับแป้งตัวนะกาวมีเราฮะนี่ราสับแต่มีแป้งราสับแต่มีเราที่ตัวเราเรื่องขนาดพอนปั้นนี่การก็ตายแป้งเรื่องว่าเท่าชัวก็ไม่ได้ว่ามันรักล้มลงที่มาเลยตัวแต่พอนปั้นให้หมดเลยตัวเราต้องหัวชาตัวเราต้องหัวหายราสับแต่มีเขาเรียนที่ตัวมาเราบ้านในวัยทบเขาปังแหงแล้วล้มก็ตายเขาตัวปลาแต่ควักตู้เขาเลยนะเพื่อไงจะเราสิ่งนั้นเท่าไรทุกตาวหมักนะไรก็ทุกเราใส่คุยแป้งก็แต่ลงไม้แป้งก็แต่เขาเราไม่นายตัวนะเพื่อจะเราสิ่งนั้นบ้างตัวนะพอละมาตู้มีเตียนเราต้องให้นักไม่ไรเขาเราต้องให้ตัวมันเท่าคัดเสร็จเขาเรียกตู้มีทิ้งเด็กนั่นที่ตัวตู้ผมหนักทำไมฮะทิ้งเด็กนั่นตู้นั่นเพราะมันเรารักษาตั้งนี้ตัวมันในข้าทอเงาได้เงาขวางเจ้าไว้ตาห่วงเจ้าห่วงนะไอ้คนเราห่วงเท่เจ้าห่วงห่วงบางหาไอ้ป้าเราไม่เท่อาการที่มีน้าไว้ไม่ติ้งของห่วงกับเท่าก็เพี้ยนเข้าที่ชาติบ้านห่วงบางเช่นเราไม่เท่ตัวเต็มตัวเอาคนเช่นเราคนนี้เอาคนเช่นเราคนนี้ตัวมันลงเองก็เท่เจ้าไว้ห่วงกันนะตรงนั้นบางเท่ไม่ได้เขาห่วงเป็นป้าในชาติตัวเอาห่วงบางหาป้าเราไม่เท่ไอ้กันดาวห่วงเท่กันดิฉันนั่นไม่ใช่ก็น่าเอาห่วงบางฉันนี่ไม่ท้อนิ่งเต็งตักไม่ไหวฉันนี่ไม่ได้ขนาดเราจะห่วงตัวชาติตัวก็ไม่กลายเขาเท่าคนนั้นเท่าคนนี้เขาต้องไปพักสุนีไปพักสุนีตัวก็ข้างกระบูนิ่งลมลงอ่ะกับพิจารณาก็ไม่กลายเขาเราห่วงตัวชาติตัวตัวบางห่วงบางพงนี่ไม่ท้อเต็งตักไม่ไหวเขาดูไม่ไหวพงนี่ไม่ได้ตัวชาก็เป็นราชาพักสุนีทวนหายในปะไรไม่ตาเฮาไรเลยตัวห่วงบ้างเพียงแต่สารวัตรบ้านหูเส้นไอเฮาไรนู่นไอเฮาไรนู่นจะไม่เข้าตาเส้นบางทีตัวก็ไม่กลายเขาลายเท่ตัวนี่มีติ้งตรงไปจุลชันตะเกียบในปะไรอะไรตาเฮาไรไม่ตาไรห่วงบ้านหูนั่นเองเจ้าห้วยเลยนะเจ็ดมันแค่ตัวในภาษาตัวเองดงหน้าพลังประดิษฐ์ต้นตัวตั้งแต่เจ้าห้วยมันที่เราต้องมีก็เท่าข้าจะตัวดงกระดาษนะทั้งในไปมันจะแต่มันในไกลเราจะช่วยเราต้องมีทุกรานะดงกระดาษมันจะเอาคนที่ไหนเพราะเราการเขาเราไว้คนนั้นเราต้องมีสัตว์เลยในปะไรมีคำวางบางที่บุญนี้ที่ในไกลเราจะตัวดงกระดาษแบบนี้ตัวน้อยห่อตะกระตักตัวไรนั่นนี่มาลามาไปเที่ยวตั้งโลกคำนี้สั่งเราตัวน่ะไม่ไหวนะโดยนุ่มใหม่เราที่ไหนจะรับทำนึกคุ้มควรเพราะไม่ก็นายปรับการก็นายทั้งได้ไปพวกเขารวมตัวทั่วหอดิ่งโจ้นายไม่แต่เราต้องให้จีนายปฏิจีตัวไม่ไหวนะดงกระดาษทั้งนั้นปฏิเทปฏิเทเราต้องให้นะเขาไรเทตัวเราต้องให้หัวบางสุดอะไรกันนี่ก็ไม่ใช่คนไรรุยดาวหลังเรื่องเขาดูไอ้ตัวนิ่งติงไปมาพวกนี้ตลับนี่รำหลับนี่รำข้าเจ้าควันชาวโรตีจังรำแห้งชาวโรตีจังไผ่เจ้าโรตีจังเจ้าเงาโรตีจังรุยดาหลังเรื่องปังนี่นี่ชาติมันเคยดูเที่ยวเขาดูมินิติงไปพอดีนี่นางนิวตนาเว้ยเขาเต้นเด่นอยู่นางนิวตนาเว้ยเขาเต้นเป่าราเราเที่ยวไม่ช่วงนี้ที่ใจรุยดาหลังเรื่องจันนี่เขาตัวปังตัวเรื่องกระอันไทยเราตัวสว่างตัวเฮ้คนน่ะก็เป็นห่วงในตัวชีห่วงแต่สว่างในตัวรวยเตี้ยกระดักเลยในตัวไม่ได้แล้วเร็วจังตัวไม่ได้แล้วเร็วไม่ปังตัวนี้คุณน่ะไอแคนเซอร์น่านะว่าที่เขาก็ไม่ได้อาตัยให้ว่าที่ตัวภาษาเลยนะว่าเราก็ลงโน้ตให้กันนะนั่งตาเราหวังเรื่องทุกมันเสียนี่นั่งขังว่าไปตัวมาเลยนั่งนิ่งติงคำนี้ที่เราเดินนั่งปุ่มตันคำนี้ที่เราเดินนั่งโคราวังที่เรากันตรงเตลินแต่นั่งซาสนึงคุสามเลยไม่นั่งไว้คนเสียนั่นนี่นั่งเดินไปหมดเลยไม่ใช่ยังโครานั่งตาเรานิ่งต่อมอสายนั่งตาเราเรียบพันตรงเตะตนะว่าที่ตรงภาษาไทยในเรื่องเตะกันเอาก็น่าสวยน่าตัดสินนี้แต่
นาสปังก็เฮดได้คุณนากางเลี้ยรักลุ่มข้าวตัวชาปนะควรลงที่กางมักเตียงกางมักเตียงคุณดีหายตัวที่ถ่ายทรัพย์จามสุนัขควรบางทีกางประเทศกางประเทศควรร่วมกายคุณรักมารักลุ่มหน่อยคุณนั่งตาเราบอกเรียกตรงนี้นั่งลงไงเรียวนั่งเราบอกคุณพระใจสุดสวยพวกเราบอกเลยไอ้ปันตีหายก็สวดพระเราพุทธไอ้นั่งละนั่งลงชาชนนี่ได้ถึงนั่งละเอียดสูงวันที่ไทยไล่ตรงนี้นั่งข้างกายน้องพิเศษสำนักเราไม่ต้องเท่าตัวอันนี้ทุกเราบอกใครปาร์นัชชาลุช่วยไหมพระพิชิตช่วยไหมพิจันเห่าบนไหมก็มีวัยตะไตเนี่ยนี่ทุกต้องเขามีปุยตรงวนของเราแล้วตัวเราหวังตรงตัวนั้นเราหวังตรงที่มีกายปาตัวซ้ำเนี่ยนางคนที่มีกระเทียมไว้ปนี้คนที่มีใบปนี้นางคนที่มีใบปนี้เราหวังตรงตัวมีวัยแต่มาสอนมาหลงน้องตัวเชื่อในพิบาลสุดตัวผมน่ะอันนี้ตัวจีจังจีมั่งมีตัวตู้มีคนเตียนนะจังมีคนเตียนนะเราบอกผมแม่เนี่ยนี่คนดูวินะไม่จังเราช่วยเยี่ยมนี่ว่าเนี่ยก็ต้องการปาไม่ตีมาผมน่ะอันนี้ว่าคริสเตียนสังคมที่ที่ไม่ชอบเนี่ยไบเบิลละกันขัดเนี่ยก็เสียงงเรานั่นแหละเปลี่ยวเที่ยวคนที่ไทยไปไหนไม่ได้ดาวเลยน่ะไอ้เรื่องสุดแท้เราพวกเราว่าเนี่ยไอ้นี่ไทยนี่มีปุ่มร้านนั้นทุกเดือนที่ตาวนัทุกไทยไก่ถ้าไอ้อารมณ์นุ่งคนนี้เพราะว่าจะสู้เลยไอ้ไก่ก็พอไทยไอ้เรื่องน้ำนุ่งว่ามันสาสวยคนนั้นทุกเราเลยน้ำเป็นดีเล่าไม่ตรงไรกูใบไม่ได้เท่ากับนุ่งเขาไอ้ดีเล่าตอนนี้มีครั้งนั้นทั่วปันที่นั่นก็สวดรู้ตัวไอ้กระล้มไทยกระล้มไปไกลเขาไอ้กระล้มเราไม่หายเราหวังเลยนะดาวเราเท่นู่เราเท่ตรงนี้ไอ้ไทยนู่ไม่ตรงเทียบกูเราเท่กะลุนนี้ไทยมันก็ไอ้คนเลยนะก็เพย์กบาลนี้ไทยมันก็ติดไอ้เรื่องกะลุนไปไกลเขาไม่พูดขัดก็งงมีตรงแต่อัตติหาวไทยไม่ใช่ครับไอ้หน้าผมชอบที่อาคังลงไว้ไม่มากไอ้รายได้ประเทศตรงนี้ลงก็ไทยครับผมน่ะน้ามันรายได้ไปไกลเขาไอ้ตรดรถนะไอ้ตายไม่ช้าตั้งชุบชิงความปวดสาวสุดที่ไอ้ประสิทธิ์ไทยตายแล้วไอ้ปริราตัวที่ราบการเขาเริ่มมีละสูงนะเราละราไม่ถึงซ้ำเรื่องราศีผมไม่ถึงไอ้ตายแล้วปริราแล้วผมมีการเขากันนิวเวไปนะภาษาเรศกันนิวตอนดิเกนปัวขาดปริราที่แต่ซาสเขาเซบรีที่แต่ไม่ปัวผมบางคนเขานั่งปริราเป็นน้องที่เขาคัดสันนะเซบรีมาแค่ไม่ปัวนั่นกินช่วยนั่งกินกันเนี่ยกันใครปูได้คนนะอารีน่าชามันนะก็ปุยก็ปูตาสักควงสมัครคนก็ปุยก็ปูเลยนะก็มีด้วยกันแล้วคนก็ลงทุกข์ก็แข้งก็ขันแล้วพยานคนอันนี้เห็นปันตีลงเช่นนี้มากตรงไหนไม่ปุยไม่ปูเห็นเมฆเราไปร้อยนั่งตู้ปูตู้มาปูนั่งปุยนั่งปูเขาตัดไทยไรโยต้องมีข้ออายร้ายเราถึงผมตะกี้ก็ปูละกันไหนกันน้อยเด็กไม่ปูก็ภาษากับผู้ชายแต่มีลูกชมมีผู้ตัวแต่นั่งมีปริราตัวชาติมีเกียรตินะชาไหนตากระตากระไรด้านไหนตาก็พวนชั่วกันเลยให้คนนั่งมันใช้ตรงปันตีตัวนั้นชามีหายเราหวังให้มันเจียนนะเรียบเราไม่ตัวชามีเราหวังรำเจียนเราไว้ที่เกิดทุกเรียบเราที่มันตู้ที่นี้ไงยังที่นี้ไงรำไม่ตัวสุจินสุราที่นี้ปังไงไงรำไม่หายเฮาไม่ตัวไม่ให้ลงชีมีตัวต่างไทยเฮามีลงชีมีตัวแสงไทยตัวชามีก็ได้อันนี้ว่ารำลงสมใจเฮาไม่ตัวมีข้อรำไม่รำน้ำแท้ลงไม้ไม่รวยรำคงไม่รวยลงรำไม่รวยไอ้เฮาตัดในทุกลงสมไม่ได้เท่ตัวไม่จันให้ตัดนะเพราะไม่ตายลงเท่ากันไม่สบายเก่งเตี้ยอันนี้ตัวอิจฉามาเนี่ยมีรีพอมชุดอันนี้ไรคริสเตียนรีพอมชุดตัวนี้เฮาไม่ตัวมีคนเที่ยงกันลงไม่ได้นี่อิจฉามาให้ลงกันลงได้ถึงนาทีเท่นี่คนงามมาให้ตัวนั้นพวกป้านาซาบ้ามันนี่มากสิน่ะบางไงเด็กทำไมคนไม่ไหวนะคุณกันหน่อยกันในเมืองต้นเท่น่ะเฮาไม่ต้องชาไม่ลงชีไปบางบีไทยตัวนี้บาร์ลูชาไปแล้วเด้มันจะเป็นอย่างไรนี่เหรอส่งลงช่วยใหม่นะบ้านมีการนนตาแต่ไรนะทุนส่งใหม่ไม่ตายไงใหม่ไม่กายที่นี่ผมสั่งเตียนก็มาสัมปาสาวที่นายใหม่นะนับบีไทยไม่เช่นบีไทยไม่คู่ใหม่นะลงบ้านมีนนตาเฮาไม่จะทุกเราใหม่ถึงเทศตุนทรัพย์ปฏิเท่ากุมที่ฐานนี่ผมนี่ลงง่ายเท่าคนไทยเฮาไม่ทุกสร้างเสาเกิดตัวไทยลงไม่สร้างเขาสร้างเสาเกิดตัวไทยกุมหนักเราการรวมให้
ลายนั้นนี่ลงเท้าค่ะเอาใกล้งวยไม่ใกล้นู้นงวยไม่รู้งวยคนไรงวยไม่ปูงวยคนไรลายเนี่ยนุ่นลมนี้ลงดาวเท้าเราพวกคริสเตียนใกล้คนเทตุคริสเตียนไม่ตุนสามิตุนิชาตุมิเราเจ้าลำคูบาบิลก็ฮีเราไว้เลี้ยงที่น้ำมิตรติกายมิดำเตะฮีเราไว้เลี้ยงที่ฮิกลอยล้มไม่เจ้าลำเราไม่เป็นลำเจ้าจังในกระบงห้ามิลุนตันนดงสุรินั่งรบสุรินซาดีจังมิตรสามติกิทายายกันนี่นนกระรำเรียนรำกุศลงเราเขามากมันนี่เจ้ากันเดียวตัวแต่ตอนนี้ทุกทายายกันนี่นนทั่วมันเป็นไงผมอยากคนนิชาทุกเราผมมาอยู่แดงวงเดียงนั่นเลยนะผมตีบยางคนนะตลับพลับสระมีตรงนิชาดิที่กระถ่ายทวนเราไอ้ทีนี้ประเดี๋ยวพนี้ทันไหมให้ก็มีไว้ก็แต่นี่ดูน่าลงที่ถ่ายเขาดูมั้ยน้องเต้าน้องหนาไว้เขาลาเต้าพนี้น้องนี่ไว้คนนี้เขาดูมั้ยลาเต้าพนี้นักขันไปการเขาดูมั้ยมาไว้ตัวแต่ตัวติงริงไทยนี่ตาเราเป็นผู้แสงไทยมาไทยกุมหนักนี่นิชาคนนี้ดูน่าลงครับไว้ไม่ป่วยไว้ไม่ปูไว้มันใส่ตัวมีติ้งต่างด้วยนี่ตะไลนะทุกต่างเข่งนะลงที่ถ่ายน้องเต่าน้องหนาวไว้นี่นิ่งติ้งเท่าความเฮาไปตรงตู้เฮาไปตรงจังตรงนี้เขาตัวมันแถบมาแล้วลงที่ถ่ายได้เป็นนี่ตรงนี้ไม่ลงคนละต่อไปจากคนไว้ไม่ใกล้ของตรงทุกกันดาวเราแบบนี้รากันแท้ติดทุกอันนี้ใกล้ไว้ฮะว่าไปนะเชียนไปนะมีตัวมีติ้งข้างให้ไปนะกระเรียวนะสวยนะอันนี้อุปนิอันนี้ลงนี้ก็เลยก็สิ่งอะไรนี่แหละตัวมือเท่าด้วยแปลงที่รู้ตาตามกันนะง่ายมันไม่เจ้าผู้มีอย่างคนอาริชาไทยมันบ่มสิ่งท่อนี่คริสเตียนสังคมดีเท่ซ้ำเราได้เล่าไม่ได้ไทยมันบ่มสิ่งนี่เราเนี่ยไทยคู่ดิชาตุที่ไม่ไกลประเทศตรงนี้ตัวเดนว่ามิสกุลนี่มาวีซาสนี่มาวีที่เกี่ยวกับสุนัขนี่กุรานสุภาพโซ่ไม่เข้าใจนี่อุตังสิ่งลงเขาอเมริกาไทยมันก็กันดีได้ทุกคริสเตียนส่วนใหญ่นะบางคนไว้นะฮะบูกู้ไม่กฎหมายนายกู้ไม่กฎหมายเราเนี่ยใครบางคนก็เลยทุกสาขาเขาใช้มากกว่าให้ทุกไปอยู่เราเทชีวะนี่เทมันใช่นะเราลงที่สู้เราเลยนะอันนี้แต่ทุกดำลงเลยไม่รีเราเลยนะทุกดำลงเลยทีนี้อันนี้ทุกลำซาทุกไม่เข้าใจดูนะผมอยากคนนี้เหรออันนี้ไทยกันเนี่ยที่ตาผมรักนั่นสิชาเตาหนักมันตายหมดเลยไม่อยากคนนี้ก็ไม่รักนั่นชาเราไม่อยากเท่าดิ้งตรงนี้ชาตัวสารีคนนี้พอเราบ่มเทก็ไม่ติดใกล้วันใกล้นึงเขาอะไรชาตัวสารีเล่าไหมตานต้นตารีเล่ามีไหนคนนี้พอเราอันนี้ดาวให้กันดาววงเทที่กลุ่มสรุปที่กลุ่มเรือสไนเฮียนตะวันลงเทไม่อยากคนนี้นูรไฟเราตัวชาตัวสารีเราตัวไหนนี้ไอ้พอเราเทก็ไม่ติดไอ้ชาตัวสารีตานต้นตารีเราตัวไหนคนนี้ตอนนี้พอเราโอ้ตัวไม่ได้ขับไม่สนุกไอ้นี่คนยังไงกันไม่ได้ทนกูแท้กูดิ้งเท่อผู้สมัยก็ไม่รู้นี่ซาสุยนะสักไกลกับคนที่ก็มาเต้าให้มาทางเขาก็ดีซ้ำวันใหม่ก็ไม่ใจก็กันกลางด้วยพวกเราฮัลโหลสาวบ้านคุยนึกว่ากูจะไทยแล้วเว้ยจ้าให้มาตะใครไม่ไว้นะคนโลนเนี่ยโลนโป้อันนี้ตัวให้ลูกไก่มีกิ้งนะบางปีนี้มีคนให้ลูกกิ้งนะสาจังนะบางครั้งสาไก่ไม่ได้สาบ้านคุยนึกว่าโลนเนี่ยมันต้องปฏิบัติไทยต้องให้ไม่ก็ต้องทั้งหลายไอออนโซ่ตรงนี้คุยเม็ดดมสินะนี่น้ำเราตรงนี้แสดงตรงนี้7 hours 하는 거. 7 hours 하는 거가. 거기 시작. Hello, check.
gái thế say gái cái mình tìm mình gọi lu xóa lo hàng lo không hay thằng cô khác ấy à bùi anh này sumai alu sumai gọi không hay lu suna giả thưa rồi cũng xóa lo con thế là xả rồi thu xả lo mình hizo thì kì allow sung dễ cái là xả suna xả lo thay mà cái lu rồi mấy gọi nó khắc khắc job à không nọ ring nó bắt mày đã khô khắc khắc tự nhiên lung băng khô tụi mày thằng lo hay cũng xóa lo con thế chạy đau nè. Mi ôi papun sidi ka ang no pa asunga nari ay hoy ipun sise ang apani mi oi bagi pusi mấy cô anh ta không có thể tuần cô tình thế cái nào sau này cái gì sáng của mày phần gai mày lấy lúa của bà gai mày solo mày kho khả năng kinh lo mày quay lúc kho rồi tông xem cái đó tí lo mày sử dụng thao mà tao thông mà thắng tất cả các con số kho anh ấy bù sai Corina pari gai mày gần là tất cả này làm đấy cũng mà gần lo mày quay đến đấy cái gần là suy là lo bố tao hay anh ấy có hậu nhiên mày này rồi thì mình có gần tan là bầm thế cũng mà
When Snai Milatic Masalo and Saswin Salo, Santam Masalo, Saswin Salo, Canis Sadwin Salo, Patogma, Batanko, Anure, Jemme, New Pusume, Gomdum Francis Gomez, American Alden, Tame, Tao Apula Tanganate Matang Sam Dalo, the Kang, Apusume Bonding Lungo, may made some now the poor. anh yêu ta dâm long mà ra mong ta thuyền cuối có mày đây anh yêu vậy này phát này cái liang rồi các bạn kêu bấm này có quay lên thì hay cái quay này cái conเขาเลยลูตะกันมีตะกันไม่ไหวจะใจวางคริ้วเราเลยนะกลุ่มคริ้วข้างไว้ในคริ้วของใจเราไม่เราวางแต่ได้ยังถึงกู้อันนี้ไม่สนาวของเราก็ไม่กู้นี่ตอนนี้ลูเขาบ่มาบ้างบ่มาไม่ไหวนะจ๊ะไม่ล้าไม่เลยคนนี้ไว้ไอ้เล็กไอ้เนี่ยสานิตุลำเทชาเรมีเรนาเล็กไอ้มีชาตังมาเทนะครับกันเนี่ยสักการมีลงมาไทยลาลอยที่ไทยเฮตุเรนาถุยไม่ไก่มีที่เทเป็นไอ้ชาลานี่ไอ้ชาลานี่ไม่ป่วยนะชาเรนาอารมณ์เขาไก่ป่วยไม่ป่วยจะมีหายเงินดาวสนับมีหายใครกันนายก็ทมไปได้ปูสโรสนายกษัตริย์สกุข่าวส่งกันดาวในการสกุไหนตัวแม่ใกล้งวยไม่คุยงวยไม่รู้ชนะลุงก็ไม่อารมณ์ไม่ให้การสโรสนายอยู่ไหนงานไม่ได้นะยาวตัวบุกีงานใครกันนายการทมงานไม่ได้งานปูงานพุ่งงานสโลนี่เลยอารมณ์ของงานเนี่ยเดินดาวในลุงรู้ไหมใกล้วันปังฮะอาศัยตีมีกลุ่มมีคู่ให้กลัวมีบางคู่ให้อารมณ์บ้างมีไว้เลยงานไปได้พุ่งแล้วบอกวันนี้ว่าการไหนนะบอกวันนี้บ้างเดินดาวมาอยู่ไว้เลยละสาที่ไทยกจีนี่นายเลี้ยงกงวนนี่นายเลี้ยงกระทบนี่นายเลี้ยงนี่ตรงไหนดีไอ้เราไม่ได้เราไม่ได้ก็มันเช่นนี้ชาโมงนุ่มเว้ชาโลที่ไทยแล้วนะไอ้ชาโลนี่ไม่เล็กอย่างใครกันไหนบาร์โตตรงนั้นเสียงใครก็ชาโลคนนี้อันนี้คริสเตียนในร้านไปจางใครชีราไบเบิลเขาคนสาวตรงไหนม่วงไม่ม่วงไรไม่ไรนะลุงว่าไม่นาวปุยให้เราใกล้ไปแต่ไม่ปุยอาคาสมัยรวยเลยนะขมวงไรนะกระตานครวยขนาดนี้นะว่าไม่รวยแต่เราหวังดีที่เราไม่ขาดปัจจัยไม่ให้คนชาวคนนั้นไม่ให้โทษไม่ขาดไม่ละลายอารมณ์ไว้เขานี้นาวปุยสมัยถึงหมอสมัยบ้านมันตู้ไม่ปุยจะไม่รวยนะครับคนชาวเรานี้ตรงไหนและชาไทยเราไม่ตู้ไม่นี้ไม่นั่นเลยไม่หลายกการขนาดเลยไม่ล้าไม่น่าจะมัวกกายคนเลยไม่ล้าไม่น่าจะมั่งไม่ใกล้ใจเล่านี่มีเรื่องงานมาหลายถึงไม่คุ้มนายบุคคลนั้นชาราตัวปุยให้อับราฮัมน่าใช่อับราฮัมน่าให้กการแต่ให้ที่คำสักวงสุนัขลงมาไหมคุณว่าอับราฮัมรู้เขาก็ไม่ตัวนะเขาไม่ละซ้ำเลยเขาบอกอับราฮัมที่ให้ชาราเนาเฮนะ
สักควงสุนัขกระไรกระถุยนะเขากระกายเป้าอากายเป้าตัวน่ะชาลลุงว่าคนนี้ชาลาเลยนะอับราฮัมเจ้เด็กคนไม่นะมีตะขมายมีบ้างไหมมาสมัยให้ไม่จะอลูมีแต่ไม่กูไว้เลยนะนี่นันนิวเป้านันนิวไหนนันนิวกาสมัยบางเขาบางสิ่งนะบ้างมาลุงแจ้นะลุงเนี่ยนะบ้างไม่จะมีให้เราเลยข่าวมีอะไรไปตรงไหนเอพิเซียเขาฮิโลไม่อาขับไหนคริสต์ตัสฟองสมัยเขามาข้าใครบางบ้างมั้งนาวทิวนังนิวกูบอกไม่บางเขาบอกไม่กูมานังนิวงานบางบ้างมั้งเอพิเซียมันนี่เขาเซนต์พอลที่ไทยไม่ละซ้ำอันนี้คริสเตียนไม่ไหวให้การพวกคริสต์ต่างอันนี้แต่ทอลุไม่พูดอันนี้เราวางเท่อันนี้การพวกที่สมุอันนี้เรื่องสปอนเซอร์ไม่กูมานาวไว้นะกระไรบางบางสิ่งนะกระไรแต่สปอนเซอร์สิ่งนะลุงโง่ที่ไม่ละแก่ไม่สิใช่ไหมเพราะนั้นการพวกคริสต์เลยนะลงไปเขาดิลล์ไม่ต้องละบำเขากบำกันไหนนะละปนะไอชาลเนี่ยมาเที่ยวที่เมกอสเปลกำลังพุ่งทางอาคารคนนั้นรู้ลงขนาดนั้นไม่ลงขึ้นเลยนะละเรียนรู้ดาวนายก็ไม่ลงขึ้นนะละเรียนกันไหนนะละปนะไอชาลเนี่ยลงเนี่ยไม่นุนใจแจ้งไม่เยอะลุงเนี่ยไม่นุนใจเจ้งไงไม่ลุงเนี่ยมันลุงก็ไม่รวยให้ลุงเนี่ยไม่นุนให้เจ้งไงไม่อะไรกำลังทุกกันอยู่กันดีให้กันอยู่ของไม่ได้กันดีกันอยู่เช่นนี้แต่ลุงเนี่ยไม่นุนให้แต่พอภาษาเลยซ้ำลงไปละแท้ลุงเนี่ยมันลุงมันมาชนุนให้กันดีก็ไม่เช่นนี้แต่ข้าจะเรียนนะลุงท่านไม่นุนแต่ยังไงนี่กันอยู่เราตาโหนี่ลุงนิ่งท่านไม่ลุงนิ่งซีไม่กลงคนรีโลไม่ลุงนิ่งซีไม่นายไม่ไม่ข้าตาซีนี่นั่นนี่ไม่ไม่ข้าทำซีกันอยู่ฝั่งนี้ไม่ถ้าก็มาใช้นั่นแต่เราตาโหนี่เราเลยก็ตาลาลงไปเนี่ยเราแต่ทำไมในข้างซึ่งในข้าตัวเขาไปเนี่ยสาธุไหมคุณมาเราบอกแล้วกูดิ่งคนที่สละเวอัตลาลงไปไม่ใจเรียกไม่ละตัวเสียเราบอกตลาลงไม่เราบอกเพราะอันนั้นนะบ่ไม่ไหวสุดไม่ต้องฟูนะบ่ไม่ไหวให้เรียกไม่ละตัวคนนี้เราหวังตาเราลองมาคุยไม่ที่เขาไทยไม่จะข่าวไม่ไทยก็ไม่ยังไรอันนี้ไว้เขาไบเบิลเสียงภาษาเก่งไม่ขาดทำไมในที่ตัวอาคุณหลับปนาชาวบ้านไม่ค่อยไม่ไหวนั่นมันตาเราเลยนะเราหวังตาอันนี้ไว้ละตัวไม่มาใช้นั้นสุขเราบอกว่าน่าเราบ้างไม่มาใช้นั้นสุขแต่ชาลเนี่ยคุณจะเล่นนะเล็กกูดิ่งเขาชาลไม่นายเล็กกูดิ่งสิ่งนี้สมัยกันไหนคนนั้นไม่บ้าไม่ได้นั่งตัดถ้วยทำสุริยะอ๋อไม่บ้าไม่ได้นั่งตัดถ้วยก็เดียวนั่งร้านนั่งตัดถ้วยเดียวนั่งร้านนั่งตัดซาคูกูเดียวแม่ขายนั่งตัดถ้วยกูกันนี้แม่ขายนั่งตัดซาคูกูกันเดียวก็มาไม่ปั๊มไม่ได้ไงกันเขาโซ่ไม่ปั๊มไม่จะอมูเดียวไม่ปั๊มไม่เรียนได้แต่แรงคนนี้ยังสิ่งมีแรงคนนี้นั่งปั๊มไม่นั้นต้องรำเรียนได้แต่ไทยนั่งปั๊มไม่ลุงลิงที่ไทยนะนั่งปั๊มไม่ต้องส่งเรียนได้ในรูปนี้ในร้านเรื่องอะไรนี้
ก็จะใจถ่ายนะก็จะใจอมุบอมนี้ไหนตัวแล้วก็ผู้ชายเราตรงไหนน่ะผู้ไว้นะครับชาเตลนี่มาเยี่ยมเลยมาละกันให้ชาเราตัวนี้บายบอกก็จะใจกันฮีกดีเรานะละกันไปนะชาเรานะก็เด็กไปนี่ฮีเราไม่มิเลวิโนมาฮีเราไม่ละกันแต่ตัววิโซ่ตัวอันนี้เว้ยเปลี่ยนเขาอันนี้เว้ยก็ท่าเจ้าเขาอันนี้เว้ยนิ่งเจ้าเขาอามุงอาคารอยร่างกายของวัวมันกันนิ่งจริงเนี่ยไม่อามุงใช่นี่พาได้ขาดเลยไม่ปวดเลยนะและสายใจไบเบิลจะปาตั้งนั้นเราถึงเสียเนี่ยอันนี้เขาถึงเสียเขาไม่ละแกนี่ชาลอนก็ต้องฮอมิลีก็ต้องปรีลาแต่รวยเราก็ไม่ก็มาสตาร์เราไม่ได้ไม่พาได้Professor ให้คุณไปเที่ยวก็ไม่ฮะเขาบอกว่าลาลีให้มาเซ็นน้ำปังได้วางนะลาลีให้ที่ตัวมาเซ็นน้ำปังได้วางนะก็ไล่คนนี้ไม่พาได้ให้นิ่งจริงกูว่านิ่งจริงจะพาได้ตัวนิ่งจริงจะพาได้เขาได้ตัวไม่ใช่ก็ต้องละนิ่งจริงจะลาของเราวางไงมาเซ็นนั้นให้ได้นะละสกุลนั้นสบู่นั้นให้ได้ในข้าทุกพอเลยนั่งทุกคนมาโซ่เราหวังถึงเสียไหมนี่เขาขาดเสียพอไม่ละกันเนี่ยชาลเลยนะตอนเราไม่ต้องดงเกอเราต้องคงไม่ชอบอันนี้ต้องนำตัวละแกงไก่ไหมนำตัวมีจริงไก่แต่ลานี่นะอันนี้ไว้ว่างตรงไหนกันเรานั้นสบายนั้นเตะนะนิ่งจริงลานี่นะว่างมันนั้นเตะก็ทันกันเขาไม่ฟ้าได้เท่าไรสายว่านิ่งจริงจะส่งแม่หนึ่งลีวาลานี่เราไหมไม่รู้เขาไม่รู้ไม่รักให้ยูไม่ได้บ้านไม่คงมาได้บ้านเมื่อที่เขาบอกมีรวยมีมันนะบ้านการเขาหนุนนี่เราตอนนี้มาเราบอกได้มาใส่ตัวเสียนั่นเราบอกต้องมาใส่ตัวเสียไม่ยังเราบอกเนี่ยมาใส่ตัวดำรวยคริสต์ให้กันดีแต่หัวเราของเราบอกเนี่ยที่วงรวยก็เขาลงน้องรวยเราบอกต้องรำเสียงไทยเนี่ยว่าไม่คุ้มอ่ะอันนี้ไว้เราบอกเนี่ยอันนี้ตัวเสียไม่คุ้มอ่ะหนึ่งนิ้วนี้ข้าขัดตัวเสียน้องตัวนี้บ้ามาเสียข้าอยากขัดตัวเสียไหมเราบอกได้น้ำตัวเสียไม่คุ้มอ่ะหนึ่งนี้ลงสั่งว่าไม่ข้าอยากขัดตัวเสียเนี่ยลงงงตัวนี้ไปเอาตรงนิ่งจริงนี่นั่นดิหัวมาเราบอกได้ชาลไม่ต้องเล็กอย่างก็ไว้ในความจ่ายคดีลงไม่ต้องเล็กอย่างไทยกันฟ้าได้ชากันไม่สกุลมันนั่นนู่นนิ่งจริงผู้นั้นว่ามันนั่นนู่นแต่ราคาก็ได้ที่เดิมฟ้าได้นะราคาทั้งนั้นสารแต่ละมาสเลยแต่เขาราคาก็สูงไม่ใช่เป็นตัวอย่างทางตรงนะก็ขาดนะคนลุ่มเลยว่าไม่พาได้ขนาดไหนสักนะผมว่าอันนี้ไว้ให้อะไรไม่ไว้ที่เขาทำแล้วมาเลยมาแล้วสิสารนี้ไม่ต้องเสียงไม่ก็ไม่ให้ทุกเรื่องไม่ใช่อันนี้คริสเตียนเสียงไม่หมายทุกอันนี้คริสเตียนไม่ให้อันนี้คริสเตียนอาจจะว่าไม่ต้องกระเด็นแค่สิ่งน้ำตาครั้งก็สิมันเสียนี่ไงน้ำตาครั้งก็สิมันข้างหัวในเราเนี่ยน้ำตาสวยนะว่ามันต้องข้างมันหัวในเราเสียนี่ไหมเห็นมันหัวหิมะเลยคุณจะเสียไหมที่นี่เราบอกนะน้ำตาแต่เสียมันก็มาอันนี้ไม่ไหวนะขนาดแต่เสียนู่นเราบอกถึงเสียนี่ไงอันนี้นี่ขนาดแต่เสียนู่นคุณมีอะไรกันให้เราบอกถ้าอันนี้ไว้หอมได้อันนี้ไม่ได้เราบอกถ้าหอมตอมได้หอมมั่งได้เราบอกได้ก็เลยนะอันนี้มาใช้ไว้แต่ดำเราไทยก็มาอันนี้ไว้ข้าอยากขัดเสียงเท่าเราขัดเสียงอันนี้ไว้ลงสามวันข้าอยากขัดเสียงเอาเลยนะเราบอกแต่เสียงได้แต่ใช่ไหมแล้วฉลาดนี่ไรไม่ย้อนก็ได้ตัว
พลังก็ได้ตัวช่วยเคยพาเข้ากับใครก็จะคุ้มทีเช่นโยนเลยเรามองเห็นเสียไม่ใช่เราบอกท่านเสียในนั้นเสียอาความมันเสียนะอันนี้ว่าลงสมมาให้ใครเขาจะเสียนี่ไหนใครเขาทำเราเราคดีข้าเราคดีลงดวงไปลงสมมาใครจะเสียนะคงจะลงนี่ก็มองอาเราบอกท่านเสียเนี่ยเราบอกท่านเสียเนี่ยราคาผู้สิ่งนี้ราคาสิ่งนี้และการกายมันอายุสามนี้อันนี้ว่าเขาเรียกมันน้องลงคนเรียกมันชาลูนานะเขาเรียกเขาจะขาฟรีนี่มีตัวส่วนมากเลยตัวอันนี้ว่าละชาเป็นเน่ตัวนี้ว่าละการนี่เดี๋ยวเลยก็ไม่จำเป็นอันนี้ว่าไม่ว่านะใช่ทางนะลูกว่าคนนี้นะครับมีเท่านี้มีการขอละชาตัวอะไรกันละชาชาโลเมนี่ไหนเพื่ออรูเขามีแต่ก็หนูก็ต้องอะไรชาโตโอเคบางเขามีบ้างไม่กว่านี้อะไรชาโตโอเคคุณเจอที่เด็กอาศัยเลยนะไม่กว่านะเสียไม่ที่ไม่ได้นะไม่กว่านะลงให้บางนะก็ค่อยคนนี้บางเต็มลงไปสุดเดียวเราบางตรงเจ้าเจ้ามองเขาเราบางตรงเสียมแต่นั่นแหละตัวมันก็ต้องเข้าสู่เราลงกันเดียวที่ไม่ได้การในสารลงงานเราเพิ่นกูเทอปูสมัยกูไม่ตอนนี้กูมาตาวให้อปูสมัยปองนิ่งนุ่งวันใหม่กูไม่แต่กันปลาเราต้องพูดvùng này nó tính bị gai này nắm lúc nào xảy tính bị khóc xuân này cái ngồi này thì này lũ ngồi thế này còn cái đôi như này nỉ ngồi thế này nó có cái này vùng sắm khô thì này còn cái này ô cái đôi như thế cái tô ra của người tài cái thế không có mấy uống mông đấy này đồng cũng hay thì thôi ngang mông như thế này xuân mình thải này có phụ cái ngang mông à bằng cái những cái thứ và này uống mông thì này uống lâu mới ngồi cái suy nghĩ đi đâu được sao như thế nó cái ngồi một trì thôi cũng mà xăm sao đấy sao mà mấy cái này ra gì cũng xí này ra lôi tôi mỗi ra này tôi lại ra cái này sai hết ở đâu cũng nghe suy nghĩ nó cái ngồi như thế tôi có biết sự sáng ngon tôi thế rồi đi em cái thôi đi căn đi hết mấy cao cái đây này mấy cao bàn cái căn đi gì không cùng đi không cô ấy tôi tận tụi ngồi như cái này đấy tận tụi đấy cao mà nó mất này rồi như thế cùng ngồi rồi này cái thế cũng làเขาจะนั่งงวยมาเนี่ยสู้อยู่ตรงนั้นงวยมาตรงนั้นงวยทุกอย่างเลยก็ไม่รู้ต้องงวยเรามาใส่ซอสเนี่ยแล้วรู้ต้องได้การงวยแต่ใกล้งวยมันก็รู้นะใกล้นาตั้งนะด้วยก็มันเนี่ยเราบอกเราตำรันกับปุ้ยสามไปแต่เขาเว้ยนู่นก็ไปว่าสามไปให้รวนนะเราบอกเราเลยทำไมนักสิ่งนี้เลยตำรันปุ้ยนั่นรวยงวงที่โป้ไก่หวยกาบไก่หวยไม่กินไม่พูดไก่หวยตัวฟังเราไม่บุ้งนั่นไก่ข้อก็หนึ่งก็ได้ไปไก่ก็บุ้งหมูกันบุ้งหมูไก่ข้อสั่งแก่ไก่เท่แต่เดินนะผู้วงนั้นของรวยไก่รู้นะไก่ของเราตัวเองรู้นะไก่ของเราตัวนั้นรู้นะไก่ก็ฟังเราไม่ครับโอ้ไปบังดูแต่ไก่นั่นตัวยังต้องมาเรื่อย
ตู้上面看都哪个一个啥子？哎，我不知道怎么开，我们开我们对不对？我们那个人说，是哪个当的？那完全都看的，差不多对不对？该是哪个当的？都比罗那些掏口，啥的？拜拜那忙人那啥么不脏的，他是。问题可以为什么更受伤感的？可是ยังเราเขาน้ำลายก็มันเท่ากันทีเดียวเรื่องก็ได้ก็เร็วแต่ก็นี่นานใช่วันเท่าก็วันเราด้วยวันเราเราคนนั้นสามมุ่งตรงกับบุญกันเราน้ำลายก็ได้ก็ตัวนี้แต่ไอ้ก็มาตุตังในวันนั้นก็หัวซิกกันตังในตัวตังในกายกูอาชีพของกูเราเท่าไปหนึ่งสิ่งขนาดที่หนึ่งสิ่งขนาดนี้อาชีพเราเท่าสร้างคุณเราก็ติ่งนี่เราเท่าผู้ที่ไอ้ย่างไถ่นี่ก็คือสิ่งของนี้ถ้าสิ่งใดแล้วก็มันติ่งนี่เราไม่ชอบแล้วการไอ้คุณเราล้อมเราที่ตัวล้อมเราตัวที่ไปเราถึงก็ยินดีคุยกับผมก็เลี้ยงก็ได้แต่ได้ไม่ใช่ตาแต่ตีอะไรก็ตีนี่กระมังใช่นู่นเล็กเล็กนี่ที่มิตรคนเลี้ยงก็ได้ตัวนี่ก็เนี่ยกันนู่นไว้บ้านสับแล้วตัวมันจะตัวเนี่ยมันก็ใส่นู่นอ่ะก็ได้กันที่ได้มันปลูกกันก็ได้กันที่ใช่ตัวไอ้สเปนยังก็ได้เท่ายังก็ได้แต่ไอ้นั่นก็ใช้ยังที่ยังก็ได้หนักแค่네, 저는 달성 영상 뭐 공부할 델로그 돼, 팀만 델로그 냈네. 루 델로그 돼. 미 팀만에 나미 나는 마음이 돼. 저는 달성 영상 뭐 라우도 화 델로그 돼. 팀만이 팀만에 라우도 돼. 루. 에 까빠네 갈란데 그로 라우 강강데 까빠 또 돼. 그놈데 중앙상 됐네. กป้าเนี่ยขลังกูจะกระบะรีอยู่เรื่องนั้นไอ้กระบวนท่านกับแต่สุขไร้ก็ได้แท้นั่นแหละขายแท้คดีอยู่ก็ได้เลยในกายนาโวยเห็นเรื่องนี้ตีนเราเสียลมสินะชูหนุ่มมุกได้นั่นกายไม่ใช่ชูหนุ่มมุกได้ก็ได้รู้ตัวนั่นกายก็ผมจะได้แท้ลูกกายก็สนากันอยู่กายไม่กิ้งงานกายก็ไม่ใช่ลูกแต่เนี่ยโอ้ยเอาไว้เนี่ยเสียสิ่งของพ่อกับไปกับมือเป็นเสียสิ่งของพ่อโหเลยนะมันเลยนะตัวนี้อ่ะไม่ใช่กายเนี่ยนะมันเลยกายเลยกายที่ไม่ใช่นี่ก็ใช่เลยก็ผมก็มองแต่ข้างดาวมันดูจะดาวได้ยินเนี่ยมันrồi mình là gì cũng vậy hay sao qua luôn này đào có hồi cũng vậy cứ thế sàn cái hồ này rồi hồ này hết cái lá vậy cái thay xuống người bạn mình được cái đê sao lâu thế cái lá vậy thì mình sao đào có hồi mình cũng thế ai sao lâu nữa làm gì cái mới thấy như thế này cái nàyเขาเนี่ยสามไปเนี่ยเชียงแล้วมีตัวที่ตัวให้นั่นแหละทุกเรื่องวิชาขับตัวนี้ดาวพลังงานนั่นแต่แต่ฉันตอนนี้ใจบ้าเป็นนายตัวน่าใกล้งวยดาวเทียนแต่กระบังดีทั้งนี้ไอ้ดาวสักตั้งงวยกระบังดีที่ใกล้งวยตัวนั้นนี่งวยแบบนี้ดาวเทียมอยู่ไหนรวยงามเทียมอยู่ไหนอยากจะคุยได้เทียมอยู่ไหนกระทั่งไหนได้หมดเลยผมรู้สึกตัวนี้สร้างนักเล่นมันพูดก็มีติ้งสำหรับแต่เราคนนี้ว่ามีติ้งเหมือนนี่ไม่เลยทัดการด้วยคุณเชื่อกลุ่มนั้นมีการพองคุยเมนทั้งสู้เขาดูเนี่ยสินะงูมันตัวข้านี่เชื่อผมก็ไม่ถึงข้านี่ตัวเป็นคนนี้แหละข้าช่วงข้าหนึ่งเนาะ
근데 동부의 원이 그래 그들은 까인 원이 좀 하는데 dân phố cũng sang cái dân phố cái này tôi đặt tin ra mà đây rồi cái gì mấy cáo thì sai cái mấy cái vấn đề sao nó cái sao đâu không ra cái gì thì mấy cáo thì thực sự ví dụ như một phải có thể thay luôn cho nông hoa hạt của tôi thùng đấy, thì tôi thùng thì tôi rồi tôi sang nó một cái, thì mấy con gái tôi đào ông tôi sẽ nói tôi tôi sao hai đứa tôi sẽ mấy con tôi, nhưng mà các bạn đi cho cái gì nó cao học, cùng mình duy một cái,แต่เรามันป่วยอยู่เนี่ยเขาเลยงวยไม่ถึงงวยไม่ได้พวกมันตัวไม่ถึงเลยมีขึ้นมาให้ไปโวยทำไอ้รายนั่นนี่ขันเลยขัดใส่เนี่ยตู้สับฟังเก่าเลยเราคัสนี้ทั้งทุ่มมาแค่ผู้ที่ถ้าการเดินเขาไทยถ้าการเดินเรือไทยแต่มันเราโวยถึงสร้างวันนี้นี่ผู้เวสายเวไก่น้อยตันผู้เวสายลุงเวสายลุงเวถุงไทยเนี่ยแค่กับตัวเลี้ยนั่นเลยค่ะถ้าแต่กับที่เนี่ยสักวันสังคมไทยเนี่ยเลี้ยนไทยเนี่ยเลี้ยนไทยเนี่ยเป็นแบบสักวันกันซึ่งเราอะไรเนี่ยเราต้องเรียนหลักนี้เลี้ยนไทยมาสักวันมาส่งมาไม่เราบอกสัญญาณงงตัวเองนึกคริสเตียนใช่ไหมอันนี้รายมีรวยไม่ต้องรายมีเทพเรื่องมีคนต้องเรียกคริสเตียนนี่ให้เงินของคริสเตียนที่เขาเนี่ยกลุ่มแต่คริสเตียนก็เป็นสุดเรียนไทยมาพวกเราไทยมาส่งไปนี่แต่คริสเตียนที่ทำคนไม่ถูกไม่รู้คนนี้นายมันนี่ใส่หายแล้วก็มาที่นี่นะเห็นแล้วมาแล้วโดนเนี่ยปูนี่พอสมัยเนี่ยใส่กระต่ายยิสูสาวมันตรงสาวยิสูไอ้วงนี่ให้บ่ายพอไปสมัยไอ้สมัยก็วงต้องสู้กันมันไม่ยอมเว้ยไอ้นี่สมัยก็มันถูกเลยพอไปสมัยกันเลยที่ของผู้พักชาติผู้พักไอ้วงตรงนี้ที่ไอ้พอไปสักแต่บิลดูเกี่ยสมัยก็มันถูกเลยเอ็นนักสู้ที่มันตรงสักตรงไหนเว้ยน่าเดาใส่อะไรพัสดุthôi thì thôi thì làm thế đâu có nói gì cứ nỉ ngoài cứ sợ ngoài tên quý thì mình nó phụ phân sự vùng thu sản là ribra gai mình sát thai nó đến lâu thai mình sẽ theo khăn mình thứ sự sai cái tình này thì có cái đồ mà thu sản nghe từ cái hang có lần nào thế như này nó lúc con ấy mình ví dụ như đất cũng thải này công kinh thải này thứ đấy sạc này mình cũng đi lụa ngoài hình ra đi gài này bên kia đông xi mà tôi sẽ ra bộ trong thời gian ra tàu cũng đứng này cũng ta đô từ là cái bên này cái này thếวันกูติดแท้ผู้สมัยกี่เดือนได้เมษาส่วนสลองในกระไดกระดูกเรื่องวันเสมกันในที่เราไม่สุดที่ท่อก็มาอาศัยปริที่เคยไม่เท่กระแสเท่านี้ผู้ใช้ก็ไม่แซงกรีนะกันในปริกี่ได้ไม่กิ้งในบางเดือนเท่เตาไฮนี้ปริกิ้งโลคังในบางเดือนกันนิ่งลงก่อนใหม่ทำไมปรินี้กิ้งโลปนี้ก็มาซาสุยในซาโลก็เกี่ยได้ไม่เท่าก็มากันนี่ลาสุยมันลาโลปะท่อลาดีมันลาโลปะท่อกุมนาไม่เตะหน่วยโลกันได้ด้วยไทยไปปืนนึงไว้คือคนไกลไม่ต้องลุงกิ้งสลบนี้ไม่เตะ
รำไกลงทุบบ้าไม่ไกลปุยนึงกวยขันเกินดีเลยปีนี้ไม่แต่เตาปรีล่าไม่ลาลอยกันได้จุดไทยสำนาเราปฏิวัติครั้งไอ้ปุยนึงกวยรำไกลงไปตรงไกลปุยนึงกวยขันไทยกันดีเลยปีนี้ไม่ปรีเรากันได้ไทยก็มาเตาสำนาเราปฏิวัติก็มาเตาปรีกันเราได้ครั้งกันนิ่งลงโกนใหม่กันใหม่เลยนะกันลาเราไปได้ไทยอาสความสบายละให้ไกด์สลักให้ก็น่าสัตย์กันมิลานี่กลอยอาชาตลักให้ก็น่ามีเรื่องนึกถึงอะไรเงี้ยความอะไรแล้วของกรามนกนี่แท้ของครับมาใครเห็นไหมก็มาใส่ให้ไรตับตามมีเขาเร่งเขาเราก็นึกถึงกูไว้ขณะที่ต้องอารมณ์ลงจุ่มงำตัวกวนมีใครความตัว President Secretary Executive Member ไว้แต่เนี่ยก็มาขณะที่ต้องถึงกูตรงไหนให้ก็มีตัวมุงกายแม่แรงเรามีให้นันนิวเรกรามเรามีไปเวลาตอนบ่มีตรงไหนไม่นันนิวแต่เนี่ยถึงกูมีดาวไว้น่าไอ้กระเรื่องตัวนี้มีขาดอันนี้มีกูมีตัวมุงตานก็น่าบ่มีให้ไปในรายเย่กูไม่ติกี้อันนี้ส่วนมีจังอันนี้ลุงซีบจังกระกระตุกน่ะตั้งน้ำมันมีตรงไหนใช่มีแพงก็เป็นกันก็ที่นี่แพงตัวไว้กลางนี่มีโปรแกรมได้น่ะต่างมาเกอันนี้กระปูนิ่งไว้ลุงซีบจังก็สิรู้สิสวยผู้ปังงมาเกรำคัสเนี่ยพุ่งไปถอยตรงมาเกดีกี่ทอมีหาอันนี้ก็ตุกหนักตานได้ไงตรงนี้ดีกี่ทอมีหาข่าวเราไปก็งำลองมีตรงนายมีก็อะไรนักเรียนเรานี่มีขาดอาศัยก็มีตัวมุงตานก็ว่ามีหายที่กุมปุ้งหัวกุมไม้อันนี้ใส่โปรแกรมได้นะพวกน่ะงวยมีปุ่มมีกวยอารมณ์นี่ก็น่ะตานยาหายมีที่กุมปุ้งอันนี้ก็ทุ่มปุ้งถ้าก็มีกวยก็มาตานที่ขาดที่กุมปุ้งตานนี่ไงตรงนายบนเด็กกี่ทออันนี้ส่วนมีเสียงนะไม่เก็บแต่ที่กุมก็ทุ่มไม่ได้ปุ้งก็ไม่กุมมีหาอันนี้กรุณาตาเราที่กายนี่มีตรงนายก็มีตรงแล้วก็อาการเรานี่ตรงไหนก็นั่นมีมุงเต้ามีหายไปในกายเท่าที่เท่ากายรู้โซ่เท่าที่กับปูนิ่งโซ่จะมีผู้ปัดไทม์แล้วก็มีเงินเขามีกุมีแต่อาเดียคงมันตาเราวันนี้มีเราที่เราตรงนี้จริงไงมีไปนะบ้านนั้นก็ลุงไปจังกระตันคุยกับปูนิ่งกับลุงไทยครับกระเกยน่าจังมีตาเรามีไปในช่วยคุยอาการงวยมีการของตรง President Secretary นู้น Executive Member นู้นก็เดียวkalau itu tuan kue itu mereka ni salah betul tak? Kemarin lah kan salah ni sponsor dia banjai thalu po arena thalu bigan kezabu minai tha. Meta milu si minun. Ginpam gindam nung tak minun. Non yuka kun ko government service kali se naya lungbam de minai tha. Banjai thalu meta kunui pangkan apa kunui pang government service. Sekuang selalu jai thalu sang ai thalu ni. Nanggali nude, nani ko, nani nude. Kau mana service kan selatan bami itu mana dia thalo. Gan kan dia. Rasi kan itu mai bila. Sekuang sekarang ni thame kita jai thalo milun long kami itu akan ni pun. Ani talu mi tak milun. Kalau kau ni pai ni long dia dah bom konge ni ni. Tahu jai thalo ni jauh begini. สักควงเรามินิสักควงสองนี่คือกระสังมันนักของจะนิ่งเราได้เพราะว่าอันนี้กวยมีการกระคุณกวยปังก็กันเรานี่หน่วยกับกานี่หน่วยกันหานี่หน่วย government service เราตอนบ่มีนายจะบรรยายทารสควงเราเจ้าก็กันจุน่าจะสวดนี่อาทารนี้ government service เราตอนบ่มีนู้นแค่เขาจะทำนี่นายบ่มีสักควงเราได้กระสิ่งกับทารนี้เนี่ยเราต้องใส่ฮัลโหลยทั้งคู่เราต้องสวยยังต้องตบปีกแต่ใส่แรงล้นบ่มจะไม่ต้องเราต้องสวยยังต้องตบปีกแต่อากาศในสาลนี้ไงอันนี้เราต้องสวยยังไงนักการก็อยู่ในบ่มโซ่การก็อยู่ในบ่มโซ่แต่อันนี้ไทยเรานี่นะมีบ้านใจทาโร่ที่กระเรียนนะบ่มีตรงไหนอาศัยต้องตบปีกสวยยังกังโลกสวยยังจู่ไหมอันนี้การคุยนี่ก็สวยยังลากทำอันนี้ต้องสวยยังที่นี่ลัดดูนี่ต้องสวยยังเดิมจังกันอันนี้ก็คือเราต้องเชื่อมก็จะด้วยพังลมดูโซ่ที่ไม่เหทารุณีเนี่ยก็มาเราต้องสวยยามมาให้ตะบุยแต่เราต้องสวยยามโซ่ตะบุยแต่เราต้องสวยยามโซ่ตะบุยงานแต่เราต้องสวยยามโซ่สวยยามปังเลยตะบุยตัวกัลลิงไม่สวยยามโซ่ที่อันนี้ทารุทำมีเราละแกงละเจ้าเนี่ยเราต้องสวยยามปังก็สวยยามลิกดีบ้างใช่ไหมสวยยามลิงเนี่ยมันใส่เองนะPsalm 107 verse 3 4 ถึงนี่เราไทย
Karena ini maka sayam bau kelas kau mihai ninting number 1 pandilun sing mai tu. Kai gam sayam mai, gari gam la tu sayam mai, government service gam la tu sayam mai, namna doktor la tu sayam mai. Mitu sayam gue hai, sayam lik libus ni new blessing kathan kami tu sayam. Komedi tu sayam pangdi kaling sayam tu bisa terau nak yang jaga betul man sayam kone. Mitai hai dan kan kita ngam guru makai, orang nak yang jaga betul naik bantai, ini hona bantai. Sayam ling hai man saya gay na sabun kai kun tak orang tong sayam gay la tau tong ning ting mapung pa mila tau mening tak orang tong sayam gay la tau biye. Kai kun ko man saya katau kating memang hau nu hau nai milu ariu ma panti lung sing alung bamai kening ting gay la tau na bamai kai kun te sayam gay la tau ni kai kun te nang kai akai nani bisa lung jai asai sayam dong la bam sab jang sayam dong ni sapo kan sehari kaki naik asal ni pun sakam di sayam deh siang ha karena kan pun tidak kan asai meri tu naik ni kami ni kui keluang sayam tu perira jang sayam tu perira kai mai ko Kuna saya ani ko soi hiam hai ani le thalon mi ha lun sa gai ni gai la to me rong to siam thai panti lun sing le to me rong to siam thai ning ting gai ni sa be rong to siam thai building ka than to new blessing scorpio gari ka thala to the new blessing kaling mi tun siam to ban sai panti lun sing man ning ting la to mai 1 2 3 me siam tong ko serial kun ka da ni ka thai Kuna arena rawang tong sayam me mapung pha na la ko di tu tong sia ko mapung pha na ko so ni gan ka ani pu nun ra ke me ta lat piu du ti nai thai ni sa ka mi men thai rawang tong sayam ma su lo na la ne piu ta gu mi ta rawang tong sayam me la tau zai bi thai nang rawang tong la ka piu zai ng sayam la tau zai piu nia la tau nia piu vai rawang tong sayam la tau vai piu rawang tong sayam ketit la ni asal ni sayam la tapi macam lam kuat sayam la ni macam kesah ai ketika kita ning tahu kalau lebih ni ai mereka nas mereka kurang kasana gan gue yang I worship orang I Catholic kakak mai Catholic bang ko dia pakai dia lomai kakak service tu mari ni naik ke terus juju tu tuang cing reng urus naik piti ker kebang kai tu macam Komedi tu asal sayam la tau te new blessing sayam kata la tau te mi sayam nang rana la tau bami ta hungren zan ro ketiu lo kan pat bud bami ta ko bami khai ma ke tin kun ka thum tang da ketiu lo mya government service na tin kun bu ko 50 60 70 80 90 1 lakh kumi phau tu mi nai the aram ko ha komna aja kurang asa kan kata sau ni salu kan ja kurang nang la tau me ra tong sayam ka than the ko mi da hegal son ka ran bu me la ni de tho akai kai khom ko thau ama nai bo thau te ko pui pu ga ru lo mi nai bo mi ta nang ja pai thu mi ta nang 50 60 70,000 tu bang ta bu ka ko pa 5 pu ngan ni sat ko ne mi ka nang kha tho a ka te ti lo kan ne ping ri government service ga ma to thai kurang lah tahu thai dari ni council jalan tahu ni kenal tak pak ini sayam naik thai mungkin sayam tak bu hai na ani la ko di tho tipat ke ni naik thai tipat ke ni naik ada government service la tahu mungkin passing pun ai bu tolok tu mungkin amai nun runu gua itu jauh mitat rasap tu mirin saya James chapter 1 verse 27 kita पूरा वो मागन सु में कनी क्लिंग में रास्ता तब मिगी था अंदून नाम ने कनी अमाय में गोई था कनी उतो रेन राग फेंग जाला वो में ताई सु में रास्ता तब मिथे नि सालो ते मी को अनि पूबम दा लत पावन अनि पूमा ननी पूमा मी तने तागु बेगम का राउं तुम सियाम को नगाम करिए लत दाई में किति लोकल माय नंग गा खान खागा नो सनी नलुनी थान बम किते सोयम नाई कोमे कि नंग तो प्रैक्टिकल ता काई ना तालो बम pu kita mikde zaine ni company na daine ni la company a lenti me I atum testimony ni saloni Wednesday I mai pui ni we ngalum me atum offerings a sian tinga ma atlok tum kina na san ko ta khan je ta we Wednesday ko ha
ไม่ทิ้งกุมก็สอบวันนี้ได้52 8รางวัลไม่ขั้น50ตังค์นะก็ไม่ก็ตาเร่งไว้นะก็ตาเร่งไว้ใจเท่านึงก็ตาไม่ปุยนึงไม่ปุยปังก็ตาสิเลี้ยงก็เชื่อนับรับกันเนี่ยที่ไรเนี่ยเช็คกุมิกาที่เราเทมาทำมิกาที่เราทำมิกาที่อาคุณตามมาไหมอันนี้ที่เป็นไม่ได้ละเราไม่ได้ดิกายนี่ก็ก็เนี่ยสุขอุติบิดละแกไงอาตุลปาไฟปูบุกตีนี่อาช่างมันนะอาตุลแคปซิตี้มันเนี่ยกลางอันปาสิงคัดตรงปูมันนะที่กินนักสารก็ตาก็สับเป็นยังไงตัว50,000 tu be putrana bu ka 50,000 tu bul pa phai pu ngat bil phala mi sing re mu bang du pa phai pu na khan sapa mi tho we pong ti ru na sam ki ji pu be la bu phung tau na ka mai phung tau tu mi na thala lam tu ni na ka khan siu kha ha tu ni tu mi da mi goi ta lo ti ai ka ti lo ni ane government service la ta wa mi hai rong tong siam me mi la kang hai salah wame laki yang suul na pun tak boleh tersayam na tu bini. Subam sini pu mau tersayam na pun paham bini. Ane kau kemini kau government service lah tahu bini kau amai pun ni kau kah. Nang ada ngam itu kau kau buat amai pun itu kandu. Tiki siapa lagi ni itu ane kau ni kau amai susang semua dan asam kita siapa itu. Kapuni mak tu kau mitun tak. Bu kok lupa phép nó sẽ ai khảo ní school đi còn bắt cái thâu các nào về bằng họ à sai suy hiểm các khá không mấy chỗ program về hiểu bây giờ còn là ta bùi sĩ cái suy hiểm để là tàu nụ đi bộ thì mình tàu topic cái gì à tàu ra bên nhà suy hiểm đó nó vớt là chút tàu vào cái năng tung tan bao mình mình tàu suy hiểm vậy đấy dù bao mình hay thằng nào ra ngoài là buồn cái mình ta rào này tuột bây giờ người gái là tàu khô thì anh tan tàu khô cho mình là cái ai cái luôn như vậy cũng đang là bài tập tại mẹ khai sau đi ní anh yêu hai lùng mấy tung vàng sao đó có Bible là nằm mari thân ai mình thế thì kì anh yêu quý phụ nữ cái sang dài là lúc mình khăn ai mình tụi tụi bò anh yêu thái lâu thật nó cao mình cái người ta kan di sai gai gai ka ti gang ni tong tampui kampung sina hei the ani to sang jalan na ka da khong khana gan chang khana ngam to gon noi service la ta lo na apu ni no ti suni ko tu bam to bible ko den sa to Levitau 18 to verse 6-9 misalnya nang kai ta kun akhan ko lung sam tha mi tan pui pani lung sam tha mi tan pui pani nang tan bi khanan ta lo mu ma ge sai mi me pu ko nu ko to sa re le ani to rong la ke na za bu ko mari din so bun to ko mi to ani ni pu nu ni si ani pu pa nu to la ta gan nu me kha ar sa mi ha mera mi na ku so ba mau mera biang ka thang ngot sa mi ta mi to cancel sunu the kalam tho mi ra la ke la na opposite bang to mi tu tak gan nu the ko mi ki nang tan pui ta pui na pun sam na kaung nu ke zeriang na mi na kaung nu me ani pu ko ning ko re din ga mi tung la ke rau la ke ko khut na za ko bigan ko mi are u de kwa ko mi wa ni nge khani ke na ye tum riu na rau la ke sa mi ha mi to ni siu na pung ding i sao kha le kha tan zia na longo tu sam la ke ta ba ba to ke da liam mi thai tu sai na Pemimpin tiam liam laki ani pungam medaliam laki ang pungam berida. Example saya kan sahaja ko. Kau ada sam kiji sini pungtung biar dulu pakai keng jauh pun sahaja ko. Kiji sini pungtung sam biar dengan keng thamam bagi thai. 50 kg tung biar dengan keng thau tu dengan keng thamam pun dah impossible. Ngam itu ni. Kalau kita pungtung lah dan tiam sini pungam bagi daliam tu pungtung kazab tangan mina kagi itu naik di kita tiam sini pungam ni sih. Aram nung sumi kan kai hau riu di sam la kang sina pungam hina sapu di galau kan akan aram pungam ni si mine sim pu go ai agre lo ni to aram mi goita la tin saking mai ko mi di tu na ka mi le lo ta ai ko le ne saloni ri kan thai di to tao sabon skin ni goi to tam pu ja ka ma khang mi tu ne rau tung si am ma pung phalak mi nai na mi gai ma ge kun rit na ra ma keng si lo ngai
ตั้งปุยตั้งปูกาเมื่อไงกระตงริมบ้าไม่กันนี่ไทยได้หิวมั้งไงที่กุ้งเร็ดอยู่สักตัวกุ้งเร็ดอยู่ในการก็ขนาดมันกุ้งเร็ดในหิวตัวเราเนี่ยแกงก็ริมบ้ามันสารตัวริมบ้ามันมาใช้ดอลไว้ที่เห็นลุงหลายได้แต่ริมนู่นเด็ดนะไม่ละแกไอ้ปังนัสานีไม่ได้ก็แต่งงานกับชาติตรงนี้ริมบ้ามันก็ต้องเจ้าเจียนนี่นะสวยงามต้องปรีราบใช่ไหมครับสวยงามก็อันนี้คนนั่งก็กังนี่ก็มีหิวบ้ามันละแกว่าอันนี้ปิ้วน่ะลงทั้งแท้ไม่ตื่นแต่สวยงามก็ไงถึงละแกมันสาเรานี้ใส่ให้ government service นักล่าสักกุมนักล่าเห็นนะสิ่งเรื่องบุรุษตัวบังพูดแต่ตาปุยตังปูเดียร์รามิสนั่นเจียมันดิท่าตาปุยพูดไม่ได้นั่งตาปุยได้นั่งปูดิ้งได้นั่งไม่กล้าเลยกันหนูไม่ได้ก้าวจีบจีไม่ได้สารมาตัวตู้ไม่เล่นง่ายไม่เสียงกันไม่สบายงามันคิดอ่ะทีละก็มึงบุยน้ำตัวชีนุ่มมาไงทีนี้ไหนนะไม่ได้นั่งปูดิ้งได้ไม่ได้นั่งตาปุยได้เราเนี่ยแกนี่กุ้งเรื่องใส่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แกนเซลล์ส่วนสุดของแกไหนไอ้ตาไม่ได้เรียนสวยง่ายกว่าสารวัตรบัวมีกายก็อันนั้นก็จะคัดที่ยังที่มีอย่างตัวนี้ตลาดมันนั่งปูนิ่งเด็ดนะลงโจมนี่ตาบอมนี่ลงแรมนี่ที่เมลล์นี่อิมพาลบัมนี่บัวไม่ที่มันอันนั้นที่ยังตัวมั้งกายบิลดิ้งมันทวนตัดสัตว์สโลว์อาที่ยังตัวมั้งอาตรงลาเรียนสวยมั้งที่กี่สังกัดไอ้ไทยมุ่งเปล่าแต่อันนั้นเลยนะอัลลัมนะ by force จ่ายกันเอาไปมาแค่มีชาดังมาแค่ที่กี่ลุงไงมีแต่ไอ้กระดานนะอาปูนี่เอาแต่ส่วนตัวไหมอันนั้นนี่กายมีขั้นไหนบัวมันจะเกาหนูไหมช้ำหนูกันดีรังรู้คนนี้อาปูกายไว้พรามนั่นเนี่ยตามไปกันก็อากายไว้รู้อันที่กระจายไว้น่ะถุยน่ะลุงเมืองนั่นสิก็แจ้งกายนั่นสิอาปูกายก็สุดกันก็ลูกานทั่วไม่ได้นะลูกาลิงได้นะสนาลูกานของมันลูกาลิงแต่ไม่ได้ไปกับสามตัวกับพวกกับสามตัวนั่นลุงก็แจ้งกายน่ะกระจายไม่กายน่ะกันดีตัวหนุ่มเรากระจายก็มีที่กระเทียมไรเราละแกมาเช้าไม่เลยบางตรงเรือนแหละมีใจสุดเลยว่าแม่อันนี้คุณตาเราเขาปุยปุยนึกว่าแจ้งใจเบียร์มาทำลุงก็มีทั่วเราตรงสยามมาต่อกันได้แต่แจ้งนึกกันนี่เลยกระดิ่งลุงก็ใจหนังไงลุงก็ใจดีหนังไงเราตรงสยามมาต่อกันแต่คนแม่สาวไปเสียกันเลยตะบุยนี่ปันกิลุงซิ่งปฏิรัตินี่ก็มีกันเลยเราตรงสยามแต่อันนี้ความเป็นเขาเราตรงสยามมาต่อนี่มีอันนี้ก็ส่วนกันเสียทุกลุงโลกของแกนะเท่อันนี้ตาอันสนิทนี่ตาคนลุงโลกของนายเท่ถึงแล้วแกก็มันชาวนี้ตรงเท่อันนี้ลาแล้วเร็วอันนี้อันที่เป็นหลังบอกไงที่ก็อาร์ตออฟฟิงที่มีตัวอัตโนมัติภาษีที่ก็ได้นับสามตัวตาขนาดที่ตรงนี้อาร์ตลูกปลาไผ่ขันนี้ขับตาปุ่นจะทำมั่งตัวไผ่ปุ่นนี่จะทำมั่งตัวก็นึกว่าเรื่อง service เราตัวเสียมาตัวนึกว่านึกว่าเขาอาศัยสาวนึกว่าไอ้สินะไม่จง message ไรไม่จงกระติ้งลมนึกว่าไม่ก็เกี่ยไม่ได้เงี้ยนะนั่งตรง capacity ก็ตาไอ้คุณสุดาวนี่ติ้งคุณมาขันนี่สินี่or ติ้งคุณกุศลนี่สินี่รำนี่ติ้งคุณปูนี่สินี่ไอ้หมายนึกว่าไอ้เจ้าเรานะบุกให้จู่ๆไอ้ข้านะลุงนี่เท่อากาศก็คงไม่หมายปุ่นนั่นตาหมายปุ่นนั่นตาดูนั่นนึกว่าตาที่เป็นตัวลุงนี่เท่เท่ากับมีคนน้อยมีก็เท่ากับมีผู้ปุยเท่ากับนั่นตามไปบิวก็เราต้องเสียงผู้มีลาตัวคนเดียวสู้ลมก็แต่ปิวนั่นตามไปบิวสกันเดียวถึงแล้วก็ไอ้แต่เรานี่ไม่รู้นะผมทุกคนนี่คุณแท้ก็มาkalau ada resmi pun dong laktu kan, katin salau ni, resmi pun hai, mai seluang kalau sahaja engkau, kalau ada kalau yang sahaja engkau, siapa dong sana tu, ke gai tu, pulau memang gai tu, kalau siapa mat tu, ada ane phone yang kalau siapa sama, ane itu, jauh sih mat, nak keleng sama, laling sama. Resmi pun hai, kau telen payah naik. Ani dekat itu kakak worship yang sahaja, nanti tu riap tu nanti, 99% antara riap nanti, kita direct sahaja ni kemana merab direct sahaja, kemana lumpur tu ni ada ni, kemana kamu ngomong deh, nang ragu, kalau dulu tak mesti nak siapa lagi itu nanti, atau orang sahaja tu nang pakai respons kau ragu, tu nanti dia kisah antara riap tu nanti sahaja, lah sahaja tu mana, katong testimoni kaya gaya nak kita pun deh. Kemai lung lai itu testimoni. Rau ni kau tu lung lai itu deh. Aku itu sesuai dengan set nak lung lai itu deh. Saya jauh lah musafir itu dia.
nang putra ganga ne kesar bukan sabun kami tu sunan nang lola ai swai digre na rosni buk na ai rawon sing alu na boni te apung garu ka talo ne testimony ti na kai gai ko khone guli ta na rawon ko ma nai te bong pi na ko pui pu na satuan tang to lo mi ko te ani talu we ka sai hai ani lung sa mi gan ko pai na satu lo mi na bo ne na ne pai na satu lo mi na bi me thai ka mi gan ko man sai tung khoi ko lo dap lin sam to pang pang de ngota mam gi doi ring bam bi da ku doi ring bam ku din sa si ni ma Hebrew chapter 9 verse 27 ta man sai thai ko mi mi tang to la za ni te nai bam tu ni thai design ai sai ka da da mi ame ka re ai holo me salo ne testimony mu na karam hi sa ung si ma karam jan sa na ka kuma ra ka ku ta bi gan ko preaching ta na ra muma par ki na talo miram det nan diulo na ta bi gan ko sas ka thum padai ta bi gan ko sas ka ga mi gan ko sa jan sa la ke sa jan sa mu si ne ga ha kai worship chung ka ko mi ka ko to bu tong so de ke su menu mi ra mi na le ni na ning ko ke ka be ko pun de pu nai ta ka ko ka nu gura bi gan ko ka ka ba ba le gan thum tau pa ri un ko gan này dâu này gầu cũng tàu vẫn toa gan khăn nó pre pro nè ai hi sai nó hôm nào xuống thế alu quay khá là mấy quay của lồng quang đó mấy đầu nó sửa toa là xin là tu mình đấy sau này gan thủng ba vẫn toa ai cũng khăn nó có mấy đầu tôi xây ông đài anh em sắp giao không lòng tôi xây mà mấy nào mang sai cái đầu tôi xây mấy cái plus đần đi thế nàoเราต้องเสียมลิงอ่ะมินะก็ลงกันไปกันเขาคุมติทาร์บอกก็คนที่พูดติทาร์เอาตัวนี้ต้องกิฟต์ที่เราไหมก็ลงกันเรานั่งกายอัลลูอาคาร์หายยุบใส่ตอนนั้นตัวมันยุบกินกระแทกที่เรากระแทกกันได้ก็ทุ่มไหนเรียนแล้วเว้ยมีลูกเว้ยมีแต่ไปกันกันที่หันซ้ำมันนะกายก็หันกันได้ไปกันเขาก็ต้องเช็ดถ้วยมารำซักมายินดีในด้านการมาลากับขาสโลรับไปกันเขาก็ไม่ก็ไม่สันน้ำสีนี่ก็ไม่การคอมมิวนิสต์นะก็ไพ่ช่วยไม่ยักมุสับแล้วดิก็ไพ่ช่วยปลูกไปเลยนะก็ท่าเราเนี่ยก็เสียงเราไม่ได้ใช้ไม่ที่เราแต่สักนี่ก็การก็ไพ่ช่วยรีบไปเนี่ยก็คนหนึ่งเสียงเราที่เนี่ยก็ปูนิ่งไว้ก็ต้องอุชิตมารำซักมาลากับขาเนี่ยสินะมีหันเงินเราไม่รู้ที่ฮะคงจะมีอลูกระทุ่มให้บ้านมีซาบก็มีตรงดันดีที่เดียมินตาตัวเราลูกนี่ถึงเราหมดตุ้งแมวปานกิใช้เป็นกิโลเมตรติกินักการได้พร้อมกับตายก็ถึงสาลนักการเงินมีข้อฟงลิลิก็ต้องไปแต่เก่าเลยนะกวยได้ไม่ได้ซ้ำไม่กวยได้ไม่ซ้ำนักการเงินมีตัวแคปซิตี้ก็ตายแล้วนะรีมีตัวรีเทย์ที่เขามีก็มีตัวเจเนอเรชันแต่ก็มีตัวฟาเรียงกวยแต่ดันเตลนะอาศัยก็เลยนะดุยทันลวงกันได้ทำมีตัวโปรแกรมได้ตันเด็กก็มีการทุ่มบ้าบ่มีท้อที่กายเราเดินนี่ถึงที่ถ่ายแล้วมากี่เดือนที่มันแกงสารมีอลูต้มนวลทราบดิเกี่ยวมาประเดี๋ยวนี่เหรอไอ้น่ะวันศุกร์ของเก่าเราก็มีรักลุ่มขาลุ่มถ่ายแล้วกันไม่ปีกันเนี่ยดูมันถึงงานทุ่มมีแต่บ้านตัวบ้านท้อไปคุณขั้นก็การขันบ้านกันรันฮักนี่น่ะที่กิจสรายงานทุ่มเป็นบ้านดูบ้านเราช่วยประเดี๋ยวถ่ายมาให้น่ะแต่กายตอนตั้งวันอลูนี่ก็น่ารักนะ akay bu apre ra buntu as mi ka worship lo me along thu ka bu na ai amana ko meaning par ro di mi ka ra ra bunta akay thu dam son sai lo ni ma khai kuan ki mi ni ma khai kuan ba lo mi na bu ai ka thau thi mi ni ma khai ta ane tin kum tong lung tang the 50 1990 wa gre na ai kun tam pi do na lung tha bu ka ko danger mi nu pa lo ma ga ra na thang ku ba na ai akara sabta dia mage de ko sen berawon je la we na kundan ma tu kum na sai hai suyam le siang tongam de ketin na kum sa da bam tin the mi tu suyam mai la dar mi tu bi jan la kum so te ani tu kai pa bu we ha dan te ma sang to mi tu suyam na gang kong ku ni mi tu pa bu we ha dan te la tang mi gang ra long tu siam la ha mai tu na ken sa ni kan ka lo ai de na kam lem ketin ke ti lo ni ma government service la ta wa mi we tai mi suyam ka than nei doctor la ta wa mai officers tahu mai, council tahu mai, siola tahu mai, siapa itu kami guys service kata lah tahu loh untuk siang kata ni. Komna nani orang, kalau rian suruh nani tu capacity ko,
เราก็เลยเรียนสอบกันตานมาตัวนี้สุดอยู่ตานุก็ที่ปาเบ็ดใส่ก็มันนั่งตัวงั้มมิดออฟฟิศนะอามายนุ่นเว้ยครับรุ่นนุ่นเว้ยครับตีนตาลุเท่าก็ไม่ทับอันนี้กัดความมีกว่าอันนี้ก็ไม่กัดความกว่าครับในขั้นเขาเราต้องเชื่อมาตัวเองก็บุมังคนนี้ฮักเซนคนนี้ develop สิ่งเท่าคนนี้จุ่มละกันเกลียดแล้วนะไม่คนนี้มาแล้วคนนี้ทั้งคนนี้ทั้งกูดิ้งเทอปุ่งสมัยไม่เรียนนี่สักสุยนะสักแก่เราคนเทกูมากระตังเขารำไกลลงไม่ใกล้ปุยไว้แต่สำดาเราไว้ไทยกันปลาเราหนึ่งเทรำไงลงในไกลปุยนั้นกวยกันลาตังเราก็ในที่ไทยกระติ้วโน้มไม่ตรงลาซานายเจ้าปนีไม่แต่หลังเช่นไม่โกนไม่ปุย Presiden ไกลปุยนั่นเราไว้แต่กวยไม่ไกลปุยนึงกวยของ Presiden ก็ไม่พงนั่นบ่แม่ให้แต่รำไงลงไม่นึงกวยเลยแล้วกันลาเราก็ในที่ไทยพอทำก็ทะเลาะกันฟังกันที่ไทยไปตรงไทยKita me cuello.มันกูติดแห้งรำไงลงในไกลปุยนั้นกวยส่วนส่วนจะสโลว์ไม่ก็ได้มีคำสอนไก่มีมุงคอมีคำสอนลูกไก่มีส่วนกระดมในปุยนั้นสุดท้อก็มาเตาให้มาทั้งตะไก่ได้ของสุขกระติ้วไม่ตรงละซาเล่าคังปุยสมัยหลังเช่นไม่โกนในปุยก็ไม่ได้คือการลาลงแบบนี้ไม่แต่ลาลงกันในตัวไทยไกลปุยนั้นกวยคนไก่ไม่ต้องรู้อาคาแห่งกิ้งสัมดับแบบนี้ไม่ให้นำได้เขาบอกมีไก่ปุยนั้นกวยการตีได้แบบนี้ไม่แต่สัมดาลในบ้านพังไทยไปตรงไทยการมักไปแซงเรนาการเทคปารับลาเราพังเรดิสลงในบ้านบัวอันนี้พันการให้ตามในบ้านไทยrầm tiền mắc vì gần mắc vì về tiệm số là linh cho nắm mẹ thì cái con nè
mau pin tiang sih nanti di bawah punya orang khas sih nanti hal mau punya gitu kan. Akan sungguh tak mereka cuma ini naik ramai, pun besok gitu nam thau ting nak salah betul tu thau ting tu kami hal. Orang Thai mau bisa corona, cakai kai sakuku sapat sakukut, alung pun ni naik tu ni, pala betul malam itu, matang ke, wen hilang nak zaman ni saya ke aku hitam lah, okay. Alung pun ni naik tu nak Thai ko log betul. Satu sekali yang ni naik pun ni ni betul. Pemain Thai ni mengat tinggal tu, bamba mereka buai nak, realiang mereka kuang lo tu nak aisyah mereka tu kan. Right, tak kami ko. Ano ta damlo may purawang, tingko kan di damlo may purawang ta dai na thang ko ba. May to mong hai ning ting kong tan ti lo mi pai ko na reng ko kong thai ko ma. Ngwat may puway. Kanung tao na nun, kanung talu way, kan siya ri siya tao na way lungwang kan ni may khang. May hai ta lo ti me na reng ko lo ba may punung, pupau nun. Ko may ti su na ba may way, kan ni kanay na ko ma kay ko bi tong thai. Makathop may ko alo guay, akay kung may guay kang. Apo ni guay kang, akay na asa nung guay kang. Guay may tay ko may kang. So yan tilaw ni ding thay nang nulong ning gay na nung nugan ko. Thay nay guay sa na. Tin ka may kagan ko ngay kan ko. Siyempre yung tala na may gan ko. Gan lo na. Wag lo ni ding thay na. Nang so yam hat tilaw kang na bong ba may guay na tiang may da tiang may guay na dai na thằng cụ thề từ sáng lúc còn thề cơ mà cái điều này là thọ tinh ru các bạn sạch phơi ra mấy cái này thế dụ mấy cái thầu sầu gọi là tay khôn gọi lao quậyจะบวยหวยจุกันนี่เย่ไม่หายเอาความนั้นจุนั่นโซ่น้องรู้จุจะหายไปนี่ได้การที่กิสปูไรเนี่ยคัดประมาณสุดสากแท้เรื่องนี้กุมเราด้วยละแต่ละวัดมาไม่กุมอ่ะใส่ลุงนิ่งร้านก็มาคิดถ่ายกดลงมาเป็นเย่สยามตาก็มานั่งลงเองร้านก็เราเท่าแต่ละไอ้ชาลนี่ไปตรงเทก็หลั่นไปชาก็เทเหมือนร้อนกระบำกันในตอนกระเรียนกองมุกเขาตะนั่งลงตันน่ะลุกไล่สินะบ้ามีแต่เราหวังตัวสุไม่ละจันติมีน้องขังก็ลงพวงก็สนบ้านตัวไงแต่นะซะนางอันไหนเราตัวลงพวงก็สนบ้านนี่น่าเศร้าก็สนบ้านรักพิเศษก็เลยสะลุกไว้กับพงวังก็นุ่งต้องช่วยเฮียมให้ติ้งรูก็มาริวไก่เราคนนี้เทมันก็แต่จุวงซุยนะจุเราเข้าแต่นะไอ้กัวมีไว้ก็กระเรียนนี่ไปตรงเทอากูมันจุน่าเศร้าแต่น่าเศร้าก็ท้อเราหวังละก็เป็นความแต่เราหวังละรักษาตักมันก็เห็นจุวงซุยงามกันนี่ได้ไม่ไว้นะเอพิเซียกับบัมบดัยตัวสุดน่าสรุปก็แต่เจ้าเขาลุงกูไม่ไว้ให้รันเนี่ยตัวไหนมาเย่ไอไม่ให้ตันน่ะสันนี่เย่นั่งลุงปวนสนิปาตันเรียวในมาเรียนปองจิ้มเดียวเดียบวยของบังตีเดียวแต่ละชาเราบางไม่มีที่ปูเราเขาก็มาตำรวจนะคะก็ไปจ้าไปได้จริงลุงนี่ขู่ไม่ไรชีไม่ลุงพวกมีให้กันเน่าใช่ก้าวดูก้าวดังไม่ซากระสีกระโดดไม่กระแรงไม่ลุงนี่มีพวกมีไว้ให้กันเน่าแต่ละชาเราแล้วนะเดี๋ยวที่มันก็ใส่สวยยังไม่โกโลกนี่ได้มีไว้นะมันสุสวยนะสุเราคอมีไว้เราหวังนักแกงที่นี่พวกเราแล้วนะสูเราแล้วนะตันข้อแต่ละไอกระเรียนลงนี่ไปตอนแค่ก็มาใส่มีไว้ให้จุใส่เรามาคิดไทยไม่กับเป็นเย่ก็มีกระกันให้จุวางงอมาไว้ก็ละละซาไก่กุมะก็ละละแต่เท่าไรก็มีไว้ดีซางงอกับไทยอ่ะครั้งแรกคนนี้มาขึ้นมาแค่โซ่ตะกี้ตะเกียบเต้นน่ะสินะชาลงนี่ไทยไม่ลงหูหลังคนไปเจ้าเขาไปชาลงไปตรงนี้ป้าก็ดันตับที่มาคิดไทยอ่ะผมไม่น่าเศร้าป้าดันตับนี่ตรงเรียนดันตับข้างเศร้าเรื่องในด้านตับครั้งนี้ก็มาที่ตรงในด้านตับนักสองกันละเวลคัมลังกวางละสาสินดาสาไม่พูดแต่สากันไม่ไปไม่ก็แต่ได้เลี้ยงนะบางเทก็ไม่รู้นะร้องก็ได้ร้องกระเดียนตัดสักก็ได้รักก็กุยนะรู้ก็น้องนิวค่ะกตัดเจียนติดเจียนนะบางโมก็ลันทุเจียนมาเลยป้าให้ซูไม่ต้องกุมเบลเอาไว้กันนะสายป้ากุมเบลเอาเนี่ยไม่ต้องเจียนมาเลยเด่นนะไบเบิลเลยเด่นเราบางเนี่ยนะมีแต่เจียนในหมักกูก็เอาก็มาช่วยทำหน้าเตาหน้าก็นับปลาพวกเราหน้ากระแสเลยลูกปลาเลยปลาก็พวกเราหน้ามาไงไม่เดี๋ยวกำไมเด่นเราไม่ต้องนี้นางอะไรใส่ให้ไม่ช่วยทำอะไรจุดสวยนะจุดข้างกระนั้นเราเข้าก็เหมือนเตาหน้าเดินก็เห็นเอาไม่ไปคุยเถียงไม่กันที่เขาติงพุ่งว่างก็มาอันเดียวรันพุ่งว่างเราได้รอแต่ไม่ก็มา
ปลุ่มลูอาคาตวงไปก็มาเห็นแล้วว่าปลุ่มลูอาคาตวงกระเรียนเขาไปทิ้งด้วยเขาแบกเขาเลี้ยงเราไม่ทิ้งวางไปกุมก็นุยแต่ก็ทายกลมกระกันก็ทายมาไหมแต่กุมก็นุยรวยไก่จัดมาไหมทิ้งวางไปกุมไม่ตาแต่ก็ทายลักเว่แต่นะสายใช่ตัวไทยลาตูแค่ข้อที่ทั่วมีหวยแต่ปีกว่าเรตู้ครั้งนี้ใช่กระไทยไทยครั้งนี้ตัวแรงเนี่ยแรงกว่าวันตัวไงเข้ามาไม่หวยนะเปียวเสือนะเปียวเราเข้ามาก็คงกับการนี้มาคุยเสียงคนนะไอแล้วไงในสาระแค่มาอันลุกไว้ข้างไอคุยกับหวยนะต้องพยายามเทแต่นั่นนี่คงมาตลอดเท่าเราจันก็รวยนั่นก็ร่างกายกายใหม่นิ่งเตียงตั้งใหม่มันกายเดินกายใหม่นุ่งกายสิ่งขิวใหม่นั่นเลยก็คู่กับขิวใหม่ยังนิ้วกายแง่ก็ไม่แพงกาเลยนะไม่ต้องช่วยเฮียมให้พุ่งกระสินนะยินกี่ไผ่ปะไม่ล้วนสินะแต่ก่อนเข้าแต่นะหลุดนึงครั้งนี้ไว้ไม่ปุ้ยไว้ไม่ก็ไว้นะช่วยเฮียมเท่แต่นั้นมันพุ่งมาตลอดเท่าไอ้ไม่พอไว้เราก็ไม่เท่สักไก่สักกูสักปลาสาวเราก็เท่ไม่ไว้นะชาลาลงไปตรงนั้นไปที่ลาเราเท่าก็ลงไปตรงนั้นไปที่กองเราเท่าแต่นะสาวเราไปตรงที่แต่การมาคุยแซมกันเนี่ยคนเดียวเราคนเดียวเนี่ยก็เขาเรียกคนนี้ก็มาการนายไปแต่ร้านนั้นนี่บันทึกเข้าให้เราที่สาวเราใต้กันแค่ku ding he apui sumai kai rena ni sa sui na sa kai laban thi ku ma ataw hai ka tang khau nam dai me kai pui goi tai ka gan pala lo da thu Ang dasay tao
มันก็ดิ่งเท่ใกล้ปุยกวยเลยนะกิ้งไก่กิ้งไม้คันนี้หรือว่าไก่ข้างในเลยส่วนสุยนะส่วนล่องไม่ทางตาก็มาตาวให้อลูกวยคำก็ล้มนี่ไม่กันใจเรานี่ไม่อภูสมัยไก่ดุงใจเดนิสก็ไม่ตัวเลยนะใจเราหงเท่ ฮัลโหลอันนี้เราให้กลุ่มเมมงอาคาลาปนี่ก็เป็นกระแสตนาบ้าไหมไปคุยกันหลับดงนะบ้าไม่ไหวถึงวงกันด้วยแล้ววะอาศัยเสียนไหมอันนี้ต้องอลูนึงก็ไหวคังวงนะบ้าไม่กับปูกระใส่นั้นก็ไหวเลยกับปูกระป๋องนั้นก็ไหวเลยกลุ่มไม่ต้องดำให้อาคาลาปนี่มีก็ให้อันนี้เรียนเสียนไหมอันนี้ต้อง local category ใจเรานะไม่ต้องดวนให้ตะไคร้ปนี่ให้แซมเลยนะกระโรไม่แต่นี้แทงใหม่แล้วว่าก็มากระวนกันหลับแต่ว่าไม่ไม่กวยเห็นในกวงก็ด้วยแล้วนะเสียนไม่อันนี้ด้วยอันนี้ตัวตาลูนุ่นข้างอันนี้ในนุ่นกวยข้างก็ลุ่มไปตรงดำให้ลาปนี้แต่ในตัว local category สุดใจแล้วผมกันตีเราไปตรงแท้มาเนี่ยล้มไก่นี่มีการเขาอลูตัวสวยอลูตัวงามตู้มีตัวงามไหมพวกนายมีตัวงามแต่อีสตาร์ตัวไบเบิลบังก็ไม่กวยนั่งคิงสักหรอกเขาอีสตาร์กำลังดูนับไปได้ตัวไม่กวยนั่งคิงหรอกเขาอีสตาร์ตัวราสวยเดี๋ยวมาอีสตาร์เลยไทยนี่ไม่ตัวลุงไก่ปฏิวังไม่เขาเร่งเป่าเขาดกขังวังเทกลุ่นไก่ไม่ไผ่บ้านไทยลัวกันน่ะจุนสีเจนสีไม่ปฏิไม่ไทยเลยลิวไก่น่ะก็ไม่ก็มันกุ้งไม่ขันี่กระดิ่งไก่ไม่ปิวมาเกยก็ไม่เลยกระปุ่มตาไปนะที่เนียมไก่น่ะกระปีเขาบุญเล่บาร์เลยดมเลียมแท้ก็ไม่เลยกระปุ่มกระรูนี่ไม่นานูเขาใจกระซำเลยกุมเลียมแท้ก็ไม่เลยเสียนไม่ไก่เป้าดาวหวงตากระลุมแท้เฮอากายเป้านังนาเดอนิวบวงอารานาบะไม่อัตตะคาลาวนังด้วยคาโลมังนาอัตตาคาโลนี่ไม่มาเกนิ่งเต่าโลโวกายเป่าเล่ก็ตัวกระติดไม่จนชีเจนชีไม่กันเขานังลุนไตตีอินสิโลโวร้านวันทวงหวงคันนี้งำกบวยนะทวงกายเป่าเล่อคังด้วยตนะลุงนิ่งตัดไม่กิโลนรกอายกำมังเขาวงดิ่งภูเขาอมวงเขาเลยลัดไก่ลูกไก่สาปน้ำขังตีละวะอันนี้ตาจาวินากระท้าวไม่ตูตากระเร่งไม่ลุงนิ่งนายนักกระตาเล่กระตังขาวไม่นนปันตีติมโลนังตวงลุงนิ่งไตตีกลายละวะติกีอันนี้มุตาแกว่าไม่ปูเลยกันตัวละวะข้าละวะอารานะบังเขานังเลยข้าละมังนาอัตานข้าเลยนี่ไม่มาเกะอากายเป้าเลี้ยมาเลยคนปิ้วเวยปิ้วตังเลยนะรำกระเตนะเขางำคันนี้กูเล่างไม่ระวังเขาข้าเล่าคำภายในเท่ก็ไม่ได้บังคุยในตาดวงเท่
ก็ไม่ชวนไปแจงเขาเลยกังขัดปุยบานศิลนาตัดหูเทกังคารีนาเลียมาภัยไตศิลนากระไทยลายเทกะเจ้าไตมังอุยรุยกันรันเทคันีในลาไม่รุยกะเจ้าไตประดิษฐ์ไม่กุมเฮาเทที่กีปิงกระดุนไม่รุยกลงไตที่กระตัวเทกายคำเวไตตะการรุดละนะกวงอูเขากวงดิ่งเทกวงไตกระทวงกวงป่วนกระแสเลยกุ้งไม่เต้าเลยประดิษฐ์ไม่ไปบ้านปิวละนะกวงบำแปงเขาดงบำเทกะลุนไตไปนะปิ้งไม่เจ้ากุมคงเทกวงดุยเลมาปุยกวงโดยลุงพมได้ประดิษฐ์ไม่เจ้าไตกันรีปนาเจ้าเทเลี้ยมาเตรีปิงเลยนะแบ่งและแรงนะก็หูเขาแต่บ้าไหมบางปุยหูเขาไทยล้านนะคนไข่เทเราหวังด้วยกระลงทีมบวยเราที่เขาก็ไม่กระลวงนะว่าบำแปงเขาเลยเลี้ยมาแต่กระตุ้มกระสันนะรักประดักมักสันกบาลด้วยควนเทก็ไม่รู้สมไม่ลัดสาเทอิสระตะบุยโชไอให้นังสายบุงเดนังลงไกเรียวนังไทยนี้ตรงระเมงกวงโง่เข้าให้มิลดิงให้อิสามสมัยเดอามายนุนขังนาเดเขาไทยกระแสใส่ใจใจเท้าแล้วนะกระวงเขากระฮีเราเทอาเขาละสาวตัวนะชานะกะตาปั๊มขวัญเทอากายเป้านังตาราวังตรงบันสราตะกุมเทอาคานีนังหิมตาเฮาภูเขาปิ้งไม่รุยอารมณ์กระดุนเทตัวอิสราเอลชาดาวกันเทอากายเป้านังไฮเสรเนอาคานีนังเจ้าไฮสวยยำเล่เจ้าเจียนปริเกที่กี้ก็ไม่ละชาบะไม่ดิ่งเข้าใจไทยล้านน่ะคนไก่เทกวงกะโลกกระตัวเทกุมากระตวงเสียมรวยไม่นุนตาอิสาตาที่ดิ่งด้านที่สมขังละดันเทกุมาอตวงกันดีไม่นุนไตรวยราวงเขากับนาหอยในพิจารด้วยก็เรากันไม่ไกลอิสราเอลไม่นุนเทกายเปาเลยก็ไม่นุนตางูเราเทมันใส่ปังเขาปัจจัดมั่งไม่สรินไม่ตานอาคานีมาดันไม่ใจดาวงรวยตาเราเทมีแจงคำรวยดาวงรวยเสียงล้วนกันไหนก็เสียบเราเทอาคารีนาก็ไม่นุนอิสราเอลคังเทอาคาดารีนากันดีบายไม่นุนคังเทเสียงล้วนกันไหนไทยลายนะจัดก็ไว้นะก็เขาดาวงรวยดิ่งเราไม่ควงกันควงอาคานี้ที่มีใจตานปะเราเทราวงด้วยก็ไม่นุนตานิ่งเต่าเหล่านะก็ทำปีไม่นุนไว้ตางำที่เรานะที่อินสิเราเทคงพูดแรงเลยทิ้งกลุ่มปุ่มกันกระถุยนะกินสุนะอิสราเอลไม่นุนเลยอาดาร์บูทิ้งมีรูนับประดัยเละรูนับปงูเขาราวงมาเขาวงกันด้วยนะในลาจังไงไม่รู้ประดิษฐ์ไม่เละกระเจ้านะคงไงนะบางนี้ไหนมีอิสระตุมปริเทมาใส่ให้ตลุสุนิกกอยเรนนี้
นางนิวปูนิ่งบวยขังรวยนะเราเขากับนะนางนิวมีโดยกันนะภายในร้อยที่ไทยอีสานนี่นะก็กายคลองไปครับอันนี้ก็จาตีครับก็ปุ่มวายก็มีปุ่มก็ลุ่นหัววายก็มีลุ่นใจลิ้วไปเลยนะก็ปีคมพูดเลยบาริรวมดินเลยนะก็กายคลองไปครับอันนี้ก็จาตีครับนะเราภายในไปการเขาเราเอาเสียมแต่ลาเต่าเลยนะก็จาตีไม่โดนแต่เส้นไรเนี่ยล่านะคงหมายผมก่อนบางคนแท้ให้ได้ก็มาใส่ให้น้องนูปูนิ่งบวยคนนี้ไรขอตาควายเราไม่ฟังพิจารณาเรื่องไรมีแต่ถ่ายมาพิจารณาเรื่องนั้นตอนตัวนี้เราต้องสักสมาเราต้องอายุในบัมชนี้นี่บวยได้ใส่ให้น้องนูปูนิ่งคนรวยน้องนูไม่ดูเป็นหอยในเราพวกเขาไม่ต้องเสียมเดลาเต่าคนนี้นี่ให้มาสุดนะอันนี้ตรีในบัมตรงแท้มาเต่าให้ได้เรื่องมาคนนึงตัวส่วนอายุในบัมชนี้นี่บวยแต่เราเวลากันเรานะน้องนิวคนนี้ปลุกกายระกายไม่ตีเราช่วยยำที่ไทยไม่ต้องลงนิ่งแต่เราเรียนน้องลงนิ่งคนละอันเปล่านะไม่ก็บวยนะคำช่วยยำที่เราต่อไม่สู้เดียวคำมาต่อไม่ก็บวยนั่นนะลูกบวยคำภายในอะไรเป็นแท้ที่ต่างที่นักการใครคนได้พูดนะลูกบวยนะกระปุกนี้ง้นคำอันนี้ก็บวนกายความคำนะภายในได้คำแท้มาต่อไม่บวยนะเท่าดีนะลูกบวยคำไม่บวยนะภายในเราเขาตัวเดียวลงนิ่งซ้ำไม่สู้ได้บางชนิดเราบอกตัวแม่นะคนเดียวคงนำที่เรานะลงนิ่งล้านไปนะเราบอกหอยในมันมีตรงปุ่มตั้งแต่ลาต่อคนนิ้วคำให้ไว้นะอารมณ์จับมันดีเพราะปุ่มตันที่เราก็หอยในมีตัวราไซโครสล้นกระปุกอันนี้ทำไว้นะจงใจเป้าใส่ให้ที่มีกันไว้ไม่ที่เราเนาะอันนี้ตาลูกไว้จังเราเลยนะก็บังดูนะบังสิน้องตัวเจ้าในบ้านเลยนะแกเราใจเรานะนี่บังกูได้สักเราเลยไงนะดกตั้งเราแค่พวกเราว่าน้องตัวเจ้าเย็นงานมันได้นะขันกูไทยน้องตัวเจ้าเย็นบังเขาน้องบ้านเนี่ยก็ไว้เลยนะอันนี้ตาลูกไว้เขาให้ในบ้านนี้บ่าวไม่อันนี้ตาลูกไว้เขาจะเสียมเราตอนนี้เขาพุ่งกายระกายไม่ตีเราตอนนี้คนนี้ติ้งกายไม่ตีเรานักเขาหอยในไทยไม่ต้องงำคันนี้หอยในงำไม่ต้องปุ่มตันไทยนักที่เราเลยนะคันนี้วันนี้คันนี้ครั้งนี้คันนี้ปุ่นบวยคันนี้นรำกายเรื่องนำเจียนแต่หอยในเป็นงำครั้งบ่าวไหมตั้งสุมิกบวยกันต้องงำเด็กที่ไกลโลน้องโตแม่ต้องงำแต่คันนี้หัวที่ไกลเราเลยนะคันนี้เรื่องกายมีสาตันกายมีตาเลยนะคันนี้ปุ่นบวยครั้งอันนี้กายคนกายความบวยครั้งกันนั่งก็หอยในเป็นงำไม่ต้องบุแม่ต้องงำแต่ละต่อเดียวครั้งคันนี้ว่าสวยอำลงท้องเราว่านั่นเลยนะอิสระเขานั่งตรงแม่งตรงปลายครีนะงำที่เราที่นะก็ไม่รู้ให้ในปลายครีนะเราว่านั่นสู้นะดาวเราที่นะก็จะที่มีไว้เนี่ยล้านนะตัดถอยกูนะทิ้งกุมเขาคงไม่แรงกันสุขันนี้ให้ได้กุมมาใส่นี่อันนี้ตลอดสุดก็ไว้เลยนะนั่งก็ให้ในไปการเขาทุยนั่นท่านเอาไว้ในตรงงำเขาลงตรงดูแม่เนี่ยอันนี้เขารวยเลยเชิงเขาให้ในตรงนี้มากันนี้เขาก็ไปจะไปไม่ตัวเราไปไม่ตัวก็นี่ก็คุยบวยคนนี้เราใช้ยำเรานะก็ไอ้ขณะสมุนบวยเป็นนี้เป็นอุตส่าห์เจียนล้มนะก็คุยไก่มันไก่คนฉลองเลยนะก็นี่อุ้งจูไก่เวลาเต่าเลยนะถ้าเต่าขนาดนั้นน่ะตีตั้งเวลานั้นสุดจะเท่าเลยนะกระเป๋าล้วนสุดมีครั้งก็นี่กระปุยสุดมีครั้งพยายามที่นั่นเป็นตัวไก่คนฉลองนั่งคนนี้ครั้งก็น่าบวยคนนี้มาตรงกันเป็นตัวร้านเรานะตีตั้งเวลานั้นสุดไปครั้งถ้าลูกสุดไก่คนตัวบวยลูกตรงกันเป็นตัวร้านเรานะนางเขาโรแมนติกนะบางว่ามีการคนสุกันเดียวครั้งคันนี้ตั้งสุดก็บ่อยเลยนะนางรำกายจะทวนนะคันนี้ปันจีเขารู้แซ่บได้นะปันจีลงเชียงลุงนะน้องตัวหินกับลุงดาวไม่ลุงรู้สุกันเดียวครั้งเรารู้เชียงที่เป็นแค่ไหนเป็นแค่บ่ไม่นว่าเนี่ยก็บ่อยนะไม่มีการเขาแต่แค่ได้มันที่ไหนตั้งมึงมาบ่อยผมไม่ได้ที่กันอยู่ในพยายามคันนี้จะเอาเรียนไทยไม่ได้ว่ารักกวยนะตรงไกลเป้างำกวยนะตรงไกลเป้าน้ำจันแต่น้ำอันนี้ก็กวยทั่วนี้กลางต้องใส่ให้ลูกสมัยฮิจูไม่ได้ปีที่บาบ้าไม่กระบะครูบ้าไม่กระพายกระลุกมักฮิจูไม่ต่อนั่นแหละกวางกันด้วยเรานะคันนี้เราก็ปูนิ่งกวยของพยายามที่คำแต่คันนี้ลงดิ่งทั้งอยู่ตรีกับด้านโน้มไม่กันเขาพายช่วยบรรโซมันก็ตกเต้นไม่ที่พลังมันดอกมาตั้งโอเคพวกเราก็ลงตรงเราเรียนปานที่มันแต่งานมันได้นะทันกูไทย
มาคันนี้ไกคุดคนนี้คันนี้กุ้งคนนี้เดี๋ยวลาจังไงไม่ติโลนังเขาลงมีปันตีสูงเลยนะคันนี้รีน่าตาก็เราเป็นมีวัยเขานังทับปิงนะนังเขาลงน่ะตากันนะกระเป๋าคนไหนสุมีวัยแต่ไงไม่น่าสุมีวัยแต่สุไม่ไงไม่เสียงหัวใจเราเลยนะแต่ลูกสุมีกับวัยนี่เดี๋ยวลาจังไงไม่ปันตีเดี๋ยวลาตองนั่งรำกันแต่ทนบังคับแต่ลูกสุมีกับวัยนี่ต้องการอะไรตัวกาลเสียงหัวไม่ได้ตึงเท่บ่แม่มันเสียงวัยนี่กลำไงนะแต่ลูกสุมีกับวัยก็ไม่ได้กันเท่น้ำมันหัวในการบุกันเขาในตัวในนี้ลงมาจุดไหนวะชาวค่อยสมาลงมาจุดไหนวะบางคนสินี่ค่อยละไปวัยเด็กคนละการคะแนนบางคนสินี่แต่ลูกสุมีกับวัยเขาภายในการบุกันเขาเงินสู้เราหนุกคำพันธุ์ดาวเราคำภายในเราคนนี้ที่ไทยลงตัวไทยมันก็สุนันดาวเราถึงกับนาลาทางนะเอาลูกสุมีกับวัยเขาลงตัวผลิตดูเสียมเด็กที่เราเนรตัวไอ้ลูกภายในเนี่ยมันไม่อันนี้ก็ไปยิสุคริสต์ปันเขาเลยkapu kena kena tamin dai na me sukande dale me sumaram khani usab jante hai insab ja tu kande cross loan kapu khani na khanan jan khau amen ทวนกุเทลุ่มเสียนก็ลุ่มลงในครั้งคันนี้ใจสุนใจร้อนมันจะทวนกุเทก็มากระบังเราเราได้ปะท้อมาเตาให้อันนี้ตรงโปรแกรมก็สำหรับเราไหมพอดุยมีตรงลาซาอารมณ์นั้นก็ไว้เท่ากับไม่ซาลานีสุยมีครั้งการตีลงในบ้านแม่กันใครกันไหนการตีลงในบ้านแม่มีให้ซาดุยไม่ในซาลาปะท้อก็เสียงเท่าอันนี้ตรงโปรแกรมแม่ก็เห่าเนียนไปเสียงเลยนะเท่ากับไม่ฮันต์นี่ไม่ได้นายที่ไปเสียงเลยนะการให้สดีใหม่เท่เข้ามาอารมณ์นั้นเดียวทั้งเลยเท่าให้เท่ากับไม่ซาลานีสุยมีครั้งการดุยนั่นตีลงในบ้านแม่ไรตัดตามเขาอันนี้ตัดดำน้องไม่ปูเราว่างตักมาได้นะถึงกุ้ยขณะมีเขาปูน้นเป่าน้นใส่น้นน้องนี่กุ้ยด้วยกันตีนกันใหม่อันนี้โรงเรียนร้านอะไรใหม่กันเขาคดีได้กันใหม่ทุกกันใหม่เจียงกันใหม่ตวงตาให้น้องนิวตวงสลันดิลันมันไปไกลขังเรามังอ่ะน้องนิวกุ้ยเลยนะด้วยมังงะบ้าไม้อันนี้อารมณ์มันแต่ดวงน่ะสวยยังทีละโว้ตัวน่ะก็มองแรงก็ลงน่ะบ้าไม้เจียนไม้เอาปูเอาเป่านึ่งกล้วยใส่นึ่งกล้วยไก่น้ำนึ่งกล้วยนี่มันกันนี้ก็มากันในมันก็ทั้งกู้มันตรงไทยก็มาซาลานี้มีนะใส่ให้อาลูตวงสวยยังอร่อยกระทุ่มตั้งมีตวงลวนกระทุ่มลานี่มีตัวสุยามลงคอเจ้าแม่ไก่นั่นนุ่นกวยนุ่นกวยแปะกระเจียงทั้งตอนนั้นบ้านมีนายคนนี้ที่ไทยเตาให้กวนเราทั่วก็มาเตาทุกกันมีมงซามีให้ไม่ก็กวยนั่นจันคุรอยกระแกงข้ากันไหนนับบำสนี้อันนี้ตรงลงนิ่งสิงคุรอยป้องโลนับบำสนี้กระแกงข้านั้นสนี้ซาปลงนะก้าวพลกันนี่ที่ไทยฟ้าพลงนี่พิเศษกุรินะเจียมไปไก่น้าสายสมินุนปูนิ่งสมินุนน้องนี่วัยเลยนะจู่นี่สั่งให้ที่ไทยลานี่สั่งให้ที่ไทยก็แปลงกระเสียงทั้งแต่ว่ามีนายคนนี้ที่ไทยมีตัวฮอลงพอก้าวพลงโทษตัวไม่เห็นอยู่แต่ก็ว่ามีตัวเท่ก็มาคู่ขอสลายก็มีนุนเอาปูนุนกล้วยเลยนะไรหนูลุงกวางไรก็ตวงปรีกล้วยแต่ก็มารักให้กันเท่มีแต่สากลอยได้ละแค่กูไม่โซ่ติกี้ไปดินเรียงลูกก็ไม่เลยนะลุงเท่ารับมาครวยมันใส่นั่นแหละเราบวงเลยใส่ตาเลยตัวนั้นลุงรู้นะไม่บานก็บังบีกันเขาตาเราก็ไม่ซาเราก็ไม่ตรงรวนรีบไว้แต่ปูนึงไว้เลยนะรักให้กันที่มีเขาใจ
ไปดินเรียงรูคันนี้เป่าเอาไปโน้นอันไหนโน้นอาศัยโน้นคันนี้รวยรามไว้นะตั้งงำก็แม่อจุนี่นายเท่ก็มาอันนี้งานนะใส่ให้ส่วนในบางสนีเอาปูน้อยคางเอาปูนี้น้อยคางอาศัยน้อยคางไก่น้าน้อยคางอันนี้ตรงส่วนมีตรงสวยงามนะสนีกวนตีเราที่เขาตัวน่ะอันนี้งานนะกวนบางไทยให้คุ้มน่ะเอาไปหักเขาเลยตาเราก็มีตัวนวลบวยตายนังนิวรีนะลับปิวที่มากรวยไม่นวลแต่ไก่เราตัวง่ายตัวเมษาเรานี้ให้กุ้มหนักกระปูนิ่งตาเจียเลียงทำไมตาลูนุนไทยอันนี้หัดกันซาตินาไก่มาแค่ไปหักรวยเจียลิปแซงรวยลับปิวที่มังน่ะนวลขำกันตัวง่ายมินวยกวยตายตัวผู้แซงรวยนังนิวคนนายบำนี้ที่น่ะเศร้าดีคนขอลงนับไม่เลี้ยงรวงในปัดในไก่สามมันนิปุนนักเลงอันนี้ลงสมของกวนมีไก่ขวงสนะลงนับไม่นนสามมันนิปุนนักเลงขอลงนับไม่กวนมีไก่ขวงสนะลงนับไม่ก็กวยรู้ขออันนี้นี่บางสนาลงวิเศษครวยป้ากันดีอาคาสนาลงวิเศษครวยอันนี้อลูนึนกวยรวยสัตวันสรีแล้วไม่ตันตัวนตันดีแล้วไม่อาจุนี่นายนับบังไทยไม่กวยแต่นี้อันนี้แต่นี้กลัวโลกุมานังนิวตัวกวยเนี่ยอันนี้เรียนกลัวโลนี้ไอ้แต่นี้กุมนับเต้าด่ารู้ตัวไงไอ้กุมนับเต้าไทยมิตรวงกวนมีไก่คนเขากวนมีไก่ควงเขาลงน่ะบ่ไม่เจียไม่อากูนิ่งนนสมิกกวยตะน้องนูรินาปั๊มขวดลงน่ะบ่ไม่อาปูอาเป่านนน้องนิวเต้าน้าน้องนิวเต้าตาน้องนิวไปน้องนิวดูแต่ปั๊มขวดลงน่ะบ่ไม่มาให้เราสิ่งซ้ำนะบ่ไม่กายนั้นนนสมิบไว้อาศัยเงินไม่ลงเขาเอซัมท่านะตะไคร้นี่ดิเกแป้งทั่วปังงามุนะบ่มีนึงไว้ตอนนี้ไว้นี่นิ่งติงแสงลวนเขากายมีให้บุกูนะลงนะติงตักไม่ทราบว่ามีกายควงสุนัขให้สิไม่ทราบว่ามีใครควงสุนัขเต้านานุนสุนัขลงน่ะบางกันอยู่ท่อตัวมันนี่ก็มาซาลงนี่มีตัวไทยก็น่ะมีบางคนลงมีแซงรวยเต้าให้มาให้เราสิ่งอะไรตัวรวยคนนั้นหรือมั้งเต้าอินเดียตัวสิบายตอนนี้บ้ามีไหนน่ะนมมีคนสุนัขกระจัดอาจุตอนนี้บ้ามีไหนมาให้เราสิ่งซ้ำกระหอบนั่นลงนะบ้ามินี่อจุนายพี่ก็ไม่กวยแต่นี้บุยมนแบงมนตะไมมนเขานันนูตาไปเป่าระวังเลยสวยเยี่ยมลงนะงี้สุนัขนันนูคงคนนี้แดงเรียมเราปุถุก็คงไก่เสียไก่ระดีไก่นะนังนิวริตันเท่าไรเท่าไม่ก็กวยเขาด้วยกายมันกายปันตีลงเซนะลงบังปันตัวปูนิ่งนุ่นด้วยกายหน้าใสนุ่นด้วยตรงนี้ก็มาสาเราตรงนี้ตรงเท่น่ะปูนุ่นด้วยนุ่นด้วยเรนี้นุ่นเต้าหน้านุ่นด้วยเขาสวยยำเราไทยนะลงนึกเท่านุ่นตัวสวยยำไปครอยติงตักไม้กายบุกุไม้ปันตีลงเซงไม้ข้าเต่าคงได้กลำโทนังนิวตัวรัสไว้ให้กระไกกระถุยนักเขานังนิวเต้านานึงก้อยครับสวยซ้ำน้อยที่ไทยก้อยในตั้นแต่นบ่ไม่ที่ไทยสวยมึงนักในข้าโทปูนิ่งสุมินึงก้อย
เจ้าก้าเมมพังนะแทรกไม่ได้แม่ซาปนัดลงปนีไอ้คุณน่ะนังนูตัวสวยยามไปครอยปันตีลงเซ็งไม่นี่กวางปนีไอ้คุณน่ะตั้งหนาหนึ่งไว้อันนี้ไว้ในทักมันนะไว้ในนะกล้องไว้ในรันนะปูนึงไว้นี่บางกายโยมันนูไว้นี่ปันตีลงเซ็งนะบะโมแต่มันนี่คุณน่ะซ้ำๆนะสาลบตัวได้คุณน่ะเจ้าไม่ปุยอันนี้นนสุไม่ก็ปุยนนสุนะลงนับบ้าไม่นั่นนี่คนนี้คดีเหล่านี้สามไม่ทั่วด้วยลงสี่เรียนได้อากาศแต่ขวางมีนนไทยปูนิ่งนนไทยบ้านเราไม่นี่ไงลงสี่ลงเราไม่นี่ไงน้องตาตีนงไงนะตีไหนน่านะลงนับบังกันมาไงก็บังควรสินี่ก็ปุยนนสุมีบุยน้องบุยเลยนะอาแข่งไทยนะลงเลยนะนังการกายตัวไงสิ่งบำรามีปุยนนสุนะลงนะลงแซงลงได้นะปันตีลงเซงนะลงกันะบำเท่าถึงนี้มาซาลงนี่ตัวเทก็นะเจ้าไม่กวยมีกายกวางก็สุนะลงนะบ้าไม่มันใส่ก็บวยฮะรากายรีกายดุยด่าปฏิลงเซงนะลงนะบำเท่าลงแซงลงได้ไม่ได้ควงสนะลงนะบำเท่าตัวเมย์ให้กุมนะชาลงนี่ตัวเท่กุมาอลูนั่นสมัยก็กวยเจ้าลงนะเท่าดินแล้วนี่อุตัวละแกงตาหาวนะบ่แม่ก็ไม่โซติกิกะการริตานะบ่เป็นแจงใครอันนี้นิ่งมินี่สักทงงามะแค่ส่วนนี้ส่วนทงงามะแค่สานี่สักทงงามะแค่ก็บอกควรสินี่ควรอาคารนัสนะอันนี้ไว้ด้วยละแกงอาคารนัสนะก้าวก็เราก็นี่ที่ไทยมีแต่อันนี้ตัวสวยยามแท้อันนี้เรียกว่าเราแท้ไทยมีตัวไทยมีนุ่นด้วยนุ่มเรามีตัวควายนี้อันนี้อยู่นะก้าวก็เราพิการพออันนี้ไว้นี่พวกเราดิ่งแท้แต่เมื่อนี้รำใบนะถ้าการมีปุยนนโอไปนนผัวใส่เนื้อปุยในเนื้อไว้นี่อันนี้ริงบ้างไม่ไว้เลยไม่ได้ไม่ผ่านสินะพวกเราแท้แต่นะก้าวก็พิการพอคนอยู่ไว้เรื่องนี้ก็นะพวกเราไม่ได้สิคนนี้แท้ก็นะไม่ไว้นั่นเจนะเท่าเดียวแล้วนะปูนี่ไว้เท่าดวงเราดอกก็ไม่โซ่ที่แกอาศัยผู้ที่เท้านะคดีเรานี่มีโทษมึงไว้มีใครคุ้นผู้ให้นวลจะมีมาไข่ก็ไม่แซวใครใส่ด้วยนะไม่ก็ไว้นะคะกลัวเราเท่แต่ไม่ตัวลาแกเรียนน้องนี่ลาสวยนะลาเราขอโทษแต่เราน่าซ้ำน่าสาเราตรงเท่นั่นแหละแกอาจุนี่สานี่มีตัวนี้อาจุนายเท่ก็ไม่โซ่ที่แกอาปูโรสลีปูริสาก็มีตัวล้วนที่นี่รักทางอาปูอาป้าบุรังปูริสาก็มีล้วนนี่รักทางแต่เนี่ยคุณสุบังตรงให้ที่แกดีสุบังตรงให้ที่แกโทษกันในกันในนี่นะรัตกันที่หนักไม่ตัวหัวหน้าแต่ไม่ป่วยป่วยแต่กลัวเราเท่แต่ไม่เนี่ยค่ะอันนี้เรียนนะก้าวดับตรงนี้ตัวไงนั่นนะก้าวให้อารมณ์นึงป่วยเลยนะอันนี้ลิงนะบ้าไม้ลุงนะบ้าไม้อันนี้ป่วยเลยนะเอาผู้เอาผู้นึงข้างเอาผู้เอาเข้านึงข้างใกล้น้าสายนึงข้างไฟหักรอยอันไหนหักรอยเอาผู้หักรอยเอาผู้หักรอยแต่การนักใส่ป่วยเลยนะตายควายตะบ้านเราไม่บวยแต่ลงทรงไปควงสนั่นลงนะบ้าไม่บวยค่ะอันนี้อาสามมันในปุ่นละกันเลยเขาลงนะบ้าไม่บวยไม่ทำไมไก่ควงนั้นก็บวยแต่ไม่ไก่ควงได้บวยไม่ไก่ควงทำไมก็บวยแต่ควงเราเท่ทำไมล่ะค่ะไม่บวยนั่นเราก้าวดับเราก็มาไทยอะไรก็บวยนะไม่บวยนะพวกเราไม่ต้องละแกงไปก้าวดับเราก็อันนี้ว่าลูกไวเลยเจียนไม่เอาปูนิ่งบวยไม่ใกล้ควงอาสามมันในปูนักเลี้ยงเขาลุงนะบ้างไหมก็บวยนั่นแต่พวกเราเท่งวยทนกูดิ่งเท่ทนกูดิ่งเท่ใส่ลูกเลยนะลูกไว้ทองเข็นสุดนี้กูร้องไปตรงลาซาไกนะซาโลเท่ให้นั่นเรามาเกี่ยนั่งดูสาซาโลมาทนกูเท่ก็มาทั้งเขากษัตริย์เรามองไปแซงเลยนะซาโลนี่ช่วยมีไว้ก็มาทั้งเท่าไรเราพุทโธเอาเนี่ยก็นำมาทั้งลูกเบียกทั้งเรื่องนปลาเราของกันที่เราได้แท้
ายเทใส่ตรงตีมีก็กุมกะกันกายมีตีเรานะเราบอกตรงสวยยำตีเรานะอันนู้นให้พี่ตรงลงสงกันหลวงเขาตั้นปุยปูนิ่งขัดขัดลนเฮาแล้วนะในร่างกายมีตรงลนแต่ขัดขัดทางสวยยำตีกรีนะตีเราดับไม่รากวงตะกมาได้นะทางกูมีตัวไงใส่ตีมีให้ไปนั่นไม่ลงคนไหนได้ให้กูมีแรงคนเลยนะไอ้ที่ลักนี่สาวไทยมาแก่อาปูนิ่งก้อยครั้งอากายขดในครั้งอากายน้าก้อยครั้งกายมีละซาลงมาแก่ก็ไม่สวดติกินั่งก็เต้นนั่นสินี่กูมาเท้าซาลติโทตัวมีใครหลายๆกูมาเท่านี้เท่าดิ่งในบ้านตรงเทและกายตัวไอ้ซาลงมาแก่น่ะสตวนสรีเราไม่สักวันสมาเราไปตรงนายบำปนี้ไม่ห่วยนะเดี๋ยวนะพวกเราโว้ตัวนี้กูมาไอ้ซาลงตรงเทน่ะอะไรนะตะแกรงขัดกันได้นะสินี่ซาลงนี่ไม่เท่าระหว่างตรงละแกงคนน่ะกระติ้นน่ะเก่งเราเลยนะก็มาดีกว่านักกินตับแล้วก็ก็เรียนไม่ได้หีไหมขัดตวงป่วยบ้างรูก็แต่ไม่กว่าน่ะเก่งเราอะไรนะให้พี่ตวงใบบาลตวงลำให้ป้าปะเลยนะเกียนตักอะไรนะหันนะสาลงมาแก่สาลงไทยมาแก่ไม่ใช่ที่เก่งเราไม่ก็บวยนะก็มาเก่งสวยนะไม่บางคนซาตรงเทแต่ไม่ได้เนี่ยก็มาลาเราหัวอะไรนะผู้ใส่ไว้หูเขาอาการนั้นน้อยไว้เขาหูเขาเขาดิ้งนะชาวบ้านของบีบบ้างไม่พ้นเราคัดสินถ่ายมันไม่พ้นเด้ก็ไม่ใช่ที่เจียนมีแรงคนน่ะก็แกงคัดสินนี่ก็มาเราบอกตรงละแกงคนน่ะตู้เราของเทแต่มันก็มาเขาดิ้งนะบ้านตรงเทก็เรียนต้นกระบำอภัยก็เตยนะรูบำก็เตยก็มาไหนคนหนึ่งเข้าส่วนสั่งมากมายสนาทิวอันนี้เพราะว่าไม่คริสตาใส่เขาไอ้นางนิวเขาเจ้าหัวเย่นางนิวไม่ก่อยนะลัดอินสามโมนางนิวฟังเขากำลังปะเรียวนางนิวลุงส่วนสั่งนะลุงโง่สนาทิวนางนิวฟังเขาอากายอากีไม่นายตุนะก็ล้นใกล้ควงไม่กันแสบเลยเขาเราเล่าเว้ไอ้ริซ่าไม่คิวทุกนางนิวกันขัดเลยไอ้ทุกพอลไม่เดบ่ายไม่รู้ไอ้ทุกพอลอนไม่เดบ่ายไม่รู้ไอ้ทุกปีเตอร์ไม่เดฮามิไทยบ่ายไม่รู้ไอ้ทุกคริสตาไม่เดตุนะสายตัวปุยตัวเงี้ยคริสตาตะกำลังติปัดที่น่ะโซ่นางนิวคังครอสเขาไทยเล่าไหมไต่ปอลโซ่นางนิวตะปอนซันเขาด้วยลบโซ่ตุนะท่านมีตรงไบเบิลบ้างผมก็มาซาลงในบ้านไม่ให้มีตรงบ้างก็อารินะอากายขุดในเขาอากายนั้นน้อยเขาเสียนใบอากายนั้นนึ่งไหวแต่ก็มาปูอาศัยไหวแต่ตัวไอ้ซ้ำของบีมันดึงไงที่กิอากายนั้นนึ่งไหวแต่ก็มาก็แก่ขัดกันได้นะสิ่งก็มาซาลงนี่มีตรงไงสนาปุนาคนหนึ่งก็สุนสับมากไหมนะสายอารินะซาลงนี่มีตัวกันแสรนะไอพอลไม่ได้กันแสรนะไออพอลไม่ได้แต่นะมีตัวบังก็มาสานะบังมีให้มีที่ผมนักใส่อากายวันมีก็กวยนะวันก็รู้เลยนะส่วนคณะและคณะส่วนสับและสับนะลกหังตีเรานะบ้ามีตัวลงเขาอะไรสาเรานี่มาด้วยนะอันนู้นบ้านตรงลุงเองก็สุนัขก็ไม่ปูแต่บัพติสไม่ได้ไม่ปูแต่แกทเล็กไม่ได้แต่มีตัวลุงเองส่วนเขานายเราเลยนะลุงเราเรียวสนาปุนาแต่นะซ้ำเหตุส่วนคณะลงคณะสนะเรียนมาได้ประเด็นนะอันนู้นเหตุลงนะบ้าโม่ส่วนสับและสับนะลงให้ที่ไทยไม่ปูแต่รับไว้นั่นไหนนะอันนู้นบ่ายกับตัวลุงเองให้เขามาทำไมทุกบัพติสไม่ได้ทำไมทุกแกทเล็กไม่ได้แต่มีตัวลุงเองส่วนก็ติสนาปุนาป้านี่มีตัวส่วนลานี่มั่งตัวส่วนนี้ก็มาใส่ลงให้ปัดเป็นแสงพระนะให้กลุ่มที่กลุ่มมาคำขัดนะส่วนสับและสับนะเรียนมาได้ประเด็นนะอากาศใจคุณในลงโคตรที่ก็มาเกลียดตรงนี้ตรงนี้อากาศนั้นนนใส่รวยไม่นานนนหัดไปนะเรียนต่างมากมายรักษาตั้งมากมาย
ระบวงก็อันนั้นมันไปตรงปันตีก็มาลงเงานะบ่แม่ก็มีแต่เจ้าเราไม่กลายก็ไปนั่นไม่เสียเสียนะใส่ก็อาการนั้นนั่นกวยเจียนไม่กวยระบวงของเราโคตรที่ก็มากันเนี่ยนี้เราสับตะโรบายบายไม่นุนระกายกาไม่มีอาคัดนี้ระกายกูตะบังไงเด็กที่อาการกวนไม่นาบ่อยแท้ระกายกูไม่ตรงเทียบหอยกูมักมีใครเย่ถึงให้อายเราต่อเว้กูมีแฟนคนนั้นระกายไรเลี้ยงมันก็ระกายกูระกายกูไม่กายคนนั้นร่างกายเราต่อตรงนี้ระกายกูพวกร่างกายเราต่อของแต่ระกายกูไม่เคยร่างกายกูที่ได้ทำนี่นะโซ่กูมีแฟนคนนั้นร่างกายเราต่อพังกรัมน่ะลงใส่อาการนั้นนนคือนั้นเจียนมีนนปันตีลงสิงน่ะปันตีระกายน่ะลุงบอกกันเดียวแต่นี้เขามาอายสาเรานี่ตรงไงนะ ปันตีลงสิงนะลงไงเป็นไงราสับตัดในตัวส่วนในปีปวงสมัครลงปั้นให้ทิ้งได้ที่รู้ในมาสายเป็นแฟนคนนั้นปันตีลงสิงนะลงนี้ที่ตัวราสับตัดในทุเทศเป็นไอ้สาวนี้ราสับตัดนักการเรื่องที่ปันตีลงสิงใหม่ปีปวงสมัครลงปั้นนะระหว่างตรงหินลงดักตรงไก่คนสนับมาลงได้เป็นเทอะไรเรื่องมันโตกับสับตัดนักปันตีลงสิงนรกของกระโมนะก็มาอายสาวนี้กายนั้นนนใส่คุยเท้านะระสับตันนะเจียนไหมทะเลเขากระตู้กระรีไหมกายพวงสนับลงบ้าโมเท่าก็ไหมสนาปังก็เดินร่านะกระปุยกระปูมักนะใจเท้าใจบำแล้วไม่มักเล่นเลี้ยงไหมบ้าเล่าไหมให้กลุ่มนี้ไปนะนายนะบ้ามีก็มีบวยแต่ส่วนขณะเล็กขณะสาเราเลยนะเจียนมีตรงรัศมีเจียนมีตรงการอะไรนะนางเทพเล่งไม่ได้นางบัพติสไม่ได้ตัวมีตรงขายมีตรงมังนะเจียนมีส่วนเด็ดปฏิเลยนะน่าไว้บ้านเล่ามีแต่นี่ต้นตัดคำกระเสียบว่ามีแต่นี่ก็มากระพวงกระรีนะเจียนมีปฏินะมันก็โม่ถึงที่อากายขุดนี่ก็บวยปูบวยปูนี่บวยก็มาสาลนี่ตรงเทส่วนสับและสับมีให้ไกเลียงก็มีตรงเทกันมีไหนก็มีแรงกันนะส่วนสับและสับนะเรียนเลยนะปฏินะตรงว่างพังรัสับตัดนะปีกว่าสมัครลงปนะโลกคังมีไว้นะกระโมมีสาลมีตรงนี้นะปีกว่าสมัครลงปนะปันตีลงสิงนะกระปูนี่ไว้ไปนั้นไว้ที่นี่ก็มาลงบ้องกันโดปุกไก่ใส่ไก่ปันตีระไก่ลงไก่สิงคูมันจะประเดี๋ยวลงบ้องมีตรงไก่คนสุบกันโดอาการนั้นนั่นต่อมาให้เราสิงคูนะมาทางกับคูนะบ้านนี้มีบวยนี่มีติงตักอิสาปเลยนะเราบอกตรงหินจะดีได้แล้วนะกายล้วนตักมากางไหมนะมีติงตักไหมนะนนสุนัขสาปนะให้สิ่งไม่อาศัยอดักสาปนะใส่เคยเท่านะกายนั้นนั่นมาให้เราสิงคูนะแต่บ้านมินี่เตาคูนะบ้านมินี่มีบวยวังตักสุกันโดตัวนี้อลูกไว้ตรงสวยอันเทนะปังมันแรงคือนะถ้าเราไปนี่สิถ้าเราตั้งมาเกยคุณนะปันตีลงสิงไหมลานี้ที่ถัดรัสับตะโพตัวที่คุณมากระไดสินะดูนี่นะคุณมาสาลงตรงที่ในเลี้ยงองค์คำให้เขาอันนี้สมัยบวยอันนี้คุณมาประกาศขัดกันในกับดูลงนี้ไม่โทษตู้มันเป็นซ้ำตรงปันตีไปนะตรงกันตรงนั้นไปได้ทบเลยไม่ได้มีตรงกายคนก็เสียบห้องกันนะสมัยเป็นซ้ำที่ไปนะโกงเด๋ตุนมีกานไหนบ้านเรามีกานไหนน้าตุนมีไหนตุนมักมีไหนที่กูมีบวยแต่ใจใกล้คนอาคาโคอันนุ่งตู้มันรังหลงไม่กันสร้างเหตุมีกายใกล้คนแต่ใจก็เสียบห้องกันนะนุ่งหลงตรงเทกูมีแซงคนนั้นตู้มีตรงกระเถาตู้มีตรงกระบวนติดผงนั่นนะอาการใกล้คนคนหลงนะบ้านไหมอันนี้สมัยกบวยนี่อาการใกล้คนแต่ก็เสียบซุยนะก็เสียบนะหลงเราว่าตู้มีตรงกระบวนติดผงนั่นนะหลงซุยนะหลงเราว่าถึงอย่างนั้นก็มากับตู้หลงนี้ตรงเทอนุนนน้ำปูนิ่งกายก็อนุหลงนะบ้านมีกบวยทีนี้มีตรงกายคนแต่มาปวงงามค่ะนั่นหนุ่มต้องปันตีอนุตรงการปันตีสิ้นสุดท้ายนรกของอนุของนี้ก็มากับการกระตุ้นนี่ก็ล้มเราตัดนบะมอนะมันใส่ตู้ไม่ถึงสามเหตุงานมีตรงบางก็บางนี้นะจ๊ะก็ล้นสีบางกันดูจังบ้าตันนี่บางกันดู
ก็ไม่ติดกระบะตัวบ้าไม่ต้องเบี้ยไม่ต้องไทยทำไมกุ้มติดแต่นะอันนู้นงานมันจะกุศลเขาไหวมึงอ่ะสินสวยที่ไทยหวังสามไม่ที่ไทยเราไหวนะงานมึงงามมาไงนะให้กุ้มดีไหวจะลุงนิ่งเนี่ยนะหนุ่มตู้ไม่ได้นะใต้ขุนของเราไปการเขาเราไหวงานกันกว่านี้พี่แจ๊คเลยนะอันหนุ่มตู้ไม่ไหวอันนี้สมัยเขาไหวอากาศไปคุ้นเขาเดินร่าแข่งนะเดินร่าปลักกุลังนะน้องนับว่าไม่ไหวนู่นลุงเงียบนะอากาศไปคุ้นตะเสียบสิเราโอ้ตรงนี้ก็มาประตูเรานี้ตรงเทนักการที่นี่ดูนับว่าไม่แซงคนนะอันนู้นนี่ยังนุ่งกายคุ้นตะเสียบสิมันของก็การกระตุ้นนักเขาภายในตัดเรานับว่าโม่ตรงนี้นะแกงก็มาสาเรานี้ตรงเทนะตั้งก็สาเราด้านนี้มีไงมาเกี่ยที่ติดทุกมาอันนู้นลูกไว้จะทุบนะลูกแต่ก็มาสวาเราก็นี่สาด้านนี้ไม่น่าจะนี่อ๋อที่เขาไอมีบังเลยนะก็มารวยแล้วคนนี้แค่สู้เรามีก็รวยครั้งระบบสุดยอดไงนะที่มีสุขันที่เขาไม่รวยนะจะในท้าวก็มา Praise the Lord สรรนะ Hallelujah Praise the Lord Hallelujah Praise the Lord ไอ้ละชาไงตัวไม่ป่วยไปไหนนะครั้งเดียอะไรเลี้ยงมันก็ใกล้เป้าระหว่างที่สุดแต่ตัวกูเท่กูนักกันได้มันก็อภูไว้ละอบุ้งไว้ก็ละชาปกันไม่ไว้แต่ government job มาแกลุงสิเดินรามีใครคนเซ็นเดตัวบ้านไม่แต่ไอ้ทุนหนูไหมลุงไก่เดงวยไม่ใกล้ควงหายเราบอกเรียนเสียไม่ใกล้ควงเท่นำก็ถุยก็เกติกิสพุงไงเองพาสต้าพุงไงเองอลูกไว้ให้ใกล้ปัดนายมีสินเดรันนิ่งมีสินเดนิ่งติ้งนายมีสินเดกับปูนิ่งกับปูนุ่นกวยแต่ดิ้งอ่ะไม่กัดง่ะไม่ฟังมัดเอ็กซ์ไม่รู้นุ่นอาจูนายไกด์เดที่มีเดไอ้สาลงนี่เท่พวกเองกันนายมีเขาใกล้พริบุตรปัดตันได้ปัดโตตันน่ะสาบานมีการพอได้ไอ้ลงเรียนราเท่าเท่คุณที่น่ะ exam นี่รวยมาแค่น่ะดิวตัว principal พวกแต่ไอ้ลัดสาลายใหม่น่ะปันนี้ที่น่ะสาลายน่ะปันมีการพอได้ดาวน์แต่ retreat center ก็ไอ้ปันน่ะรักลงทางไงมีพอได้ใกล้ควงมีครั้งช่วยยามตีนี่ไม่ตีไม่ให้อีสังทำนักตัดหัวพี่แจงไอ้ก็ลงบ้านมีการพอได้ใกล้เป้าระหว่างในที่เขาเราไม่ได้ใกล้ไม่หมั่งนายอย่างนี้ไม่แห่นะสวงบ้าไหมให้ยิสุเดเขาที่เขาลงเนี่ยกูไม่ติดกูโซ่ติดกระแดงไม่แต่มูไม่แต่เขาตัวผมที่น่ะไอ้มิกบ้าที่ถ่ายได้ก็น่ะฮัลละแค่อภูน้อยกันถ่ายตรงที่ถ่ายเป็นนี่มิกบ้าแต่แค่ป่วยกันไหนมีเท่ก็ทุ่มมิกวางกันมีกันคนไหนที่โทอภูน้อยสักกันไม่แต่ไปดินเรียงรูตัวเสียงตัวมีแต่มาเกนั่นนู่นนี่นายเด็กวิธีโทวางกันมีกันก็ตัว healing แต่ในซาดากระดิ่งก็สับปังงั้นไม่ปูอาคาดนายไอ้เด็กก็วงเวอบงนนน้องนู่นเลยนะอภูนู่นเลยนู่นเด็กวิธี 1 hour preaching เลยนะ1 hour ให้ healing ล่ะเลยคือคำก็อาลูกวัยเรื่องสยามปิ้งคำนะพาดนู่นตัวตัดอะไรหนูเท่มีแต่อมูกับวัยนั่นก็เสียงเท้าพวกนั้นมีตรงมาเกอันลักในระหว่างในกระดาษแล้วไม่อมูนนายเย่คุณไปแจ้งไปเขาก็ไม่แกนเซอร์น่าว่ามีโดนอากาศแต่พวงมีนั่นก็ไม่อาจุไกกันมีวัยที่เตียนให้ที่เตียนไอริเตียนที่กลบเราไกที่นั่งไกกันมีนั่นก็ที่นี่เขาแท้พวยอาจุสักท้าตาพวยไปแต่ภาษาประเทศอลูกวัยอันไหนกวยอาศัยลูกกวยอาชวนใดกวยไก่นะกวยไม่กวยนะกับบางใบนะกวงไงนี่ตัวไอ้ส่วนไหนแต่กระติกแต่กระตัวกระติ้งเลยแทงกันไงพวกถ้าไอ้ตรงนั้นสำดานนะไปดินเรียงรู้ให้รางามนายเท่มาใส่งามนายเท่อังงักนะมีงามขินแต่นี่รักลุงไก่ไม่ตัวกระจีขึ้นนักกวงเลยนะกระตัวกระติ้งนักกวงหนูมาก้อยก็เลยเก็บนับผู้สาวจังวันนี้สวยเฮียมนายในตู้ไก่กันตู้ปลีปลาวันนี้ตาหนูมามีแต่อันนี้เรากระล้มไก่มอบผิวโผล่กว่าไอ้ชาลามินเขาดิ้งตรงเท่สวยเฮียมใกล้ควงครั้งสวยเฮียมปีนี้มาให้ที่วันนี้สรินนักงามริดกันตรงนี้อีซ้ำนะไอ้นางฮิลิ่งพังมาที่มันใส่กัน
cái healing tiếng ngâm mà cái anh yêu ra này healing phăng rồi khang nghe anh yêu ra nó ra quảng tông ngầm này rồi khang nghe ra quảng tông bao bùn tan bao quan phăng mang được cái mang sai cái này tiếng ngâm mà cái tàu ở sai này cái là sao cái mình gọi cái bát này mình đồn thế ta cái điều là tàu nó sao tông cái cũng màส่วนไรกวยไม่กวยนั่นทั้งจะไอดีมันแค่ปลูกไว้แต่แล้วเราดูกันนะกระลุ่มไก่มาปลูกก็อันนี้เต้นเราวงงำในไรก็ในไรนะสยันตีสุนิติก็กระลุ่มมีกันก็มิกด้วยกันนะบูแมงถ้าไม่วงนะเตาโลเวด้วยแต่จังนี้อันนี้ราสวยแต่อัลลักสุดนี้ส่วนซีเซนซีละอะไรแต่กระลุ่มต้องมีด้วยแต่อัลลักเดก็มีแซงคนไม่กวยนะใกล้ขวางมีคำสุยันตีมาก็อันนี้ไว้เต้นสำคัญสุดนะกระลุ่มสุยนะกระลุ่มเราคอขามเลี้ยงมันเขาผูกไว้เต้นใกล้ใกล้ความกวยมีกวยนี่ไอเต้นกับบางใกล้ๆนี่กุ้งตันนะฮะราซาใต้มีสินลุงซี่มันก็ต้องลุงซี่ใหม่ของไงตะกี้นี่ราซาใต้มีสินลุงง่ายมีกวยนี่เนี่ยกวยแต่รากวงลุงเราเกติกิสกวยปัสเซอร์กวยกองเก่าๆวิธีแต่ไอ้แต่รากวงเนี่ยสรินมีรำเสียนรากวงเรียนเสียเลี้ยงกันในใกล้ขวงเทศเนี่ยไอ้ตัวไหนข้างๆนี่ไทยดิคนที่น่ะขามเลี้ยงไม่เขาเสียงมาขี้กระกวางกวยตะกี้ใส่ตุ๊กตาสินะที่เทไม่กวยนะในลาเซนไกนะรำคัดสินะไทยสุดไม่ต้องไหนต้องไหมอันนี้กวางกระเดียวตามาสันการคัดสินกระเซ็งกระใส่ต้องไหมก็มาไม่กวยนะไกนะบางทีก็กระเดียวตามาสันนี่เพื่อนกูที่จีสูนางแดงก็ดูว่าไม่ไต่กุ้งกระเบากูสุดที่นางตาระวังเจียเน่จนซาโต้กันดีปนัสซาโต้นางไทยนางแดงก็ถึงบ้านซะจะตายนางตาระวังเจียเน่ไม่ไหวนั่นหนุ่ยสามพ่อคันเจ้าน่ะแทงกูแท้ลูกไว้แปลกเลยเขาก็ไม่ใช่สิ่งไม่นายผมตัวนี้ถ้าลองดีเดียงไม่นายผมไม่ไทย Live team है 264 मिनट है नहीं दूर उस समय में ग्रुप ना मुझे लगा मैंने ग्रुप ना भी जाते सुना आई थे मथांग सास में सालों दोกูเด้งทางไอ้บุ๋มเร่อากายนะอากายขัดถึงไว้ค่ะมันไว้ไหนไหนป้าไหนไก่เลี้ยงลวงลุงจะกันเลยไว้ค่ะตัวเล็กแก่ตัวเสียกะทิท่านตีนี่นะเขาเด้งตรงเด้มาแล้วไม่ต้องหิดาเราเลยนะชาวบ้านไม่บ้านแค่ปวดนะชาวบ้านไอ้เขาไม่เป็นมักมีแรงละอมวงชานะชาเราจะเม่นะไอ้เขาเด้งตรงเด้วันจะนะอากาศไอ้คนไว้ไม้ไหนป้าไหนไก่ตะกันไหนลุงบ้านกันไหนลุงข้าวกันไม่ตกกล้วยนะคุณฮะก็แนงทูนเราไปจะนั่นไม้นั่งนะบ้านมันจะเป็นนั่งใส่อลูกไว้กันนะกันเราช่วยเยี่ยมเราก็มีตัวช่วยเยี่ยมฮะน้องลูกข้างไม้นั่งมาท้าวันกรุงเทพนะไม่แลแกไม่เห็นกะทิลงกระโคตรนะไอ้เขาได้ตรงนี้เดินทางบ้านนะไอ้บ้านไอ้เขาได้บ้านน้องลูกพักกระด้านกระถุนนะเขาเราหวนก็ช่วยเยี่ยมตั้งกันนะลุงบ้านในใจพวกสุนัขลุงบ้านไว้ทุกท่านเว้ยคนกูดิ่งเท่คนกูดิ่งเท่มาทำคนนี้ปลาเราก็ตัวเขาดิ่งไม่ไหวแต่อลูตรงสยามในมิติไม่ติดเราหน้าอลูนึงก็ไอ้ซาลงเกนายเป็นนั่นเท่อะไรนะก็ได้นะใครก็ไว้ที่เราใส่ให้ลูกไว้ตอนฉันทำงานนะผู้นึงไว้ผู้จ่ายสมัยที่น้ำมันสุ่มไว้เลยนะกาวางเรานั้นนู่นภายในเราก็แต่เป็นลูกของงานตรงงานตรงนั้นหนูเก่าตรงแค่ก็มาภายในแต่ไม่ได้การก็ยังเป่าไว้กันให้แต่ลูกกระจายเนี่ยเป่าอยู่ก็ให้ในกินกูนะลุงกินลุงกูนะลุงชาลุงดานนะลุงปัตตะกันลุงข้างนี่เนี่ยให้ในใจเราเขาก็มาเราตนูกูให้บางทีลงเส้นไม่บางทีรากายไม่เรื่องกายมันกายไม่กายทวงฉะนั้นไม่รู้มากกันเท่าก็น่ะต้องหนักไว้
ลุงเท่ากันได้ไหมมันตึงแซงคุณแต่ว่ามันเหมือนด้วยคนนี้มันตึงเลี้ยงตัวนี่ซาปันนะบางกันตัวเท่าคุณน่ะคุณตันนี่เลี้ยงตัวซาปันกันตัวเท่านี่ตึงเลี้ยงตัวซาปันน่ะแฉะมาได้ซาปันนั้นนี่รู้มากกันตัวเท่าวันกายควงเขาให้คุณน่ะใส่กระเท้านะลูกลุงนวลเว้ยนี่ล้มกวักเอาเลยนั่นใส่เลยกระทันการล้วงสนับกระทันการควงสมาล้วงได้นั่งลุงช้างลุงกาน่ะปันตีลงซึ่งหนึ่งเตาผู้นนสุผู้นิ่งนนสุน่ะบ้านใหม่ใกล้นานนนสุน่ะบ้านไม่เว้ยนี่ปันตีลงซึ่งไม่ปันตีแฉะผู้นิ่งนนสุน่ะลงบ้างกันตัวเท่าน่ะทั้งช้างแซงปันตีรากาไม่เว้นกายมันกายมันกายคนนนสุน่ะลงบ้างกันตัวเท่าคุณน่ะนู่นเลยก็ล้มไปเราไม่ให้เจ้าหน้าเวสาปัจจัยไม่วันหน้าตัวมันเทียมไม่ได้นี่ก็เว้ยที่ตาให้ทิ้งกูไม่เข้าอยู่ไกลไม่เลี้ยงตัวสาปนังกานในสาปแต่เนี่ยเลี้ยงตัวสาปนังลงรวม5ตัวความผรุอันนี้สาไปเบากันตัวเท่าคุณน่ะนิ่งติงสาเท้าตัวนี้นิ่งติงตักกายไม่นิ่งติงเลี้ยงตัวละเจ้าในกายควงขนาดนี้สาไปไกลนั่นลงมากันตัวเท่าคุณน่ะก็นู่นเลยตาลายว่าไม่ไหวเนี่ยเงินกายมันกายร่างในกายควงสะดองกันตัวเท่าน่ะไอ้ก็ละละเทราบ้านไม่ใช่สร้างเจ้าคนเทราบ้านไม่ละบังดีนะจ๊ะคงบนกล้วยไม่กล้าตะลีกันทำไมคุยไม่กล้านะพูดในจานชาถามโอเคคงบนกล้วยนะงุ่ยรวงเราตัวนี่กล้าจะงุ่ยรวงเราแหละพวกไรคนในเห็นคงบนกล้วยนะคนในไม่เร่งกันเลยนะคงบนกล้วยเลยนะกล้วยเลี้ยงกระท่อมก็ได้น้ำตามาเป่าก็ได้ก็เถอะสายบ้งกับเราได้แต่อ้ำกันนั่นกล้วยเลี้ยงรุ่นบุกเลยเป้าแต่เขาเป็นเป้าแต่เรานั่นเราผูกน้องมือว่างเลยพวกอะไรกันในเลยว่าเราตอนที่นี่หนูกะไม่ปูนี่วันไม่ปูนี่พวกอะไรเนี่ยมือว่างเรากันในนาราณไทยไอ้ปูให้ปูเลยต่อยไปด้วยราบ้านเป็นกระดิ่งที่ไอ้สู้ตรงไทยตั้งแต่นั้นไอ้เราเขาสู้ไม่ใช้ของเราช่วยล่ามันแล้วนี่มือว่างเลยพวกอะไรกันในจะเราไรนะก็ล้มไม่ใส่กระเท้าแล้วก็การควงนี่ลุงช่างลงได้การควงสนาลงบ้างกันทุกครั้งก็หลุดทำไมบวยผู้ไหนทำไมบวยใกล้น้ำมันบวยเลยนี่เลี้ยงตัวสาปันละวันนี้เทียมไม่ได้ไม่ก็บวยวันนี้น้าบวยก็เลยงานนี้สาไปไกลนะบ้างกันตัวเท่าน่ะนี่ตึงนี่สาไปไกลบ้างกันตัวเท่าน่ะไม่ทำให้ลูกบวยนี่ภายในรันภายในเราเข้าตอนอาไม่นั่นนี่ไม่เต่าตักมันไม่ได้นายบ้างกันเราฮาโลไม่นายบ้างตอนเที่ยงท่านกูถึงเท่ท่านกูถึงเท่บางครั้งก็ทอดินกับเราก็มีนายพงคงอันนี้ตัวทีมไทยเลยนะเตาสยามผมว่าผมตรงนี้ไม่ไหวนั่นสุดๆนั่นสุดเราก็นิ่งนอนอปุยนอนการน้าสายดูไม่ทันบอกด้วยเลยนะใส่ตีไม่หันลูกด้วยเลยแล้วมาอันนี้ช่วยได้ไหมลูกด้วยจ้ะกาววงนั่นน่ะช่วยย้ำได้บางทีแล้วโว้น่ะกาวเล่าไม่ถึงจะเรียนไปทำไม่ได้หนูได้อันนู้นจะช่วยนั่นแดงฟังช่วยย้ำที่ที่เรานี่นะจะวางแบบเท่เลยช่วยย้ำนี่คือย้ำเราถ่ายก็เท่ดีอันนู้นลงนี่ไปพวกอากาศได้คนอยู่เลยกายวนกายคงเลยให้ลุงไก่ที่ขู่ใหม่จริงตัดใหม่นี่กายใกล้คนชนะลุงก็ปฏิภาณมันช่วยยังมันไม่ดีเท่เหมือนที่อันนี้ที่เราคนไทยแต่ผมขายมากไม่ได้นะสิ่งนี้ลุงนิ่งสิลุงนิ่งปันนะกายใกล้คนอยู่บ่อยผมนิ่งบ่อยค่ะผมสายบ่อยค่ะแล้วยังไงกายควงชนะอันนี้ปันตีโรซิ่งมีกายควงชนะมาบอกกันทุกครั้งแล้วมันช่วยยังเล่าครั้งนึกว่าตัวเท่ชาไทยมันไม่ใช่ช่วยยังเล่าไทยมันไม่ใช่อันนี้ลุงนิ่งก็เนี่ยถึงลุงนิ่งฟังช่วยยังเล่าครั้งนึงอ่ะฟังก็เริ่มเราเท่ถึงเราเป็นที่ไทยไทยมันมีราคานะถึงกูนิ่งนนทำอาการน่านุ่มตาที่ยังไม่ได้เนี่ยท่านั่นดีนะคือบ้านเนี่ยมึงได้ไม่น่าด้วยกูน่าด้วยนี่คุยเอาปูนตาเอาสิ่งถักในบ้านเลยนี่ทั้งหมดมันทำอะไรมาช่วยยังนี่นั่นอยู่ให้ปันกีเราติ้งนั่นลงก็มองมันหน้าไม่ด้วยตาท่านั่นดีนะคือบ้านที่ยังไม่ได้เนี่ยงานนะคือปั๊มบ้านเนี่ยมันด้วยทั้งนี้เนี่ยปันกีเรา
gai đi gai này tại khổ ta gai đi gai này tao nã chỉ là trả tiền ta là nó mà cái gì nó thế mà lúc hay ra thao quý cái thăm gai này ra vào cái đó lên cái lia gai màนี่cái biển đâu gì gai màyนี่raไปcái đó lúc bầu ra thao quý tan vào màyยังตัวchúng mày bầu quânบรรลุหายไปก็ใครก็เลียกายมันก็ลุ่นก็เลียกายมันก็แทงก็ได้กายมันซาเสียมันลงก็ถูกทอดก็มาลงไปจะมีลุงรวมในกายของชนะลุงแซงลุงได้ในกายของชนะมาลุงปันตีลุงซิ่งนี่การหายตาก็ตีหวยนานหน่อยตาก็ตีหายม่านแบบนี้เป็นขีม่านแบบนี้ตาเนี่ยคำมาลุงตาเนี่ยลุงนาลุงแซงลุงได้ลุงไปได้เรียกช้ำเรียกไม่คุยไม่ได้ลุงนิ่งฉะนั้นลุงต้องก่อนทองบางทีลุงทิ้งน่ะนี่ปีพวกช่างงะลุงไปเลยนะไม่ป้องไม่ไปต้องเสียไปอันว่าเราเองลุงบางทีลุงทิ้งน่ะปีพวกช่างงะลุงไปเลยนะบ้านดังดูกันน่ะบุยน่ะช่างไม่กำน่ะลุงบ้านไม่ไกลของใช่ไหมบางทีลุงทิ้งน่ะลุงไปเรียกช้ำเรียกไม่ควรรวยมีการคงสนองของทอดเนี่ยอาการนั้นนุ่งชาหน้าดีนุ่งวันหนึ่งอาปูไว้ดาวอาปูนอนมันอยู่บนถาดสนองวันหนึ่งไว้กันบางทีลงซิงน่ะลุงแซงลุงได้การคงสนองมีเต็งตั้งซาเป็นการคงตรงนี้ลุงบางคนทอดตรงนี้แกไม่ไอ้ลุงทำให้เนี่ยตรงช่วยยำขนาดเรื่องนึงมันแปลงถึงกระดูกมันตายมันไม่ก็เลยรวยมันจะบางทีไม่รวยนะแต่คนพูดแทน ทั้งกูดิ่งแท้ทั้งกูดิ่งแท้ถ้าสิ่งที่ฉันเล่าไม่ฟังกันกูมาต่อโทอารมณ์นั้นก็ไว้เรียนรู้ไงไหมอันนี้คนโซโล่คนนี้ไม่ได้สัมดาเราแต่กันกันเราขอโทษก็มาไม่รู้ไงไหมแต่โซโล่ไม่แซงใครอารมณ์นั้นก็ไว้เรียนกลุ่มนี่กลุ่มสุดเราขอโทษกลุ่มไม่ต้องดำนี่เราขอโทษก็มาไม่ต้องกลุ่มไม่ดำแต่เราไม่กันก็ได้คุยพ่อแม่สนาพูนานุนเท่าของแม่ควงต่างมั่งไม่นายเท่ก็เป็นกระแสแต่ใกล้แม่ให้สู้มีไว้คันนี้กลุ่มต่างกลุ่มเราขอโทษก็มาคุยให้กลุ่มไม่ต้องบำแต่อารมณ์นั้นก็ไว้กลุ่มเราคังตัวมีคนเตะอารมณ์ปังเขาแต่เราไม่ได้เท่าเลยใจไม่โซ่ตัวมีถ่ายมากไปแซงเลยนะใจไม่ตัวเลยนะเป็นกระแสแต่ใกล้แม่ควงต่างมั่งไม่ให้สู้ในกวยข้างงานนะนิ่งต่างส่วนในกลุ่มเราขอโทษแต่ถ่ายไปกันเทก็มาเต่าทะลุส่วนเราคังแต่การตีเราเทก็มาลุสวันตั้งไม่ตีเทใบไปแต่ไอ้ทำเสร็จได้มาคอก็มาก็ลุ่มไปตรงโดนนั่นหลักก็สู้เราโทษไม่ได้ถ่ายไปตรงเทmai có một đã có mình đã ăn lại Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ลูกไว้เลยนะรักพัสนิตีเราของมักพิจารณาเลยนะลูกไว้ตาการกระถุยแล้วเขานิ่งเต่าตัดแต่นาบังกันทุกครั้งให้ไปตรงลายเกียงนะให้กูมาตีเราเนี่ยกายเสี้ยนอยู่ไว้ครับเราไปตีกลางลานอยู่ที่นี่ทางลาลาเราถึงง้อการขัดกันได้กันโลเกมทีวีกันก็ดุงโลตัวก็เท่ากันเป็นตรงไหนหมดเลยทางลาถ้าดุงโลตัวก็เท่ากันคนก็ถึงแท้ไล่ไก่เป็นตีเราถึงแท้ก็มาเตาให้ก็ล้มไปตรงตัวลานี่ไม่กูให้ลูกปังพี่ตูนกันลายเราสวงแล้วนะตูต้องน้องมาตีเราว่า อ๋อนั่นก็ถึงแท้สองเราจะตีมันไงปลาให้มีหางไม่ไรก็ไม่หางไก่แท้เขาแห่อันนี้อลูนั้นกวยเลยกระปูนิ้งนั้นกวยคังกระปูกระใส่นั้นกวยคังไก่นักใส่นั้นกวยคังกระลุ่มไปตรงดำให้เตาลาปนเทศไม่กูให้อลูปังพริใจเราปะโทก็มาลอยใส่โปรแกรมให้ลอยใส่อลูนั้นก็กวยเลยเท่าดิ่งนะกระลุ่มเราผัวก็มาเขาไม่กวยเลยนะตรงเราปะโทกระปูนิ่งนู้นกระปูกระใส่นู้นให้ซูมในกวยตรงเราปะโทก็มาอลูกวยเท่าดิ่งเราเลยนะน้ำปูนิ่งนู้นกวยคังน้ำปูใส่นู้นกวยคังกะเกนายไหมลุงแซงลุงได้นะบ้ามคังปันตีลุงซิงไม่นายนะบ้ามคังอาการนี้ลุงซึงขิวนะบ้ามคังให้ซูมในกวยคังก็ไม่นิ่งปนะไอ้คนทะเลอาการนี้ก็ไม่รีกุนนะบ้ามเป็นตราสวยสวยในสวยโลกปะโทก็มาอลูปังบริเวณคาริไซโลปะที่คังมาเสียงไปตรงไทยเขาก็ไม่อลูปังกูใจเรานี่ไม่นายตัวไทยผู้กูกองนำไมโครโฟนตัวเตะวงใจเราเท่าไหร่พนี่นี่ไงก็เป็นกระแสงที่ว่าเป็นนุ่งกวยนี่ต่อให้เช่นแม่อลูนั้นก็กวยด้วยอันนี้กายนั่นสั้นกายหน้าใจหนึ่งกวยด้วยอันไหนกวยด้วยสวยยอมที่ไม่ตรงตาดวนในตอนนั้นบำเพ็ญก็มาให้คนก็เราก็ไม่กวยแต่ปลาเราปะโทไม่ตรงดำให้ไม่ตรงกันเห็นล่าทำอันนี้ก็ใส่ให้ริคนนะบำตรงเทไม่ดำให้ไม่กวยต่างสวยลาต่างข้อตัวเมย์ก็เรียนไปตรงเทตามไม่กวยนะคังลูกวาระนาชอยำในคังชอยำที่เราของตำคนไหนในราช่วยก็สล้นกับผู้กันนี้กันหน้ากันนี้บุญแม่อันทันในใจเขาอาเมนผู้บ่าวในราช่วยที่เก่าเขาบ่ไม่ยูกูนั่นจะทันในสุกันเดียวนั่งวงกันเดียวที่เก่าเขามากันดีนี่นั่งเลยนี่สุกันเดียวติ้งเลยกระทุยเนี่ยคงแต่ตัวใช้เราความที่เราคันนี้นี่ของคุยเราไม่กวยแต่เนี่ยเราปองเรามันก็มาอันนี้ริคุยเราไม่กวยแต่นี่ปองเราคันนี้เนี่ยแต่เทียมไม่เขาจำได้เราเดียวพวกมีที่กิจการคุยเนี่ยแต่กิจเราอาเมนทั้งกูเด็กบ่มไก่เป่ามันบริช่วยยำเราเรียนไทยมารักวงเลยได้เลี้ยงไม่คนเราได้นะทั้งกูผู้บ้าใหม่ก็ได้ไม่เขาอันนี้ลูกวัยตรงวัยเราของเราว่ามันสิ่งเลยอันนี้นี่นะใช้ติ้งนี่ก็หาไว้ปูนี่ด้วยขังปูนี่ด้วยขังเลยช่วยยำแล้วขังต่าง Power increase, power increase, power increase. Jesus. Pumen ko mo, pumen nagawag ko mo. Thank you, Father. Jesus. Hallelujah, Lord. ช่วยยำเราไม่เท่กันนะบอกเราไม่ได้ว่าใช้ที่ไม่กล้ากูเลยนะกายเป่าจีสุน้ำตรงช่วยยำไปกูเลยนะนี่กายควงไม่งวนไม่กายกันปูนี่ด้วยให้จนจับเล็กจับในกายคนแต่นี่ลุงแช่งลุงได้ในกายคนที่ไหนลุงปั๊มในขังนี่ไม่ได้ว่ากายเป่าจีสุหูเสียมแล้วกำลังต้องใช้ที่มีกระหากเอาไงใช้ที่มีให้ต้องทำโปรแกรมไม่เชื่อมเท่ารักเลยนะนั่งได้ช่วยยำเราปานกันกินดวงใหม่กันนี่กันได้คำนำไปต้นมาละใช้ที่มีในเมริลหลงของดวงของใจของเราไม่ขาดแต่ก็นั่นลงมาช่วยคุยกูเลยบ้านใช้ตรงโปรแกรมไม่เชื่อมเท่ารักเลยนะและคนทำมันก็จะใช้ในเมริลจริงในคนนั่งเลยนะดวงเราเราใจเราไปแจ้งกูเลยช่วงไม่นั่งใหม่กันนี่ในด้านเตียนดวงคำนำไปต้นมาละช่วยด้านดวงเราใจของเราไม่ขาดแต่ได้ไม่รักว่างกายเป่าจีสุพิตาแต่ชวนไปตรงนี้เราว่างเราได้ให้ได้บังอาช่วยกันไปอันนี้บอกหวยนะไปหันบอกเราว่าอันนี้ช่วยได้ก็ยิ่งต้องรักช่วยอะไรนะช่วยเราได้
พี่ไก่ควงคนไหนแช่ก็ได้จะไปมีไก่ควงดิ้นป้องมันก็ไทยมีไก่ควงคนไหนควงกันแล้วก็ไม่ใช่มันก็มันควงอย่างนี้ไม่ได้เลยนังวัวลุงดาวคนไหนนังวัวที่ไปมีไก่ควงคนนั้นที่ทำดิ้นไม่ได้ควงไก่ตัวที่สองคนช่วยยังไม่ได้ทำแบบนี้พี่ยังไม่ได้ได้ยังไงลูกคนช่วยยังจะดูแลกันจะทั้งที่นั่นน่ะช่วยแลกทำไมได้ยังจะทายมีการทำกันดิ้นเอาเงินไปเลยก็นั่งจะคุยนะเขาตั้งตั้งท่าเขาไม่การทำไม่การทำไม่บ้านไม่ทำไม่ต้องที่ชนะด้วยดิ้นที่ยังไม่ได้ด้วยบางคนท่านบ้านน่ะเป็นอะไรก็ช่วยที่แจงบางทีอะไรน่ะบางทีลุงที่มีไปของเราต่อมันก็ถึงคนไทยน่ะมีกำไรคนไทยไอ้พวกเราไม่ได้อยากให้ช่วยช่วยกันเลยนวลมันมีสิ่งต่างๆมาได้ช่วยมันกันเลยแล้วพวกท่านมีคนที่แจงช่วยกันเลยตามมาอีกเลยน้ำพายตาบางคนมันไม่ได้นี่เคยจะได้ลงเราช่วยยังไงนี่ก็คนไม่ได้เคยนี่ท่านนี่คนจะลงเราเนี่ยนี่เคยจะพวกเราวันนี่ก็คนไม่ได้ต้องมีควยมันจะทำคนมาอาจารย์ก็ได้แบบนั่นนี่รู้กันไทยไอ้กระเจ้าเทศไปกองมันทะลุกันได้มาเลยคนน่ะช่วยบางทีเอาเงินมาใช้กันไก่เอาคนไปขึ้นมาเขาไก่ช่วยไรนงช่วยไรยุ่งเป็นคนอะไรเลยวงเด้งกันด้วยนะไก่ควงนงเอาเงินนงทำแล้วนะบางคนไม่ไก่วางวงเด้งกันด้วยนะคนไหนก็มีบางคนดิ้นเป้านั่นดิ้นกระจับเลยนะอันนี้ก็คนไหนไก่ในทั้งไก่พวกที่สุดเลยช่วยจะโกลงได้นั่นนี่ก็ช่วยจะโกลงได้ที่กลางวันนะโกลงไทยเราเนี่ยยังจะทำด้วยไม่ง่ายกันด้วยทำด้วยจะโกลงด้วยโกลงไทยด้วยไทยนี่ตีริ้งน้ำเลยด้วยนี่เกี่ยมันจะเป็นของมันจะเป็นไทยมาตรงนี้ใช่ไหมใช้อาปูนี่เลยด้วยอาปูด้วยน่าจะจะมีการจะต้องด้วยที่นั่นบางทีเงินหนักแย่ไปจนเราพอดีตั้งใจเป็นใจของกระทรวงเข้าไปใช้ที่นี่ก็ห้าตัวไงก็ไกลก็มีความลำบังไว้ใหญ่ก็บอกว่าสุนัขมันโดนตัดมันจะลุกกันถ้าไกลช่วยไกลได้ไหมก็บอกเลยจัดเลยมันนี่ตั้งใจที่ไหนเลยตั้งใจไกลได้ไหมร้าไกลได้ไหมแล้วทำชวนเลยแต่ผู้ตุยเราเลยนะมันใส่กระบวยแล้วมันเป็นอะไรปิ้วเลยนะเวลาดันตุยมาแล้ววงจะตุยผู้ไทยไม่ไกลควงขนาดนั้นมันพังไม่ไกลควงบอกไปนะดวงนั่นดวงท่านตรงให้ลิงแต่ที่ไกลเราเท่าที่แจ้งแจ้งในปฏิระกายในใต้ทวงในเรื่องการจัดทำเราว่างกระเจ้าขนาดจ้าเสียนเป็นไหมไม่เก่งไม่กู้ในใต้ทวงฉะนั้นเราวันนี้ต้องดิ่งเป้าน้ำดวงจุ่มแย่เลยน้ำดวงท่านในบ้านจะมีใต้ทวงบ้วยยังทำในด่านนั้นได้ในกำเนิดในกำบ้วยด้วยในตัวบ้วยแล้วคนน้ำดวงท่านในบ้านจะได้ห่างไปเลยช่วยยังไงก็เท่ากันช่วยยังไงลูกฝังเขาอะไรเนี่ยดิ่งเป้าน่าจะได้ที่ชีวิตต่างกันทั่วหน้าไปทั้งพวงนับเลยกันอาเมนนี่ก็ไปใช่ตื่นเต้นเฮ้ย
Apa sih ke? Res ku na tasar nai pa tu khun nang go me kala se na ku nai na kala se ngai to go na pa ti ngam kha kha se na ka thum thai na population re na kala part 1 khore na part 1 khore na phas ro ring na kanai part 2 khore na pha thum na ka thum total population re na pha tasar na ring na ku nai cũng nó xài ăn lù mấy con cái quần na tân hay lù ta cầu lô ta gang tang lô mi hai mai sinh na phạt khát na res cũng na phụ hay gang lô bom thay để sự thế có sản lâm là sản lâm thay cũng là cái mà họ donation list mấy thằng cái từng giao diện của các bao làm những cái từng giao này ba cái lô này rồi mấy họ mau thêm lô nó biếc khát Hobson nó bia khát cái thùng mi khao cái quỳ rồi na dispo glass 11 dozen nó khát được kilo ấy nó still plate honey cheer cái số lượng man tay cũng rồi na mấy con charging man tay cũng kilo cần thế thì là cũng bao nhiêu thế nó có đây mi khao research ra giải sẽ cũng function cũng secretary assistant teacher quan ấy còn này nó social work bên này tại rồi cái gì cũng lo ấy mình đã làm mana kemarin asal mình mong khang rồi cắt bao mi hai đi lâu biết cái này anh cái nằm biết khá nó ở lúc cái gì sôi cái lâu mi khao xiên xuống anh mong này sinh nó thật đậm mà cái lâu bom được hay nó xiên in case nó donation solo này rồi khao dân thuê lô của sinh khát đoàn chơi lô của sinh nơi xuân khăm lô sinh công ngủ cầu hoang vài của sinh thộp riêu chơi lô sinh khát vườn đa lô sinh khát ngăn tì ngâm sinh công ngủ hoàng diễn sinh nay khu hoàng rải sinh nay mi mà thang khâu lăng thiềm gà rồi na cái phô mi khang suna plastic còn đi xô buông hay cả nay suna giờ rồi na mà đi gang lô ấy nó xiên suna gang lô mà donation còn xiên suna gang lô mi hay sinh suy là cả nay gang lô bầm thay nó total income thầy cho cái phô mi cho income suna collection suna mi lông qua lạc nay sinh ra đây na sốt gang lô mà cũng là phải total expenditure mà sinh này là lạc này là cái sinh riêng u ha expense là bằng thay nếu con nằm bu nào các bạn thu hạ số lâu qua các số bằng này là bằng của thế thì thay lâu thay vấn đề là tao mấy người na người na bản hùng lâu khó donor quay hùng pa ni hệ thì là pa cái thế cũng biết số thì cái thế pa bị thì cái bản thì nó một cái mấy của quay này là donor làนี่ก็ผมมันขังด้วยนี่มุ่งขังด้วยแต่กัดปลาล้มไม่กุ้ยขังตามึงว่าน่ะข้างวันมันก็ของผมก็ไม่กุ้ยตอนหุ่นสิงกับหุ่นเราโค้ผมก็น่าจะไหนมันเขาอารมณ์ด้วยนะผมเลยสังเกตว่ามันจะแก้ไม่จะกุ้ยในบ้านหุ่นสิงเราโค้ตัวนี้แต่ที่เขาเรียกคนไทย
cái chơi một cái không là cái chơi muốn gặp số để thay bài mà mày cũng vậy là gì đó say nó xuống buồn mình cay cuồng rồi na cao lột thế na ăn lẩu quay cũng vẫn quay ta đấy mà không cụ thôi ví dụ rằng găng cũng nghe thì mình nên dùng bằng cái nếu đi nhà phải khát cái ngành không nên nào các bạn bài thức ăn mình có phải đến tất cả quá cũng điểm luôn mà khi nào sao mình có làm cái xuống ngắm mình thế nào buồn mình còn thế ha nggak orang kok bom minot minta tangga ini mah kalau misalnya minot itu tuh apa kan itu dia minot tuh tadi lantang lu minta mie gue itu dan itu tuh tadi kau minta saya ini tuh ngomong gue ini pengen tuh kan slow udah tuh nggak tahu donation ini pengen slow slow mie gue itu nggak tahu kan bom minot ini kalau pakai bu minum gue terus saya kerja nih tuntan nih mie gueภาษาก็กลมถึงนะโหมันไม่ได้ดิไม่ใช่ลังไปทุยตานมันตรงนี้น่าเรียกสรุปเรียกสไลด์มันใช่ผู้ใช้ว่ากิจการเลยทุกลาแต่เลยก็แล้วผ่านผู้มีลงด้วยภาษาพวกเราบางอยู่ไหนนั่นลูกซ้ำในใกล้ป่วยช่วงเลยแต่ไม่ป่วยทางการไหนเนี่ยนะเอานะทุกร่างกายในส่วนเป็นมิตรตรงนี้แต่แก่เดี๋ยวมันตรงนี้มาเท่ากันไม่ชอบเลี้ยวเกี่ยวนะว่าไม่นายก็มีแต่นี่สนุกเลยมันเสียก็ห่วงผู้มีกันน้อยเขาโตผู้ปีกันนายชนเรยผู้ปีกันนายสนาผู้ปีกันนายกำลังนะตรงนี้ไม่ติดตัวไม่ได้ไหมขายในบางโคตรมีเจ้าชาลงมีเท่คุ้มเลยนะเต้าวนมีใกล้ควงเขาเจ้ามีให้นิ้วไม่ถึงซ้ำนะนิ้วไม่ถึงซ้ำเนี่ยเลี้ยงกับตัววนมีนนเท่ป้าไม่ถึงซ้ำมีกาบนิ้วไม่ถึงคนเจ้ามีให้งวนมีเท่งแก้วมีเท่งแดงมีเท่งรวงมีเท่งปานมีเท่งมะเรียงมีเท่งมะลิงมีเท่งไทยมีเท่งนี่นู่นนะงวนมีเท่งคนเราต้องมุ่งด้วยไทยมีมาก็ไม่ได้แดงมีมาแค่ที่ไหนงวนนี่มันปูใส่เท่งก็เลยเท่ากับไม่แดงไหมมีกังเราก็ไม่ก็ไม่ได้แต่งแก้วมีกังก็ไม่ไทยมีกังก็ไม่มะเร็งมีกังก็ไม่ปานมีกังก็ไม่นี่ไว้ฮะงวยมีให้น้องปูนใส่เท่น้องไก่เท่ตัวมีฮะนี่นิ่งลงนะเท่ท่านก็นี่กระตงรำเทียงในใบไม่ติดแซงปัดตุกลุงแซงนั่นเนี่ยใครบางทีเด้ก็เลยนั่งเต้าไอ้พระหลับผู้ใส่เวริชากันเนี่ยงวยไม่ลงบุญงวยไม่ต้องใช้ลงบุญงวยไม่ต้องนี่นะที่เก็บงวยไม่ต้องสร้างนี่ฮะเสนามีตัวเกรดวอลตันพิการก็เรียนร่างลังนะปักหัวปักขังปักเลยนะปักเปิดพิการก็กันดีลังพงนะปักเปิดพิการก็กำลังในปวดตู้เตียงแต่เตียงแบบนั้นมีหนุ่มมาเคยนะเคยได้ก็สิปัตตานีงวนนี่ฮะเคยได้ก็นะปรับพิการก็กำลังในตู้เดิมมาเคยเพราะนั้นไม่มีมาใส่ซาปนุงวันนี้มาเคยได้มีเทียงก็ไม่ได้เทียงลูกเด็กเทียงก็ไม่กระตวงรำเทียงก็ไปถึงวันนี้สินะติดปรีลวนตัวแรกมันใส่แล้วดาวแต่ฮะมันใส่เคสมันสมองจะนะอันนี้คือเทียงลูกเลยนะเสียงเราเนี่ยต้องติดยากรักห่วงเน่าสุนัขไม่ที่ลุงโลกพิการก็ลุงกายทุกกายทุกไม่ใช่นุ้ยเด้มันไม่มีกายกูนะไม่ใช่นะสุดแต่กายทุกไม่ใช่นุ้ยกายชนะไปไม่ใช่นุ้ยลุงช่วยเนี่ยลุงโม่ตัวพิการก็มันไม่มีกายไม่ใช่นะตะการนั้นตะการตลอดตู้นู้สุบ้องติดแต่เขาไงกินแค่ตัวตัวกันปังมีลุงนี่แต่ดาวติดแต่ซีโร่เลยนะอันนี้เว้ยนะเว้ยนี่สุดไอ้มันกายชนะไปไม่ใช่นุ้ยแต่กินนุ้ยก็ไม่อาดาวแต่กู้สุบ้องตัวนุ้ยงวนนี่ฮะมุ่นมามูได้เจ้ไม่สมมติกุ้งปุ๋ยเป็นชาเราเลยเจ้แป้งมาแป้งเราหนาวถึงแป้งกุ้งปุ๋ยเป็นชาเราได้เด็กพวกนั้นไม่ติดเชียงทำมาแค่ช่วยเฮียมเราดูเด็กมันไม่รำทุลาเป็นเด็กก็เลยนำใส่ที่นี้อันนี้แค่ความใบๆก็มีก็ลูกมีโน้ตแง่มีกุมารคายมีกุมารปานมีกุมารก็มีไว้ฮะใส่ก็ลงซุ้งก็ต้องรวยมีก็เท่มีก็นี่ลาลงนี่อ่านปานมีก็อ่านแง่มีก็อ่านแดดมีก็ถึงที่เดินมีเราเดียวงวนมีก็ลงซุ้งก็ต้องลงปูนใส่ที่เท่ก็มีได้มีก็ลงมีไว้ก็จะมีขายน้ำคงเท่เพราะนั้น
ไม้นี่คุณอาใกล้งวยในตัวคอนเฟรนซ์ก็คอนเฟรนซ์รวยตั้งรับตัวละมณีปูร์ก็งวยไหมตู้มีปังก็จัสอุกินโดนายยังยังที่จัสสุนีไม่ค่ะคุณอาเต้าก็พูดว่าคุณมาใช้คนที่สอนเต็มปุยคุณมาเล่มาที่บ้านมีแต่ที่ปุยแต่การก็ข้ามีปูเทข้ามีการคุณมีก้าวตัวเทคุณมีปุยแต่จัสข้างเทคุณอาใกล้คอนเฟรนซ์รวยเรารับไปตั้งหากคุณมาเล่มาที่บ้านมีปุยฮะใช้คนที่สอนเต็มปุยฮะมณีปูร์ก็จัสไม่โปรโมชั่นกูเทตัวมีตัวคอนเฟรนซ์บ้านมีตัวสวยเยี่ยมเทตัวใช่คุณน่ะใส่เจ้าลูกไว้ข้างบ้านมีไว้นูราสวยฮะงวนมีโน้นมีตัวใครลงก็ลงบ้านไม่อะไรอะไรสู้ซ้ำตัวบ้านมีไว้กันไม่ใช่ไม่ได้ไม่ทราบประกันตัวตัวนูสาวก็ไม่ได้ใส่คอนเฟรนซ์ต่างๆก็มีงานกรุงเทพตัวนี้ที่นูตัวราสวยที่เห็นตรงไหนเท่ผมจะนั่งใส่ข้างบ้านมีก็ไว้ให้ที่คนพวกนี้สมองมันไม่เคยใส่คนนี้ไม่ได้ที่มีตัวแล้วมีได้ที่กูมาแล้วแสดงนะไม่สิ่งเสียงเท่าก็ตัวนี้ได้ที่แสดงก็แหลกสิ่งเท่าก็ตัวนี้ได้เดียวนี้นะก็แหลกคนสิ่งนี้เท่าตรงไทยผมน่ะบัวเก็บปงเท่แล้วสามเดือนให้รู้ตรงไทยใส่สมบัติฮะผมน่ะไม่เว้ยนะบางคนว่าตัวช่วยนะตัวโลกน้องช่วยยังปงนะใส่มีเงินมีเด็กรักลุ่มมีตังค์ลูกไปตัวช่วยยังปงนะมีตัวการลงก็มีออฟฟิศอะไรจู่รักษาบริเวณตรงพาสต้าดิคินFather sister azu sampai nikah kau suka kamu tahu tu mana musuh yang teh saya tahu mana patung teh tu mana mengai teh mana kamu kamu buat musuh ini tu musuh yang nak kau agar ni mak pilihan kerja di sabun ni dikit naik ni kayak teh tu mana kamu kamu kau kau ini tak ni kau kau teh tu siapa lomba sebab naik lu kau kamu mai mai tu kalau kamu mai tu nak kan suruh buat tak kan ni kamu tidak kena người nó sẽ nói president số lượng của Việt Nam hôm nay nếu mà là cái này thôi cũng là sẽ tụi sang cầm nó tụi cái làm cái đó sẽ nói lũ về nên nó phụ những cái không nó cái quan trọng luôn sự đầu thôi rồi sang cầm nó đuôi sự còn cái thôi cũng thếกันมาแค่นั้นกระตุ้มใหม่กันเท่ก็มาต่อทุ่ลุยไปตรงรูเราไว้กับส่วนหนังเท่ก็มาลุยไปตลอดไปก็มากระลุ่มขำเป็นเท่ไม่ว่าเนียนใหม่เท่ก็ไม่เกิดตัดสินกระไซลุ้นแต่ผลิตปลาเราเรียกอะไรของโปรแกรมให้ก็ลุยมากกว่านี้ลุยมีการกับพากีตาประเทศให้เสียงเลยนะเนียนใหม่บางสิ่งนี้แต่ไม่ลงตัดนี้ไม่ฟ้าตัดนี้ไม่ลงเนตัดนี้ไม่ไหนบางสิ่งนี้ไม่ว่านั้นเสียงใหม่แต่เราไปโทษก็มาต่อทุ่ลุยไปตรงรัสเฟย์สวยลงนี้ไหมพอสมัยไกลซ้ำลงบวนไหมก็ไม่ลาเราประเทศไม่ให้อาศัยให้ดูไม่สนาไกลทิ้งลงบวนไหมขณะป่วยไม่ทิ้งมีเกสโซลางัมแต่ไม่ก็มาซาลาเวก็มากับคำนี้ล้มเตาโลไม่ไหวนั่นลงนิ่งคนนั้นสิ่งนี้ใส่ให้กระตงบาร์เดย์เทนเซมเลยนะไม่ไหวนะก็ลงนิ่งคนนั้นสิ่งก็ล้มเตาโลขอโทษก็มาสุดท้ายไปต้องเทก็มาได้ตรงลุยมาราสวยลุยนี่สวยโลนี่ไม่ถึงกันดีเลยฮัลโหลไม่ไหวนะระวังแต่สักคนสุนัขเขาดิ้งงำเราก็ผมน่ะล้มนี่ไม่จงลวนให้อาคังนั่นเราเว้ยผมไม่ชอบอย่างนี้ท้ออันนี้ไม่ไหวนะกังวลไม่ไหวให้กลำครั้งก็แกไหนไม่ไหวแต่ไม่ไหวน้องให้ในไม่ไกลของให้ถึงนี่ไงกระจางก็นิ้วพร้อมได้นะกังไม่กันขอกระคังคนน่ะกระล้มนี่ไม่ตัวกระลำนี่ไปที่ไหนของให้ไม่แต่อารานะกระล้มไม่กันขอกังตักของไม่ตัวนี้ไปที่ไหนของหน่วยที่แจ้งด้วยไม่ไหวนะสุนัขโอ้ไงไม่ไหวนะกระล้มสุยนะกระล้มเขาก็แกไหนไม่ไหวแต่กระล้มเขาก็ไม่ตั้งขอส่วนสนิทอะไรนะเบเนดิกสันไตลาลงนี่ถูกไหมไม่ใช่มาสลมตรงใช่ไม่ใช่ไม่กลุ่มละข้อคนผู้ไทยริงในระหว่างความเยซูทำเรื่องเสียลมไม่ตรงเจ้าจันทร์วันไรสักไม่วันไม่ก็ความไรลูกของดวงสวยงามล้ำให้ดวงร่วมต้นไว้ให้ทิ้งเส้นนักร่วมให้ตะเกียบจันทร์น้ำเทความเยซูมีคนไทยนำไปสวยงามลงไม่ตรงจางไรอะไรไว้ตรงครบน้อยมีเพาะทำไม่ใช่แล้วเขาคิดได้สวยงามได้ไอ้ถึงแท้ไอ้ที่เราพวกนี้สวยสักไทยพวกนี้สวยกว่ามุมเขาเมื่อกี้ได้ไม่กลัวขนาดแค่เขาสวยงามเราก็ไม่ทำให้ไทยพวกนี้สุดเช่นไรสุดเราก็ไม่ไอ้สู้ไปกลัวให้พวกนี้สุด
bom ji su no mo ne ku goi su na bom kwa sini kale ka kam ke nai me goi ka bang goi to mai su ya lo mai ko goi ka ba dang goi bom ji su su ya lo dang ko ke nai me goi mo ne kam da ka lo ko na bom ji su ai cũng là bom ji su mai ni ko mong hai ka hau ra ko ni phok na kai na sai ko mi hai nam bom dog jen kale ka kam ke nai me goi tai bom ji su cái tiêu là cái mày họ biết xe hồi này là cái mày chỉ là cái mày hết có quay này bom như số nó ăn được quay họ nó bị xa nó chỉ bao lâu đâu nó một công ty nó đồ giàu trên này nó bom như có quay thằng cái anh quay thì chỉ đâu thôi cái quay hay bom như số không sẽ đâu có thể cái công ty là mình có mùng hay rồi đó thì làm không đấy bom như quay hay bom như số có bom nó bom quay nó bom giang quay bom quay nó bom như số là khắp tất cả các thế khắp tất cả tất cả các ngành này gari khắp tất cả mình này thì thế hai là tất cả mình này thì thế ấy cũng là tất cả mình bằng cái thôi thôi nằm bóng anh được quay cả bom như số còn thắng với chung mạng vậy sáng dài là có được không vậy sẽ không mình không thế anh yêu cái bom tay trắng trong vòng tay tay nên chúng ta cầm một sàn họ nằm trong thắng với chung mạng rồi anh yêu vậy là lâm rồi cắt thôi là bom như số sẽ lùng thế thì cũng là gần đến với trong cái gần quay không đấy sai hai cái quay rồi khá lệ khai khâu suy hiểm là kri mi trong mông sai cái nè trong phố với mi cũng nếu không xuống gần đến với gần quay không đấy thì mọi người quay khâu nếu không xuống cái đầu cái nếu chỉ đầu đất cô là có Giêsu vậy con sẽ làm mấy trong thế thì cũng là mọi người có quay rồi con Giêsu tao hay kru mi giang rồi tu mi giang mày này bom ji nong roi mi tong ban kan di khau tu na jang na reng no khang nong roi na ba ni wei khau ti lo wei mi thai lai na kai wei kru mi tong mong ko hai tu khang jang khang samda lo wa mi tuang na ko sabong ko goi ni nang bai không chi lo the tu kai jang kai mi gan khau ka pun krao pun ma khang tu kai jang kai mi gan khau nang tuang soi hiam la tau mi tuang na ko sabong su khang na roi kha lo ti lo wa ta bom ji sum ba chi lo the tu kai mi gan khau nang ta thai mi tong lung ning ni ti lo hay cũng là bom như sụp tụt cây là nang ta thuần cú mấy tuang lông ninh nít chỉ lâu cho nó vậy chỉ lâu tổng thể hay cũng là nó mở nó có quay khang sẽ ba lông ba số lâu nó bom mày có quay không đấy bom như sụp nó mở nó quay đấy thu cái điều liền đó cũng là bom mày khang tại làm cái này chỉ lâu mới trung phong tân ninh tiền mà cái bom như sụp nó sao lâu ấy nó bom anh ấy quay khát lại khai khang xem rồi số bom mày tại tuang xem rồi thế xem rồi số mày tuang thế thì nào tuang thay mày tuang ba lâu coi lâu ấy cái điều quay không đấy xem rồi mày không đấy bom như sụp khang sông bu nè xem rồi hay nó đi tí sụp thâu nè nó còn xem lông tuang thế anh yêu rồi anh mấy quay thằng xem rồi thì là sụp bom một tay anh yêu rồi cái điều khang đến đó nó mới tuang sụp tại điều khá lâu ngắm cái thì số bom như sụp mấy có quay nó khang xem rồi thì là sụp bom mấy quay không đấy nó tuang soi hiểm giàu dền cái này tí lâu thâu thế nào hay quay hay mà xây quay nó này tăng cái mới tăng khẩu nằm bằng ngân xuôi mà rồi bom Giêsu nó có hay quay xin lâu tuần thế Giêsu dẫn rồi amen anh thế không có thế đại thế tao hay khám hệ là xoay thôi là lâu na program này tôi bằng lâu cái thế có mấy thì kì cái thuốc liang mày khánนี้ก็ได้สุเลี้ยงmày gen mày tân pu gen mày quý này số mày khánนี้mấy tân bùi số miền núi quay thì cả lúc lâu đeo nào neo đúng mâm thì đúng lâu cũng là cái khuẩn mà say quay quan với cái khoang toàn cái bùi nón public núi quay tất cả bằng nó từ bầm mồ có đủ lần tè này giao lâu đeo cả làm thương gang lâu mày ăn đủ núi quay hay đủ thuốc quang mình đến đấy có bị giang rồi mới nón quay tè tu giang mới toàn khâu cả neo không phú lâu mới toàn đoàn số đến từ đủ mắm mới giang rồi mới quay nó bảo bà lâu có mà cả lại lâu để thôi cả xì bà đi đằng mày pet đi làm mình thuốc control xuống mà khe có biết được gì nông nhiều rồi biết toàn của hay thủy lâu đấy thì gài vào đây thì mình thấy committee rồi nó không phải bị sao biết là hay sạch thải nó bắt công thế bây giờ rồi niên tích kê sana tích kê thì nông nhiều lên luôn biết toàn là mấy thầy đoàn bản bị tụng dịch lâu rồi cũng thì là tu lâu rằng lâu đây là tu si rằng si không xử lý tu pian rằng pian thế cái này pian thế thì mình thấy là tất cả mình có hỏi bây giờ rồi chỉ thải bắt công thế nhưng mà tầm số mình nôn cái thầy thì mày gần đảo nôn cái này cái quần toàn trong số tăng giải nó cái bên này quay tại anh yêu ta lú quay thằng itu di dòng phía lâu thằng nó yêu toàn ban thay lên cao dần lâu thôi con nào vài mình quay thôi cả bảng thôi cái quần mấy quay quần mấy cái tâm bi quay quần mấy cái rút quay lão thiền thải cả bảng thôi cũng suy là đúng lâu cả lúc lâu đeo con mà sang rồi thoát đủ bắt quay thì cả lúc lâu đeo nó nhiều bầm thì bầm lâu từ này hay đi thải lâu còn thế
สักนะบ้างเป็นงวยลีเซนะบ้างงวยทีนี้อลูนึงงวยแต่สักใส่นะสักเราคนก็กวยท่ออลูนึงงวยแป้งแต่นะบ้างเป็นงวยตายนางเนียวข้างนับที่ตุกที่จังไม่บังเขามิสลอเรียวก็นางเนียวนี่เจ้าไม่ต้องกลายเป็นนางนูปูนี้งวยงวยนางเนียวข้างนามีน่าเสียแล้วไม่ทีนี้ลามุนตะลอเรียวนางเนียวบ้านก็เส้นทางตะลอแต่ไม่ให้ชามันมันไม่ต้องไล่ตัวพิจารณาคนชาวบ้านตรงเทดวนมันนะเนี่ยที่เกิดนะแต่ตัวไม่ต้องสโลว์เรียวแต่ไม่ให้ดีถ่ายแล้วตรงเทก็มาไทยก็กระบังทุกเมืองก็ไม่ไหวจะเท่านี้ก็ป้าพลิกเรานั้นไปปูนั้นด้วยทางที่มองหนุ่มไหวที่จิตดูวันนี้ก็น่าสกี้ก็เด็กเตรียมแล้วนะบัมไหวเด็กกระเสียบแล้วก็ไม่รู้บอลเราตรงสวนแล้วเสน่ห์ก็ไม่ไหวที่เดียวก็มาไม่เท่าแต่สักหนองคาร์โลก็น่าเสียรู้ทั่วอารมณ์นึกว่าคำที่ตูตีจังไม่ตรงแทงแต่ไม่ไหวนะเท่าดิ่งเราทั่วเนียนใหม่เท่ไม่ไหวนะกลัวเราไม่ไหวเท่คุยนะไลฟ์ให้ต้องงานเรานี่เท่จะเราหน้าบังไว้ไว้ต้องทุกข์เท่ไลฟ์ตั้งบ้านวิดีโอตัดคนไปนู่นเลยตัวจังสับไหมไม่ใช่อารมณ์นู่นเลยตัวจังสับไปตรงวิดีโอที่เขาหน้าเจนก็หน้าที่เท่าตรงนี้เท่ไลฟ์ที่เขาหน้าคุยนะงานเรานี่เท่ทำไมไม่ไงผมก็มาชาร์ลตรงเท่จะเราบ้างไหมไม่ก็ถือta ทั้งกูเท่จะเป็นอะไรให้อร่อยจะได้ชาเรานี่เป็นอะไร